về việc kinh tâu ni lệ của ai tuần nào cho sọt tài trong mà đây tâu pa lập tâu dâu mi tê chị xả lại ni Kaya hong hilpa lấy vui pan hong làm tàu pa tagain pan hong dong tàu cùng piin dong nga hong kha dâu mi te hong đoan sang in nam lia in nong bola dâu mi te chung pa hong piai qua to tan bang kim dingi mi hao tam pi nong pia lian tam pi dong nong pia to pala to zo mi te mi hao mi lian zo mi te hong makaya hong hiu pa lấy vui pan hong lam to pa tagain pan hong dong to cùng pi in dong na hong kha zo mi te tu pa hong zo mi te tu pa hong pia nam lia din hong bola dâu mi te hong tối sang y qua to thân bằng kim dingi sa siam na te nong pia din se lo te nong pia pa la ko zo mi te mi nam lia no zo mi te hong makaya hong ilpa lấy vui pan hong lam tàu pa tagain pan hong dong tàu piin dong na hong kha hong makaya hong hilpa lấy vui pan hong lam tàu pa tagain pan hong dong tàu cùng piin dong na hong kha việc kinh tu kinh ni lệ ai le lung dam huai tu ni nai hun gel sa thu sin na mo na pau mang thang sak kein i chi jang thei ding ma ne na i resource person te ni ong tung nai lo ai chiang ina i hun pen ngak non lo na pan pan mai ni na a ki tuak to ding na ngai sun leng hoi in che tu ni hun zat ding dan tang pi khatong pulang ning inaตัวของปุระขิดเชียงไงนะตัวนี้ไม้ม่วงนาองค์ในสักดีไงนะปะทอนโมเบนจามินทอนเจไดดีประธานป้าสัมมาสันีนะตัวขิดเชียงไงนะหุ่นอบานไปตัวดิ่งเฮียงเละตัวนี้หุ่นจัดดิ่งด้านนะหุ่นขัดนาทุสินหนนะหุ่นสมเลขัดปนินะสมเลขัดเละสมทุมเลงาสุงฮิดีงี้นะตัวในลังสุงของจีนไอเวตัวคิดเจียงงี้นะอิทุสินหุ่นเป็น
สมเลขัดเลลังปันนี่นะกิปันมันดีงนะกิลามเมนี่นะอาบานเป็นองไปโตอีรีซอร์สพาร์สันเตอีหุ่นเกลโตด่านอันไหนเจียงตันเป็นเอ็นกิเกลสักไทยนอนลอยมันนี่นะอามาไปปิดด่านจีดีเฮียงโปรแกรมตอมพัดองแขกลำดังเปียนเฮงไงอีตูนเซตไอดีประธานป่าอีไม้มวกนาหุ่นไอเกลินโทรดักชันเฮียมอากิสัมบังบังฮีดิ้งซัมนีนะตัวเจียงนี่นะตัวอามาองดินขิดเจียงนี่นะตัวนี้อีหุ่นเต็งองหนสักดิ้งปูถังจลูนสัมดิ้งหังสัมดิ้งเฮียงตัวขิดเจียงนี่นะอีหุ่นอาบนาองในสักดิ้งนี่นะเสียตีเกเลียนปู ZCF วิกัสปูรีพาสเตอร์อามาอาสัมสวกขิดดิ้งเฮียงตัวเต็งอากิโซมาไปดิ้งนี่นะอีจบตกสวกดิ้งนี่นะลำเมนหังตูนเจตไอดีประธานป่าซัมนีนะคุณเป็นตุนบวกนี่เลยมาสเปนนะฮิบังหุ่นยุนพาวงปียโจมีเตียงใต้สันไงเราอิบยักตัวป้าปัสเซียนมินิพัตามินทันนาปะตอยนะตั้งต้นตรงตาเฮนตัวนี้ลงไปมิมัลกิมเตโจมีนควันมินโตขุดตักลำแหลนินจิใบของปียฮีนี่นะเฮียโปรแกรมผมสามารถบังยินะ มาใส่นะตัวนี้เลยสมเลนี่กูมีนะโจมีนควันเตบุเดล่าออฟฟิศองพังเอฮีเสียเปล่าตัวนี้เลยข้าบังฮีเลยพูลุมเล่นนะดิ่งพูลุมก็บังฮีละเป็ดเล่นมาซาเสียเปล่าตัวนี้นะอามามาลากนาโตฮิจังดงตรงนี้หังชีมาสั่งกับผู้ลากน้อมาอามาตรงอาจตังนาอิเปพาพาฮีตัวจังเงินะอามาอินะตัวนี้ฮิบังเต็งไว้หอมาเฮปีนาโตอัฐกินะเสียปองดินสักมิเมโนจะตังนาโตคนนั้นเป็นสักวอลเลยตรงดำมาไม่เสียนะตัวสักกี่ก็ตัวคิดจังเงินะตัวนี้นะเดลีเตนะอีมัวนี่ส่วนอีชีมวยดงตัวนี่องตายสันไงโลหมายละมาจงองตายสันเหลาเดียงฮีอีปูทางจลูนขุบตรงตัวนี้นะฮีสิเมดรางวัลสักเดียงจงฮีอามาจงเมลมูนางเงินจัตตานาเลียนปีตรงเดียงสักนางเงินนะเงินแล้วนี่ให้ปีนาตรงดินสักแห่คนแบ่งใจนี่ไว้ตัวคิดจังนะปูดร.ฟิลิปส์ทางเลียนมังฮีอามาเป็นIASเป็นเซนฮีนะเจอร์แมนโจมีคอนซิลเดลฮีNCR region ฮีนะมาองตุงนายเราวิดียงินอามาองตุนเหลืองตุนจังนะทักกินปุลังนานี่ตัวคิดจังนะอีหุ่นตัวโต๊ะนาละมาหุ่นข้างนาบังในสักเดียงฮีอุปาตัวจักรมันเดอร์เซกเรตรีดีพาร์ตเมนต์ออฟโซเชียลจัสติกจงตุงนายเราตัวคิดจังนะตัวนี้นะอาจจะตะหวยโจมีนกวนนี่นะอี advisor อีทุดปีฮีอีพาสตอร์เตmal na hilaw na avek wana pastor te happy na tong din saknang ina chang na ni happy na tong din sakwala sate khut na beng je jaw wai long damma mai na tot sakit wo to khit chang ina ZID isi zomin kwan isi om thei teng din sakwo wai ya siya muan lian le siya kaiwa ano nga pamang mo nung dama may natutsakik wo lom te dang te pen in kuan vai dam lo nai zon vai tom hang tong pai thelo le in tung lama in ek idon ding buai pin o mai manna eking alak kel thelo hi chi to khit cha pulang no ming to khit cha na anupi ZW zulam pan awm thei teng i siom thei teng din sakwo happy na to in tung lama amau pen nu pia ma bang an wan lam ngo ta wan lak sak in tung lam om siat to khit chang na ZY lampan i siom thei teng ZY lam te jong ma wa sar khom bang lo teng se mai mana lung dam ma mai ina to khit chang na den chang
lang sak ding te zong in thunget nang nei sak ding te zong in ai tem tom nei sak te le oi khat ome hi apoi mo ma khat pu khu mung tunia hunung sep sak athakin he pinatong din sak nia the no lung dam ma mai tut sak ki ko hina ai tem tom vai tom ma nei tunia hong pai te zong ina anaya gamla tunia hi simenarong ki hel sangam ule naute navek pi un zomin kwan min to kong muak hi chi pulak noming khut bet sak ja wale tuna i VIP te ong kim lo ve na awm thei hitaka awm thei sun alang omai changena mo sia paule sia pau amin phan lo leng sedal sen pau secretary zomi language and literature society hepina tong din sakhen la to khit changena pu thangzalun khup tong deputy secretary raja sabha secretary parliament of india raja sabha pen athet lot do mate kol pawin hepina tong din sako lun tuna dial nungak lamte zadwaya nungak lamte dialog sak ding in hepinato nong pai nang nong chalung ai mo na ben za go nấu dòng đã điên sặc lái mà cái dạy tiếng nấu dòng đã điên sặc lái vô nghe le dòng đầm má máy mò dòng đầm má máy le phụ téo là phải sặc kiểu vô le cái làm pan tua từng ấy có tiền tệ cái sầm đang ôm le dòng trang bè là bên mò tu ni na to pan hun paun bol saka hichibanga pau sin na ni thiom jain ki pau ka sa den cha hon ro cha thu sau lo den ki ka hi ja ken kon gen tam non ke dinga tu ni February hội thi biển là bên NATO cả hồng hi, ok. Trung en na này nè, tàu pa basian, tu ni na, zetai di zomi in quan Delhi, malang NATO, tu sin akhat ve na. Tul ni le som ni le nga napau mang thang sak ke yin si thulu zangin Zion Zomi Baptist Church thusin na ni khat thusin na zang thei din hun pha nong piak manin na tunga lungdam thu kong puwa ku hi tua hun sunga resource person ding ina CIS Dalsian Pau Secretary Zor ahi zongin Hun teng hon sak ding ina pu thang zalun khup tong Deputy Secretary Raja Sabha ahi zongin to pa basian kaminam thu te wongen pi ding resource person ina pu Dr. Philip Thanglian Mang Dines East Delhi NCR Magistrate Retired IAS Chairman Zomi Council Delhi and NCR Region ahi zongin Hunteng khak sak ding ina Upa Tual Zakam Under Secretary Department of Social Justice ahi zongina to pabasian amau teng zangina ko tengina sun hun khatong zang theding kai manun na to lungdam thu kong po ko hi khasiang thoina hi hun
องปัดปีองอมปีองจัดปีอินลามีนำเลียนกะหินาเตวเลกะเป้าเตวมังทังสักเฮลวินกะลายเตวมังทังสักลวินกะเงยนาหอยปีเตวมังทังสักลวินากูเตสุงากิปุมขัดนาโตมีนามินนาขันนาองค์ที่ยิงตัวนี้ก็กิจัดนาเดียงเข้มเปลวเตวตู้ป้าเจสุมินสันนังมาขุตะกงอาพีอาเมนลุงดับมังไงอีหุ่นองค์สักไอ้ผู้ทางสลุนขุบตรงไอ้ตรงนี้นะตัวเจ้าหน้าที่เกี่ยงงับสักอีเสียป่าตรงอ่ะลุงดำถูกปัวข้างเลยตัวนะละปอลZZBC ขังโนลำปันนี่นะละเมนนี่นะอามาองสักขิดเชียงนี่นะผู้ทางสลุนขุบตรงนี้ทุกเย็นนะหุ่นขัดองในสักดิ้งอามาเป็นหัวอีดวร์กาละมะจีนินปอลปีมาอะโมEBC อะ Center Delhi อะฮิโซเออามาเป็นหัว EBC สีอะอุปาปอยโมมาขัดไรมันนี่นะตัวนี้เป็นออฟฟิศไว้จงฮิโนเลยปอลปีไว้อามาองไปเฮ็ดสันดีไงเจียงนี่นะกักสมกักสมเกยวินะกิกักโจพักเกยเลกิโลเมนะตัวมันนี่นะหุ่นอาเกนเราบางเกนนะหุ่นเดินเจียงนะเป็นอย่างเฮียงอามาองเกนขิดเจียงนี่นะBSG ขังโนเตียกิปันนี่นะละปอลอมเทโลดิ้งฮีโปรแกรมมาไอเทมสั่งเทโลดิ้งฮียมขาเละกิลขอดานอมเทเลลงดำหัวอินเตตัวมันนี่นะฮิละปอลตะเกลเป็นอมเทดิ้งอินะละเมนเลหังนี่ตุนZZBC ขังโนเตซัมนีตัวขิดเจียงนะผู้ทางซาลูนอินะหุ่นองจังดิ้งอ่ะตัวอามามันขิดเจียงอินะ BSG ขังโนเตนละปอลตองจมกิกนี่นะตัวเป็นตัวเนียอิเซชันหนนาดิ่งโปรแกรมinauguration โปรแกรมอิจัดนาฮิดิ่งนี่เล่ ZZBC ขังโนเตซัมนี้เลย
hello. Te o hong pai un silpuan chua bang ki chua kom de ni e kalbang in nang kom de ni im le nga te sut lai kwam bang do kom tani igam hilo yam ibwal na gam hi bang hang kwa zin ko pem bang nga mi tên sinh xa vang in nong pam payu ilai dim na lo ya mo kanam pi te mi tên sinh xa vang in nong pam pai na lai dim na lo ya mo kanam pi te solam tum lama kanam pi te qua ma ki ken tay ding i lo e Sik tui bangin ki gom kom ni tu ni in igam inamu kom tani igam hilo yam ibwal na gam ni bang hang kwa zin ko pem banga mi ten sing sia bangin nong pam payu ilai dim na lo yam mo kanam pi te mi tên sinh xa bang in nong pam pai na lai dim na lo ya mo kanam pi te Lung gel kat baca kat pe pung katin kal suan in mai not ni igam mading kale kat kilay na to liay chani wa ma iken tay di ikam hilo yam ibwal na gami panghang kwa zin ko pem banga mi ten sing sia bang in hong pam payu ilay dip na lo ya mo kanam pi te mi tên sinh xa bang in hong pam pai na lai dip na lo ya mo kanam pi te ki te to dam dam ni e tu ni in nang loan ki song cây loan ki ma hi lo yam nun nuam sol bang nei kom tani igam hilo yam ibwal na gami bang hang kwa zin ko pem bang mi tên sing sia bang in nong pam payu ilai dim na lo ya mo kanam pi te mi tên sing sia bang in nong pam pai na lai dim na lo ya mo kanam pi te mi tên sing sia bang in nong pam pai na lai dim na lo ya mo kanam pi te Hello. Dấu mi chỉ bay, ông đam mũi ha. Tu đi na, dấu mi in quan, tema kai na to, hichi banga. Topic poi mo tak, meng meng lo mo. Hichi bang, sai thi om jai kena, sai te bi kena dấu mi in quan, hiu tu te, tuang kipa thu ka ge na.
วันน่ะไอเดียฮอนปสวะเละปอยโมบางปันปีตุปาดาลเซนเปาเกี่ยเล็งกิปาทุกเกนะหุจีบางปอยโมตักละกะอีตัวนี้สับตัวมเตบางมีตัมปีอันตังของเลี้ยวไม่เทมอหุจีนี้ละกะปาสเตตัมปีกมัวกิปาไว้กัสซาทักตะกินะมีปีองไปคมเจตึงกิปาทุกคนเกนะเฮอีตปิกขาลายมัลทูฮิเจกินะลายลำทูเดินจะสาวโลคนเย็นดีงาห้วยมาเดวินะทุต่างจีฮามาลุงซิมาอมบังพอยน์ตำโลคนเย็นมาสดิ้งดูลายโคเวลอมนาจะมีเตอมนาเตมออามันนิปูลำบังฮิตาเลจีนสเตทลำบังฮิตาเลเลมกัวบวยเวกเฮียวันน่ะโคเวลมุนตัวมเลี้ยงฮิจาอมเวงวงอิสราเอลเลี้ยกิมบังของเลบวยรัสเซียตัวอุกเรนของเลบวยหุจิบังอมเวงวงละกะโคเวลจะกิเฮละกะตัว USA ของอาทิลตุงเตมอลอสแอนเจลิสละของอาทิลกลางแต่ของอิโมเจียงอินะบังติงฮิเลโคเวลของกิเฮนซามเกลตัวน่ะสมลิเลกุกะตัวป้าอีบุกนาเลอีฮานน่ะมอมังบัดลายหูปะปนายกีเกอาฮีอาชียวันน่ะต่างเตะองเกียนะจะตุยปีตุงเป็กมาเลยลุงเกโลดิงปังจาก Lord is a refuge and strength มอปะเทียนเป็นอีกิบุกนาเลอีฮันนาฮิเจียกินอีลุงเกดิงจีข้าขัดนาเทนะห้วยจะเจ้าเปานักเตะบุงส้มนี่เลยขัดจางส้มถุมเลยถุมส้มถุมเลยขัดเปานักเตะส้มนี่เลยขัดจางส้มถุมเลยขัดSapawa, the horse is made ready for battle, but victory belongs to the Lord. Aciamo, kidonia dingin, sakol icimaya, sakol te tampi ne maleleng, galvan tampi ne maleleng, avual zo na tak mo, patiana kipanahi izya kina I politics vai, igam vai, patian kia nga lung kelowa na thum te mo.ลุงเจ้าว่าอีทุ่มเจลมาง่ายฮีจีฮีเกลียงมีตามพี่นนดงเจลัวมันที่พูดทูบังจิตดี separate administration นี่มูเด็กตะดวมจีบังทุ่มเตอินละมาอันตังานี่ทุ่มนี่ลีนี่งานี่ส้มลีของอันตังาทุ่มเด็กกระทุ่มเด็กกูบังอมตาเฮียจีบังฮนดงเจลุมั้งเกยทุ่มนาเป็นเปานักเตมากุมปีเตลุงตังมั้งThe king's heart is in the hand of the Lord, and he, banga paunak ti kathai khel kel som ni le khat ma hiya, and he move it like a water course. Mi hing lung tang kumpite lung tang bang le pathian khu taw ma hiya mo aman kha o le zul sak ade idan dana pai the ja kina thum na pangte lung ke lo nong pang zelun la hu chia I hak sat na chi banga I boy na te khaเด็กด่านอิสาบัดหล่อมาจากของเกย์เฮียนค่ะหอยได้เดี๋ยวเฮียเขียงได้ดินทุ่มนี่จีก็ทุ่มนายอันนัมเบอร์ทัวร์เลยตั้มเป็นกิโลมั้งอีกาลตีจีฮะมาสั่งตั้มโซฮาร์ดโซเด็กสักตัวฮาวโซฮิเลวเลี้ยงปัทยานี่ละมาปังเลยจีบังอ่ะตุบโลด้านน่ะทิลไปเทวก็ฮิจากินะโตปานาเด็กเลยจ้าหอยได้เดี๋ยวเฮียเขียฮอนเฮียเขียดีก็ฮิจีนะลุงเกโลนะทุ่มมีเตะทุ่มโตเจเลยจีเขาคนหันทนนะเฮียวันน่ะมินเสียนนาไอเกเลมินห้อยไหนจีฮะมานำมินห้อยในดินนะหุ่นโซดปีอะไรมั้งเฮเลเลอสุมินเซตูดินค่ะหุ่นต้มจิกาลานำเฮียมโปเฮียมสุมินเสดินค่ะมีขัดรงตำลัวฮีก็จะเจละว่าจากกินนะอีอมดานีกำตัดดานะคริสเตียนจากรงฮีมีน้ำรงอีอมดานะเลี้ยงกัวปิลวังปอยโมอาชัยดานลุงสิมาเททักเลอุถอยกัสซาวันโจเฮียลิมน้ำมูดัวว่าอย่ากะเลียงบาดเป็นค่ะDecember นี่ลีนี่งานนี่กูกินนะWest ภายเลงอ่ะMZP ใส่ไหนมั้งโจเฟสหลายเฮียเกเลล้ำก็ล้ำไปดีเท่าจีแอร์พอร์ตกิปตะการีหายารินได้เด็กอะว่า West ภายเลงน้ำตายสวก
airport ki pata aizo lut chelo mo wa ya phailing lam watelin wa ya ni ta ma thugen na piak na wa ka thugen la ya wa ponon piak ko lim la ka hi kon gen zo na hi le pathian he pina to ham phan na tangin mo MZP heu tu te bang le Delhi kho hong jin chang khonga wai me te khong bang le cha na ki por khom kha thei zel kai ja kwa hon ngai na hon chel ten ten ai ken le i lam jin tho tho di cha hun tam lo la khia ka va pai khang na hi i lom bol mi te lom bol siama mo amau pau le i izil bang le poi mo a hi chi kha gen komina atom na di na hi to kisaya i sapawa ek well diapered their all honor lies achia wai chu bang china ma ni na zo na a mo waya thupi na min hoi na zo hi social media khong el leu china mi tampi ma ni na zo het lo pi mi na musiam lo ki tam lo mo na manu ya ka gen game khong iwa ki mol khong ye chen la ai te chu ki siam zo ma hi mo khat we a politician ta bangin pastor te hi di bang gen the mo a politician te huchidana pathian thu hong ha tua huchibanga thu gen the hi wa sia ka chi ke ya mo amau lam ma ni na izo na poi mo hi ya khen khat i purpose ne ya ma ni na zo het lo pi for example at Delhi banga ai kele ni dang in leka gen se ka student heu tu hong ki hi ja ka khen khat Delhi ya college kai de hong pain exam dik changa attendance short mo full time student hi lo lo chi na hi mai mo again pen chu thak takina i duan pastor te omwa nu te omwa heu tu tom te yoma akwa koina ma ni duty pen kha thei siam thak le hang u thoi ka sak thu kon ge na hi ya to pa na hiya ya khovel hin songena to gam thum na mo ilamet tamzo mabana USA bang lu tu thi mai thei mo Australia bang yo uchitu ka gam thu pi ten leng agam kang bang le phel zo to lo mo hoi ja kina to pa pen atam zo ni bela ki pa wai ka sa ke le ka sut jela azo mi te i ham phat dan kha pathiani na la phuak siam bang hon pia mo tu lai praise and worship adila i banga sike khai bang ai ke le kapil manong ton pi le chin chi mo hoi bang ko le savek lam ka lam tel le savek ai ke le tu pa pum kho thang le atom tom tam pi to pa na hong pia huchidana pathian phat to pe ma yang pathiani na imaban du hon pi sak nai ri chi kha mi tam pi thum i oma worship team hi mo hoi ja ka lung ke loina pathian phat to ni chi kha khon han thon na hi okay zan khong ka ngai to le yai mu nong pai di na ni danga la wa vum nang te pol ina asak mo tun sung khat pan piang hi nge hange chi khong ka lung simo ngoma hoi la kha i lung sima thak sak chiat leu thoi sa sang mi khang mi ki khen loin mi bang pian na chim tung wang khwa mo i he na pian in dang jong le sil lai pai tem bang kwa chiat ni i om na zo mi zo ga ma di na hi thei top swai na i zo mi hi na pen kha gum tin ten le hang din pi le hang chi kha kon gen hi le i tuna literature lama saulo kon gen neu cha zo mai ding ka hi aging khem pe cha ging mo sound aging khem pe win gen nei lo huchi banga gen ne ya hongin chiang kha kithu jang na ki jang pawi chi wai kithu jang na te la ka khat hong hiya wai pau i chep te na pen lai a hino na chep te na dinga ki jang lai pen o lo la hong ki po pha to aki po pha to lai ding mo honong pai to ki po pha to lai ding a hi pau mung pi branch yimi mo tampi khollo khadinga waya mung pi apan hong ka khiain se tuam tampi hong pha a waya pan kai son te laka pat hong pot ei pau a hi aka khia sak tam
หัวกิปตาบรันส์เอาหม้ออลาโคมเลยอบอลเบตำเป็นเปล่าซาเปล่าเฮาซาสวงหม้อสับเตบังเอ็นเลวจีน่ะ dictionary Webster ของบังกุมเตงะเปล่าอวดค่ะละตูไหมหม้ออินเดียเปล่าบังเลยบาซาร์จีของมันสับเตเลยจังสุกไหมหม้อไอ้เกลรัสเซียเตเปล่ามินามินทางกลาสโนสจีของเปเรสโตรอยกาจีของรัสเซียเปล่าฮิเลเลสาเปล่าของหิมะหม้อเปเรสโตรอยกาจีจูว่าจะเฟรนด์เปล่าของไลเซสเฟียร์จีของจะสาบเตียนเขาจะจังสุขหิมะหม้อผู้จีจะก็สาเปล่าค่ะทุกปีมาของ develop เป็นมาอาเฮียผู้จีไลนะจีนี่เปล่าเฮาสาสกุจีโมกจะก็เปล่าดังจัตตาเอียนเนลเสียเป็นหอยคินโลยนะนิยมเกี่ยงนั่นลำมันโอโจเลยฮิคัทเฮียฮียเปล่าเละทุ่มาลาอินเอเตมอเปล่าว่าอีเกนเทอินเอเซกอินเอเตสิกินเปล่าดังเตโกมตำเกลียงเดหวยฮีไว้จีโกมินะจานจะกินนะอินละมาสับตัวมขัดอินข้าเฮียโปรแกรมมันเอวะโปรแกรมหน่วยเทตัวจีข้าคนกวดเซนเดียเอลเลวจีนะบางจะสับเทตัวจีออกมาสับตัวมที่โปรแกรมข้างเทตัวอักกิเกลข้าตันเนเตฮะโปรแกรมบอลุนจินมั้งตันเนเตโปรแกรม copy appointment letter บังอ่ะผมจัดดิ้งอ่ะฮีโปรแกรมบอลสุกินว่าอย่าโปรแกรมกับแค่น่ะว่าอย่าตันเนเตข้าใช้ข้า appointment order ว่าเอ็นเลวจินะตันเนเตโปรแกรมอีจิเลเปล่าฮิโลมั้ง copy จิเลเปล่าฮิโล appointment เลเปล่าฮิโลมั้ง letterบางอาปมจัดดิ้งอันนี้นะ physical arrangement เบียกิน decoration และอาสริงเต BYF ขุตางักอาฮีจีบังเนี่ยอีกอย่างเป็นจู่ physical และเปล่าฮิโลมั้ง arrangement และซับเปล่าฮิโล decoration และอีกอย่างเป็นจู่อาเซียฮิเวกโลอีหาอาจัดดานมั้งappropriate wordเปล่าว่าเกี่ยว physical arrangement และ decorationเปล่าว่าเกี่ยวป่าดิจิเลที่บางที่เขียกบางหักสปีเลยของอีเทม physical arrangement จิเลบางจิเลนัดต่างว่าจิเลโม social work อภัยโมเซฟดิ้งตุนนายห้ามเรียบห้ามบางห้ามติงข้าตัวลายเต้นโมปองนะฮะเราเห็นจีนังเขาเกี่ยวเลยชุกเกี่ยนเทฮิเลเลยตัวนั้นไอ้คนเกี่ยวเลยอาชาริจิเลยมั้งหงใบลำโจเลยเฮียฮิมาเลหวยไอ้ที่ตอนเปล่าเตจัดดิจิเฮียหุจิกาการ exception เหลี่ยมเทมั้งหวยมาไอ้ตุบเล็กงี้อินคอยเทเลหังหวยเปียวมาดีฮีหุจิกาลักินอาเจนปีขันสังโนโลมั้งอาเจนปีมิดังอีเปียขากดิ้งปิลวันหวยฮีสังโนโลเจนมั้งหวยปีเตบังจะมีเต้นเฮียยังไงสุดนายเปียกุกูเล็กซ้ำสังมาไม่นมฮีวันน่ะมีเตปะเทียนวอลโซนาอินซิมเลมาลกิเขนินโคเวลกัมตัมเปียอิเตงินอิโคสาวะเฮียยอมนัดเจียตัวอิปาวอิงไงนัตตาอิตาอินาวเตไว้มาเสียมสักเดียอิสินสักุอิโมปัวกุอาฮีให้ชูเกนทำเรื่องไงเกียมั้งก็อย่าอมเต้นเลยคนไหลของอาชูยอมนาเตเป่าจังอารมณ์ที่เราเรื่องหิมะเทหิเลอินสุงะมั้งหนาวเตตาเลหนาวเตอีเกนสักอิสินสักอิโมปัวกะฮีจีค่ะเทใส่มาเลยที่ทักเลี้ยวถอยซะวันน่ะอีเกลดานอีเจ็บเตนาเตยาตัวมนี่นะหิมะเลหังอภิจินโจนายโลฮิปโปติฮิมานินfor example ละอีเกนูได้เลยยาอัลฟาเบตมั้งเป่าเช่นเฮาไลที่เดียวเป่าวินเลยก็จะจู่ตัวด้านเดียวเฮียไม่ติดเต้นไม่แย่คนเนียวมั้งสคริปต์ตัวอีเกนูนายเฮียอีเจ็บเต้นนะตัวนี่ปีจินโจนายโลฮิปโปฮิมานินตัวอีจัดโรมันไลมัลมาอีกิปัวหอยป่วยโมฮีก็เจียมั้งตัวโรมันไลมัลมากิปัวหอยมุนตัวมาอิจิปีสัปีโตอากิบัง
ลายมัลกอมเลเข็นไปเจียเตอกิบังอินจังเทเลงนักปีตะกินมาโซนนาอมดิงฮีเกลดานกิบัดนายขัดฮีนาสุลังาฮอนกินายสักเซมดิงฮีไฮปอยน์ข้าคนเกนเบจักดิงอ่ะอินเอวไลนักกิเทียโมเรริโซลูชันอาจิวมั้งไปเทลิเทเรเจอร์โซไซตี้ว่าจะจะจะมีว่าอย่าอุณเอาจะมีคริสเตียนที่อโปลก็เทเกียโมเรียคงไปโคมินะอุณเอาขัดฮีหังกำขัดเตียงโลหิเลเลงลายเกลดานกิบัง common writing system ในนี่จีน่ะทุกพวกน่ะบางห้อยตักอันนั้นเอวะบางตันกิจุยโลจีก็เทเวกเกียฮิเลอิเทเดียวห้อยก็สักฮิเลอีปุยปาเทนเลนะโสมมั้งตัวเลกิจูเวกโลหิไม่เทขังทักเทนเลเฮียอีกิจบน่ะลายลำเบกกิจบน่ะ common writing system อเวกกิบังเกลเลมั้งหัวยะอีเฮียวิดีโอตรงอันนั้นจะขามั้งพาสเตเฮลตุเตเลนะก็อันนั้นเจียมเตลลาหัวยะอุณเอาบาร์มาลำเตจิเดียงนี่อะก็อีกอย่างเฮลตุเตเลงอันนั้นไงตัววะอะก็คนเล็กเค้กตัวก็มันเละตัวนี้หัวยะก้นโทษก้นเปียกูตะหิเละไปที่ literature society in ลายเกลดานจุยปีอินโอยูจังเละไปปีนในกีเกโอยูมั้ง T O U P A โจมีบ้างเลย Z O U M I เจียนในเกลวยจุไปที่ literature society ค่ะโจกำบ้างเลย Z O U G A M โอยูข้าจังไปปีนในกีเกฮิมาเลไปที่ลำฮิตาเลบาร์มาลามาเบว่าอัตดิมลายเกลดานกิบังโจเลนายโจจัดอหินาดิงเกลนาย exceptional case in you เบลับโลวินโจมีค่ะ Z O M I เลโจกำค่ะ Z O G A M เกลดานพอมิน2023อาปันทุกพวกนั้นลาวฮีนี่คุ้มจะกับทุกพวกนั้นละรานไว้ช่วยเปียเลสินะไปที่ literature society นะโอยูเป็นจูหุ่นดังอ่ะมั้งจังเท่าฮิเลเลโจจามบางอย่างฮิเลเลโจมีเกลนาดีอ่ะมั้งโจกำจิตเดียค่ะยูเตลโล exception case อ่ะทุกพวกนั้นลาวเฮียมั้งยะค่ะอีจามเตหอยกษาตัวบางมาอินไปเตลัมเลอเตดิเมียนมาลปนาลายเกลเตนเลง exceptional case in proposal มั้งเดนิลายซาตัวป้าทีโอเจ้าของกิจังกันเองนะไว้บังเลงอุณเอาลำเตนเลงตัวป้าเป็นข้าทีโอยูเบลับไม่เห็นมั้งทีโอยูพีเอเล่เจสูเลจะเชลล์เจสูมั้งจีอาเกลตากดิ่งทุกพวกน่ะละเทเลงกินไอตวนมาดิ่งเฮียงผู้จิโลว่าอินเดียอมโจมีเตโจกำจีอาเกลดานเมียนมาเราอมเตียนตัวป้าเจสูเฮียมจีอาเกลเดนเล็กกิกำละเซมดิ่งเฮียงต้มจิกเอเจนดามั้งไงตัวโตเดียวเฮียตัวอิจัดเลลิเกลดานเลเปาไปเจียบังจีเลงเขาเวลปุ่มปีเตน่าสังตุงโจเป็นดิ่งฮีเฮียมจีลุงเกลนามาอิมาขวาดิ่งฮีบานะไว้มาinternational standard ฮอนตุนโจเป็นดิ่งบางฮีไว้จะกินตัวสวกเปามุงอิจิเข็นขัดเตอดิกโจอจียงโจมเลไว้เตลากรูดเสียมกิสัมไซงบางเต็งฮิเลเปาอิจิต่างมั่งจะโคเดนโลสาเปาฮิเลdynamic มั่ง static low dynamic กิเข็งเจลกิเข็งเจลละฮิจิโพกากิเข็นน่ะอมเจียเทเสียมามั่งมีปีนเลยหวยกิเข็นน่ะเป็นหอยลำสัวสักตุปานีนหวยมาอีพักเจียมินโกยเลงขังโตมาเฮียเลปีจิงเปาเลลายเนมินำฮิดิงฮีหังกิปาเกตัวปานะโจมีโจกัมเลลายลำเลทิลตัวมตัวมากิจอมเสียมเดียนวาโซลเฮนกิปาเกละสติงมั้งละเกินทุเทมจิกขัดเตะองเกนนิ่งเด่นจังงี้นะไว้ม่วงหน้าของบ่อไหนเกนิ่งงี้นะอาหารเบลเฮปูลูนอามาจานี่จงนังอัตตอบตันนงไปเกดิ้งเละ
จีนะกันนี่ว่ากันนาขัดตัวแล้วโปรแกรมของคักจะเจนี่นะเด่นจังนี่นะอามาองไปสันดิ่งมั้งหางเป็นหัวลายโปรแกรมมันนี่เป็นมาวีปอลปีเบียงนะตกกิสยามา secretary นะโปรแกรมเข้มเปิดจงมันฮัสเตมั้งใช่จังเป็นจิงสังลำหุนองเปียมันไหนเนี่ยกี่ปันหัวลายมาโปรแกรมมาจงใส่ดิ่งเป็นองหิมอเกจังนี่นะเจนะนักอุปเกลียเจ้าโปรแกรมสงครามจะเจนลุงดำมั้งพูดล้วนเป็นน้ำมีแฟรงค์เจนี่ลุงซิมต้องลุงซิมกูจิตแต่ของอันนี้เราลุงซิมเสียงเท่าตะกาเจ้ามีเจ้ากำเตียดีงาพิลาเซียมน่ะเสียงตอนตุงมั้งฮีนะตัวนี้นี่ละกันที่บางอย่างกี่เฮลเทียมันนี่นะนักปีตะกินลุงดำฮีตัวเจ้าจังยินนะเดี๋ยวนะปอยนองเย็นเตะมั้งเบลดำมาฮีเลยเปเปอร์น้องนูตเซตเบลนามินเบลตวงขมายเทเวโซมิเทไอเดียวิวส่งเปียกเตมอตัวหอยเตมะตัวฮีเป่ากันเตของมันกินแล้วตัวเวมอตัวจ้างมาบางจีเดียเนี่ย Deputy Secretary ราชสภา Secretary เทียงจินตัวตุงองทุเกนนะตัว point องหิเป็นมาฮีนะต่อกิตวงสัตเดนเทเวเป่ากันนั่นละมั้ง linguistic ตัวมันน่ะ linguistic ของกิสัมโลจิอมโลเวมาองเกน point เกนกัดเทโลเวก็สักตัวจงตั้มปีอมมั้งเดินจะอีเกนขายิงเตี้ยจงตั้มปีอมอย่างมาอีเกนปอลขัดเตเป็นlinguistic time ต่อมั้งอีสุดยิงปอลจงอมดิงตัวจงมันจิงลำของเจ้าเงี้ยนะYouTube ของมาจงอันน่ะเอ็นเฮนล่ะมั้งนักพิตะกินลงดำตัวเนี่ยเห็นบ้างอิลักะมีสาจีองตัวมก็เห็ดเราว่าหุ่นมันผัดตักฮิฮัสตันละมาจะมีอมเตียดีงาองเปียงนาตรงนักพิตะกินะลงดำมาฮีจีองปุลักเห็นเงินตัวเจาะเจียงนะทุเกนเตเป่าไปด้านอเกนะเฮียเป่ากิจีเป็นกิลุมเล็ดก่อยมั้งที่จะอมก่อยเฮนะตัวมันตัวองเกนเตของเป็นสร้างเสียมดีไงตัวจังมาอีวิวเฮนะมาง่ายสุดนาเฮนตัวเป็นจุยเลียนดิงจีด่านของทูเป็นหลักปะโลดิงมั้งตัวกาลเตของปิลวันหอยมาเฮจิขัดจงองปุลักเฮเก่งนึงต้นเด่นจังนะขังเอาเต้นละองสักดอกจังมาเป็นอันจงมินตายมอันลำใส่เตนะอันนั้นเราดึงมั้งตัวไอ้เละมาเป็นฮีโปรแกรมจอจังนะรีลีสสิปะไม่นี่หังนะฮิตันองตุดปีจงนักปีตะกินตั้งหิวงจีมั้งลุงดำเงียทิวจีเน่ลุงดำมาจีสั่งลุงดำเงียจีน้องข่อยข้าจ้อยมั้งลุงดำจีนี่มั้งฮัลโหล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 ฮัลโห
piki sapen te mai hi Rồi lại tê Sen mang lung tê tê Lung tua Cả băng không dinh tê Phá lại tê Sen mang lung tê ơi tê Dinh chang Ngà mà cái dinh tê Rồi lại tê lung xì lâu in băng không ni Càng sọt tên tu bằng chín đi mùi Nusia tuai lên kịp ding Khang trắc tê điềm điềm suy lung luông ngom lê nghe Rồi lại tê Sen mang lung tê tê Lung toát Cả băng không dinh tê Và lại tê Sen mang lung ngồi tê Dinh chang Ngà mà cái dinh tê Rồi lại tê lung xì lâu in băng không ni Khang son tên tu bằng chín đi mùi Pen te mai hi Rồi lại tê Sen mang lung tê tê Lung toát Cả băng không dinh tê Và lại tê Sen mang lung ngồi tê Xin chang Cả mà cái dinh tê Rồi lại tê lung xì lâu in băng không ni Băng son tên tu bằng chín đi Rồi lại tê Sen mang lung tê tê Lung toát Cả băng không dinh tê Và lại tê Sen mang lung đời tê Dinh chang Ngà mà cái dinh tê Rồi lại tê lung xì lâu in băng không ni Khang son tên tu bằng chín đi Rồi lại tê Sen mang lung tê tê Khang chắc tê điềm điềm suy lung hoa lâu lê lê Sen mang lung tê tê Khang son tên tu bằng chín đi Rồi lại tê Sen mang lung tê tê Khang chắc tê điềm điềm suy lung hoa không lên nghe Hello, i program na khat i sound pen i hi thei le mo tom khat ong thum pian deuh le nuam ding e in ong nus ong pai san ding wei cheng in apulu ni nam te hi da zomi milestone chi pen nei nai lo mai the hi ha ei northern zogam kichina lam kalama zomi council hi zongina ZYA chi khong ai cái là dầu mi front organization khem bị ủy tang thủ akipat chỉ là kipana akikai khom nghiệt thì naตัวเป็นdầu mi năm nì tu nì lệ
ซ้อมนี่เละทุ่มกุมินะอากิกายขอไม่เฮียตัวตะกะเกยเอดิตาชื่อเอดิตาก็ยาตัวเป็นผู้รู้นี่นะขัดองซานสักแห่งลำนี่เถอะรับกิฟต์เจนี่โอเคตัวเราจะเงินอีโปรแกรมตกิใส่ตัวเนี่ยฮิบังอ่ะองค์ฮอนสังเงียดปัสยันตุงงับสักฮีรีเวนที่เกลียนส่งเด็ดส่งไม่แต่อีนะฮิขัดเป็นนี่นะอับุตามงกิปอโซเฮ็ดละวะหิมันนี่นะคอปีของอันนั้นเอ็นูน่ามุจยังนี่นะหางเบลอินเดลมาบังกุมของลายขัดลายบุขัดนาบอลจยังบังกุมของเจดวายกิพุทธะเฮียบังกุมของจงมีคาวน์ซิลกิพุทธะเฮียของอัตเตลนวมเต้นอามาเขียงน่าเอ็นเซลเลวจินมั้งอามาเกมินก็นี่ไม่แต่เฮ้ยต้นเบลองตุดเนาะดะไม่อยู่เห็นละนะไปไม่เต้าเห็นเนาะจีนี่ไม่แต่คนแบ่งเสร็จจะเนี่ยเลยเฮ้ยเลยอีไว้ในด้านกีบังลอยเชียงในอีโปลกีปั่นตักตะลุเดียเลยมั้งอีหุ่นหลุดปั่นดิ่งไปกี่เวทีน่ะเต็งเบลอัดส่งยาด้านสวกลุเดียมั้งเลยเดน่ะบีบีสิขังโนเตละสักเป็นสรีน่ะองเพลย์สักคนละอีอาร์ติสเตมองปีไงเตมองตองจีมองเตปอลไอโซน่ะหอยปีเตปอลเสียเสียนตุงจงนูปาดินจงเล็มสันเลยองมาไกเห็นละอีเวกินะเด้งินะตัวสันีนะอีสักขิดเจียงินะเสียทางปีอีทุสินนาหุนองอาบสักดิ่งนะอาเจียลสวกดิ่งเฮียงเลลามากายเตยาร์ติสเตองไปยุนละตัวอีเวกินะดิ่งนะสานีเลยอีกำฮิโลฮิมจีเป็นมั้งฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล 我变成在那个。Kaile kanampi de orong payu silpuan bang itwa konvenie Palbang inang konveni email mate Sunlai kong kamdaw kong tani Ikam ilong yam ibuang na gambi Panghang kwasin kope banga Biden sing siya bang inong pampayu Ilay di lalo yamo kanam pide Biden sing siya bang inong pampayu Ilay di lalo yamo kanam pide Soalam tong lambang kanam pide Wama kihen trading iong lawe Sikui bangin kikong komiling Igam binamu kom tadi Igam hilaw yami puwala damhin Banghang kwasin kape banga Miten sinsya bangin long pampayu Nilay di palaw yamo kanam pide Miten sinsya bangin long pampayu Nilay di palaw yamo kanam pide
khatin kal suan in bai non ni gam mari kale khat kilai na tua lia lia jani wa ma ki khem chei di khang ikam bilo hiao mi kwa na gam mi bằng hang kwa zin lo pen bằng ha mi den sing sia bang in long pam pai lu ilai dim na lo ya mo kan nam pi de mi den sing sia bang in long pam pai hi da lai dim na lo ya mo kan nam pi de Zombie som ta ki te tha ma bangin ki te tua diam diam ni e tu ni in nang loan ki zong cây loan ki ma hi lo ya nun loan sol bang nei khom ta ni i gam ki lo ya mi kwa na gam mi bang han kwa sin ko pe bang a Xin sia bang in long pam payu ilai dim na lo ya mo kan nam pi de xin sia bang in long pam pai hi ilai dim na lo ya mo kan nam pi de xin sia bang in long pam pai hi ilai dim na lo ya mo kan nam pi de khai lệ chung ít na khát nâng này nghe tàu pa pasian tu ni nang ma he pi na thu pa te nong sang saka hun nom nonga saka delia om zo mi te ina hibang danin tàu pa zomi linguistic tokisai thusin na nei thading ina hun khat ong man pi na hun ni na ong ton pi to pa na tunga lungdam na kong ko hi tuin kazak ding u kamal te thupaung piak sakin la adiak dia kina kaminam minam lian minam pi ching ka suat hin na dingun ka ngei na hoi teu po phat na le ngei na sunga hoi lo pai ding pol khat te pai hiat na hi zongin kalai teu a hoi zadeu a hoi zodiakin belap theina a hi zongin zat dinga kilom te zangin pai dinga kilom te pain zui ding sep ding bol ding khan to na ding pi chin na ding ina to pa kazak dingu kanam vai teu kalai vai teu le ka ngei na teu to pa tu ni na ong pai mi khem pe te ina ka zui the kanun tak pi the na dingun kazak dingu thuman pha te zong thu phang piak sakta in hibang danin kaminam teu akhan to the na ding inong makai kamakai kalamkai kasia teu kamakai teu zong topa thupa ong piak sakta in hibang dana thu sin na thu zak na te hangina ki id na ki pum khat na ki thu to thei na ki thu man na te zong topa ong piang sakta in nang ma hoi na onga sakin la nang ma hangin to pa kagam kaliu kanam teu zun in po in khang to sak ka so the na dinguna ka zat lai dingu thunget na la sak na le ka zak dingu thu sin na khem pe te thu pha nong piak sak ding deina jesu min to na khu siang to so apin thu ko nge nu hi wana om ko te pa basiano
อาเมนใครเลยอิเซซอนขัดนาปันดิ้งมันนี่นะอีตัวนี้นะอี resource person อุโมทวงสินสักดีงะฮีปูเอสดาลเซียนปาวอามานักกิงเห็นละตัวนี้นะละปอลในดิ้งปอลขัดปอลปีปอลขัดต้องฮิตเทยโลยนะปอลขัดต้องกิริพอร์ตโลเตไอเทยดิ้งด้านอินะกิงไอสุนเวนะเจ็ด CFA EBC HMC ZBC โมตัวเต็งไอเทยดิ้งไอสุนนี้นะบางหุ่นสับเทยดิ้งนะอามาวนั่นนักกิงซาเดนเลโอจิอากิจะสักฮีนี่เลตัวนะตัวเนี้ยทุสินนาองมักไอดิ้งไอฮีปูเอสดาลเซียนปาอัสสัมฮีนี่นะอามันอาหุ่นเป็นบางจีดานี่ไปปีดิ้งยมจีจงเกินเทยเก่งนะมันองเกลโตไม่เห็นละมันองปุลักโตไม่เลยหอยินเตะมั้งอามาสัมฮีนี่เลยลุงดำเมเล่อีเบียกปัสเซียนหอยนะตัวนี้นะจิกมาหัวหน้าอินเนไงเราอีปุยปาเต้ขังอาคิปนาอาอมไงนายเรามีนำขังโตเตอินะอากุมสันอากุมจะทุมนั่งสังเพียรเลวซงไอ้เจ้ามีเตนะฮิบังเปล่าเละหามไอ้เกเละเปล่าเละลายเอ็นเบ็ดอะไรละมาคิดจีนะเปล่าถูตกกิไซกำกุบนาอิทธิปัตนาจงหิมายทีมั้งเบกทำเลยนะอนุนุงเป็นกิหิตวันลวินอามาสเป็นจงกิหิโลนับปีนปัสเซียนี่นะโจมีเตอิโจเป้าอิโจไลมังทั้งเกตาเฮนจิไงสุดนาเนฮิคดีงี้นะไงสุดนาบังกันเนี่ยตัวมันนี่นะเลยตุงอพิลนาเซียมนาสินนาตกิใส่ subject ตัมปีตะกอมีเอ็นะตัวเตลักะตัวกวีไปนับเป็นเป้ากันนาเป้ากันเคียเอียเป้าในเตเป้าจงบังจะไปเฮียมมอตัวบังอ่ะฮิบังอิจัดจังอินตัวเขียนนาฮิตะกอิจัดจังจิเตปอเลยฮิจงกันแค่ดิ่งเงี้ยนะดอยฮาบังกาละขัดเละนี่ปัสเซียนี่น้องกัวเนี่ยมั้งตัวไอ้มันหากิกุมเทียงจิองปุลังมาสายนึงตัวนี้นะอดียกินะฮิตกาปอลปิวปาพาสตอร์เข้มเปียวฮิตเละตัวจังฮิตกาองเตลนุงักตั้งฟาลนูปีปาปีเตอินะหมายละมาอิเตลดิงก็เด็กทุปีเป็นบางยามจีเลยอิปาวอนุงตัสักมินนำอิหิดิงเป็นตัวทุปีมาสเปนดิ่งนับเป้านันุนตักสักเกยเงยเงยเละนางเงยนาเบยดิ่งนำมินำมังทังดิ่งนังกว่ามินำนายเฮียมนัส่วนนักหักเต้นเกยกว่ามินำกายเฮียมจิดิ่งจิเป็นตัวอิทุปีมาซาหม้อแกนนมาซายังอิทัวอิลูดใหม่นะว่าอินฮิตกะตัวนี้นะลำกาปันกงไปสุกาเดลีกตุนตักเจียงอินะกงตุนสุกตักเจียงอินะกะลงซิมขัดนาวปังอวากเตของไก่เจียงอินะบังอพวกนัทวยตัมปีตะกมีอินาวปังเตเป็นในอินุอาการเงยเงยเลยไอ้เป่าสังเทเราฮิปะหมกเกยไว้มั้งตัวไอ้มันอีเป่ามังทั้งสักเกยนี่จิกันองสิมาองค์แม่มั้งตัวมันนี่นะฮิตกะนับเป้ามังทั้งสักเกยินจิเป็นตัวนี้นะเอ้เรามีพัดยักเตอีเต้นนะอีกำอีเลยอีมุนเป็น
กาลกับขุดหน่วยปนาคังเขียนะอีเป้าอีลายอีกำมัลมาเตจงปวดเทลกำสุงปนี่นะผู้สวกสอนนี้มันเนี่ยนะตัวเป็นลุงตังองข่อยมาใหม่มันนี่นะเดลียฮิกิฮิเลทุสินักขัดเวนาจีนะจะมีอินควันเตนอากิมาโตลงสีเห็นละเกณฑ์อัฐัวลาวานกอปินะฮิเลงจะมีเตเป็นอีอมนะอเมริกากามิตาเลมาเลเซียสิงคโปร์ไอ้ก็เลยมันตัวมักกิเททางนี้นะอีตาเตอินะอีอินของอาการเจียงเอเป่าต่อสวกตะนอนเลยตัวบังกาลนุนตังนะอิสัตนะบังจิดานาอีเป้าเป็นเกมจริงดิงบังจิดานาคอยโตดิงฮิยมจิเป็นปุลาเขียดนะหุนขัดในดิ้งหอยสเวงอจิกะลุงเสมาเกลินะตัวกะเกลเป็นเรามินควันมาไกเตเดลีมาไกเตเกียงกะเกนเจียงอินะอามาวินะกะลุงสวนปีอินะฮิตจังตันอตุงเทยฮิจิตัวของปุลังมาสักฮิตเลยนัดเป้ามังทั้งสักเกยินอิจิจังเป้ากิจิเจนมังทั้งเทฮีจิไหนเป็นมั้งอะเฮียเลยอามังทั้งเทฮีนะตัวเป็นค่อยกูลนุนตากสักกูลโดยมันนะอนุนตากต้นตุงเทนดีงี้นะอามันถัดนาถูเตกิกุมินะตัวเราจังบังจิคอยโตดิงบังจิปั่นละโตดิงเฮียมจิต่ออาจจะนั่นลำตัวเกณฑ์ดิ่งเฮียงเรามีนัทุลุเป็นนับเป้ามังทั้งสักเกยินจิจังไงทุสินนาอินมันในเห็นละอิมินำสุงะกิปุ่มขัดนากิทุตัวนาเละไม้นอดนาอินเนนาดิ่งกัลลาเมนฮีเจ๊ไก่เวอิมินำสุงะกิทุตัวนากิเลมนากิปุ่มขัดนาตูอินะฮิตกะอ่างไงแค่เต็งเบกิโลวินะเลยตุงกิวลีปานินะมีตัมปีตะกินองไหนนะฮิมันนี่นะเรามีเข้มเป็นอิอมนาปันอันน่ะเอ็นเตนะฮิเป็นนุนตักปีดิ่งยังจิละเม็ดนาโตกัลส่วนอีนับเป้ามังทั้งสักเกยินอิจิอาเขียนนาอินเป่าเป็นเป่ามังทั้งตัมปีตักอมานิซอมเลลีซิมินเป่าขัดมังทั้งฮีจีนะกิริกอดีบังอิหัมผาดันมอมีก็มาอมเล็กจากอีเป่าปัสเซียนินมังทั้งสักนายเราไอ้ตรงนี้นะก็วีมุนาปนินะตูบังอีไปเลยตูอินะมันถัดโดห้างองมังทั้งขดิ่งตกิบังนี้จิเป็นมุนากินไอมันนับเป้ามังทั้งสักเกนจิทุลุกิสังไงมอตัวพอกดิ่งเฮียงตัวไอ้มันนินเป้าเป็นเก็บกูลินคอยดิ่งกิสัมฮีจิของมุสักฮีตัวหิมันนินกวดเต้นเป้าเกมินคอยดิ่งขังโตสักดิ่งเฮียมจิอิเทมาสักกูลีเป้าเป็นปัสเซียนินองเปียกเป้าฮีเป่ากันมีเตเลยตุงวายเตฮีเฮโนมังวมมังกังเตฮีเฮโนฮิเลเจนเปียนจีละเลียนสอมเลขัดนาบาเบลเต่าสังปีปนาเป่าองกิหอมนามะกิบุลพุจารีปัสยันทูมะตเป่านักกิเกมตัวเอปัสยันทูมะตเป่านับเปียงีตัวไอ้มันนี่นะตัวถูเตกิกุมโตดิ่งอีจีจงเกณฑ์กิ่งนวมอีคอยตกอีเก็บตกตัวเป็นกวดเตตาวัวนะฮียามอเป้าในมินำเตอินอิเทกูลีบาเบลตาวสังปนินะเป่าเป็นทักขัดทวงเปียงไงเป่าขัดอจังกิมไหลองกิโหเทลุเจียงอสุงะ
อามาอีเลยเละอสวะอาสงอะไรมาลเปียงจีไหนเว้น่าอุ้มเฮียมอเฮียอีกำสุงปนินะเปล่ากี่ทีไรเอ้ตึงบังกี่ตุนเงินเอ้ตึงบังอินนะกี่หัวเวปัสเซียนทางไปหนังตุงอินทักทุบเปล่าตัวมเต็กอิจัดเละอีกำมาลสงอะไรมาลตัวมจีไหนเว้น่าอุ้มเฮียลายมัลตัวอมเกยเล็บเปล่าตัวอมเล่าดิ่งตัวมันน่ะตัวลายมัลตัวอันในกำมัลมินำเตเป็นปัสเซียนี่นะอามาอีเปียนสักหิมันินตัวเป็นอาเป้าในเตไม่เกมาอาคุยดีงี้จิเป็นอีตาวัวในเปเปล่าของอาศิเทยเราดิ่งบางไงสุดเลยมั้งสิใบมาเฮียตัวเตะกิกุมโตโตดิ่งฮีหังจีตัวอิทุมาซาองฮิเลไอเลหิตกะป่าวองเปียนไงเลยป่าวขัดอับเปียงเป็นบางตัวเปียงคอมาเลยป่าวเปียนเลยมินำต่อเปียงคอมเตลเซมังมอเปล่าขัดอับเปียนเละมินำต่อเปียงคอมเปล่าขัดอับเปียนเละมินำขัดเปียงปะไอ้ตรงเด่นจังอ่ะตัวเอ็นอีเปล่าตัวเตเปล่าอีจิเตเป็นเปล่าว่าปัสเซียนินนะซิมเล่าปอเราเนี่ยตัวมันไหนฮิตกะอีเปล่าอีเก็บจริงนะดิ่งอามันถัดโลนั่นดีงะไอเป็นปัสเซียนินบังอังบ่อเลียมบังมินามังบ่อเลียมจิเป็นเทมาสักกูลีมั้งตัวจัดมาดิงังปัสเซียนินไอบังมินามังบ่อละเละนูเตฮะบังมินามังบ่อเรามีตีจางฮิโลโมเขาดูฮิโลโมสายจางฮิโลโมว่าไอเป็นปัสเซียนี่นะเฮีย historian เตนอันนักเกลนะบังเกลเฮียมจิเล historian เตนฮิองค์การนิ่งฮิเป็นเบลนาขัดนาไหนหินมั้งอิน historian เตนบังนักเกลเฮียมจิเลวุมสนินะกุมตุลขัดจักกว่าซ้อมเกลเล็กุกอะไรเกลนั่นเตของขังตั้งทัวอันสุดเตของมั้งอินะ century 9 century ไอเป็นจีนดุนกว่ามาโจกิจีอันนักกิอมตามอ่ะตัวมันไอเป็นอีเป้าเป็นองเปียนเขียดจังอ่ะปัสเซียนี่นะอัตโนมัติกาโจจิตองนับพงvuเอมอเองน่าอุ้มหัวโจว่ากิปันบางหางยามสิเลมินำกิบังเราไอ้เต้เป็นขังทูตกิสูดมินามิหิมานาอีขังทุกิปัตนาเป็นผู้โจปันกิปันเนี่ยตัวสงปันก็สุกินอาเบะไปสุกินอาบวนสีเงยังไงเตยอันเอาลักเกยอาวางเตยจะไปสุเกมอเตลสามังมอตัวมันนะเอ็นเป็นอิสานเป็นนะโจเป็นอิปูดานากิสาบางหางยามจิเลลายอีเกลเทมันอิปุยปาเต้นลานะพวกเจียงอากบางอเกนุเจียงอากจิลเฮ็ดเลยเว้ยอีปุยปาเตนโจวากโจวกมาเนี่ยเจียมอน่ะเตลเซียมุยาอังตุนอเมริกาน่าอุมุเลจงมอโจวกน้ำมูเจียงมออีป้าว่ามันถัดโลน่ะดีงะบางจะเก็บดิ้งขาดองเกนปักใส่เลยวกน้ำมูเจียงวกเพยจิเกี่ยวละเอ้โจวกจิแล้วจุนมอเปล่าเก็บดิ้งด้านตักตะไกเวตัวเอ็นเป็นอากรรมตัวไม่ไปจังอ่ะไอหินั่นเต็งป่ายินะอามีหินั่นเต็งอิจัดเป็นทุกปีนั่นดานากิจังขายมั้งไอตัวตรงนายเราจังสาวเกนนายเกนี่ป่าว่าเปลี่ยนเลยมีน้ำเปียงนี่นะตัวมีน้ำเป็นโจมั้งก่อยปัญหาเอ็นที่โจกิมูเฮียมจีเลยมังกังกำเกกเตมังกังกำเกกเตจิจังบริติสเตนอีกับมงเกมอนี่ดังนี่นะ
ตัวหุ่นหลายของกาลกับบูในงานซีละมาตาวนอเลนเจของอิมินนำอันนักเกลุเสียงนะกูกี้ไอเกลจีนจิของอันนักเกลโตโตเวไอจงอีปุยปาเตเป็นไอมินนำฮิมิมเป็นอีหินาอเกนอุดโลเตยอีฟิลโซฟีเป็นอีกามเสียนักคิวเกี่ยวขัดตัวตัวจงนุ่มไอนี่ของภาษาหนีของบางวากได้คิดเลยสองก็ไอ้ลอมเต้แค่แกนเสดานี่มั้งจิเสอะกว่ามันดงดิ้งจงหิงไงโลขัดมั้งอีฟิลโซฟีอีปุยป้าขังอาคิปันอีหินาเกนอุดโลเตกิฮิเสยไอมีเตเป็นตัวมันน่ะอีหินาเป็นมีมังกังมังวมไปเลยจงนักเกนโลกับมีน้ำมุตัวเฮียจีจงเกนงำโลเวตัวนี้สังกำนาก็เตะของไอเกลมีตัวเต้นเกนงำเสียวเวมออาปัวป้าขังบวกกิปนาสงไอเต้นตัวกิเกนงำโลจีเสียไอมันน่ะอีหินัตตะกาองกิขุมโลตัวนั้นน่ะลายบุตัวบอลายบุกเกลตัวเต้นะกูกีจีนจังนักเกลโตไอจงนี่นะกุมตูลขัดจักกัวกุมตูลขัดจักเกียดเละซ้อมเกียดเละงาจิกีมากิปันินะเลยตุงมินนำเป่าโตเป่าจังมินนำกันเขียนนะตัวด็อกิเมนทรีนักกิบอลินตัวตะกาอาซาเลียนตัวอาไซปีเป็นเกรลซอมจีไอเวอามินมาจอร์จเกรลซอมกิจีไอเวตัวอินเลยตุงบุบตัวไออินเดียกอลกัมเข้มเปว่าอมเตอาเป้าตุงโตนะอามินำกันเขียมาอินอามินำมินีเขียนนาเตโตตัวบางอาเป้าตุงโตนินกันเขียนนางนี้ตัวเป็นบางกุมินปับลิสกินเฮียมิจิเลกุมตูลขัดจักวะเลลีกุมาตัวpublication องกินเองตัวตะกาเกรลสมินะองอาตักเจียงอินฮะฮิกูกีจีนอิจิเตเป็นอามาวกับอักษับเจียงอินโซ people กิจิขัดองเก็บเขียนนะมอตัวมันน่ะไอเป็นอีตัวสวกมินมอไอโซเมียกิจิเตเป็นอีตัวสวกมินมาปไม่นี่จิเตเวตัวสวงมินนะเทียวยาเห็นขัดบังนักหัวปันน้องไปหัวเฮดเดลีน้องตุ้นจะมินดังขัดอ่างอมเทในเววะตัวจะได้นักกิจสำคัญเอามุเฮียเลยฮะหนุ่งอาเลยตั้งบาลแต่ของนักกิจสำคัญยานักหัวปันน้องไปเขียนเรียนหนูนะนามินุเป็นจึงคอยนวมบางเฮเลยเดลีน้องตุ้นแจ้งนั้นสีของอสวกอมเทมั้งแต่เสมังมั่งนุ่มไอเตบังหิวเดี๋ยวไอเกลภาษาเตบังจงอาคนละมาทางปีไอเกลเลียนปูทางขันเลียนบางเฮเลฮิตักองตุนเจียงโจนาทันจิของอาชัวกอมเทตัวมาบังลายเกลมิมาสเตยนะอาเขียนนาของกันโลวินอีหินั่นเรียนองกันโลหมอคุณอามาวมีตุงกันินตัวป้ามินตุนเกนเตนายนะเฮียเสียป้าบังเป็นอามินเกนเทยเราเวว่ามีขัดเคียงอะเทยเราวินดองอามันจงเทยคนเราหน้าปีเทยอามาเลียนอามินเลียนเทยเราไอ้จงอามาเป็นวายเตบังฮิตาเลมอกุมารหินเตองจิเลน่าจะเสียมั้งมอแกน่ามาเทยโลก็ดดเป็นนินส่งเทยโลมอเทยโลน่ะพี่น้ำมันกุมารจิเลแกนกุมารจะกาดกูเลยเว้แต่เสียมั้งมอตัวไอ้มันอิมินน้ำมินเอยาเลียนโลโตลายบูตัมปีนักกิบอตัวมันตัวนี้จังดงเข็นขัดเตอีนะ
à dầu mí chị điện bằng út kể lâu chị bằng dòng kiểu thế mà tôi mà là ấy bên ấy tê bên dầu mí mà hi hằng à chị tê hi chị bên phọc điện hi hằng na bao aman thật lâu na đi ngan nam min bên na chết mà sắc cũ liền à hiền liền tua chén điện tua rõ leo chẳng ina ấy sung again tuang mà bạc bên bao aman thật lâu na đi ngin min nam ít chị bên dầu mí bек mày tel xem mang mò ang dầu mí lâu cái tua min nam hình ít chị ông mày về ít sung á tua tê thu gen điên hiang min nam min la hilo min nam min banga sangin tua isan te pen a hi banga ngai sunin khát lệ khát lung sim ki el puak som tua in min nam pen ipau si sake si sakte min nam min a hilo ei le ei ki vo tom min te bang tây giang khono sai giang bằng à dim chỉ khó nghe mà tua tế bên để na mi nam min bên dầu pan ki pana dầu mi ikiti tang to nga ki pani pui pa ten dầu lá dầu bao dầu nghe na chi na pin mà ấy lệ min iki vợ to mà mẹ tua tế bên min nam min na hilo bằng hàng à tua min ấy lệ ki vợ tom khát thấy hiam chỉ bên linguistic time mà akisin tak chiang ina nam bắt khát na oswa thầy hàng ngõ oswa hơi ít chỉ đàn này i oswa ông tuam na hàng te akisin tak chiang ina tua bang à oswa tuam na pia mi nam khát ka hiu là cái chỉ thầy về tế bên mi nam khát hi chơi về bằng hàng à tua bang à oswa tua mà mi nam tuam đana cái ngại sun khai hiam ấy dầu mi tế tang thu et chang chim nuôi vốn tôi dầu mi tế chim nuôi bên na tiếng mà sắc há hi đi nghi về ipui pa tế tua tak panina hắc sat na anh nét tùy đòn hắc sat na hangina ami dòng itam chang à cuam khát ta lý lệ ngà kì bèl polin và ome anh tua hun lại khó à lắm pi chỉ lâu thế điểm cả mà cũng bay chỉ lên á chim nói à sa kỳ bạc gel tu ya kỳ thục ít bao nào có mi lâu yếm à à tua pen cái dòng chim nói chỉ coi mun gel tu ya chỉ coi mun chỉ và cần tét tét cái vậy chim nói pen à hoa tắc cái pen mò à gel tu pen làm giang khó băng này lệ akal pen mel nga zong phalo ding pen okay hey po Philip zong tungina den chang ina ma na khat ni mon hey ina akal pen tai nga zong phalo ding e bang hanga tua pau nak nei gel tu ya le chim noi ki kal pen nai chikin apia sa hang vom bi tam gul sia tang sia tamai chang a om namun wa hi cha pai khe ke lo an nek tui don jong aki ma pa ma tua chi dan ha ong om mu chang ni da nga chim nuai ya pau khat jang hi leng jong akuma sim akhanga simong ki khen chang i osu ong tua me na tel se mo ai le tây giang chỉ bằng khiên na cây rong đồng nghe mual bếm mà cây rong giặc pa ni đang ngà tây giang á chỉ na muốn mual bếm cái mual bếm mà coi muốn hiam che doctor bằng á pasien doctor sian pen đầu sian sia pau ya làm tiếng hi ni đang ngà tây giang chỉ pen
ให้เลยบางครั้งเตยจังกิจยากจิจังนี่นั่งไงปุยป้าเต้นเตียนจีละเตยสิงนัตมินจังกมนาหินตัวหางเตยจังจีโอ้ยลงซิมขัดเอมอเลยอาจารย์ก็มาเตยสิงปนตัวละกัดเตียงเตยน่ะมอเตยจังจีดานากิไลอาว่าเตยปูน่าจังเต้นมาบตัวอีปุยป้าเตบังมินำกิจิกันโตแหลงโจมะกูเจเลยมอเตลเซมังมอไอเล่ตัวนำบัดขันนะตัวจิบังออสวะอกัดหิโลเฮียวตัวอสวะเฮียวอกัดจิเลยอสวะจิตรงกิเห็นไรตัวเป็นอสวะบางหางองตัวเฮียมอิจิตักจังปอลขัดเป็นจางก็มันเตงปอลขัดสวะดอกน่ะอันเตงปอลขัดตุ่มดอกเตงไอ้ปุยป่าเตจงมั้งอันเตนnowอมัวสางดอกน่ะเตงอมปอลขัดอันเนี้ยมาเตงอมตัวเป็นหุยหนุ่งเจหุย in environmentally น่ะฮิอิเลเป็นตัวมอลสักทีนะฮิดานี่ตัวก็วิสับจะกับมั้ง social linguistic psycholinguistic เตะของ neurolinguistic เตะของอันนั้นเกี่ยวนะตัวเป็นตัวมอลสักทีนะอาคังบังจะเฮียมองไปจังเกณฑ์เตะนาขจัดทีเจลขัดไอ้กอลกำลำปนาเตนเฮียมจีลำไก่ตุนสุกเจเฮียจีพายลำมีตุนสุกเจฮัมสวกนั่นเตลเซียมเฮียมาเลยไอ้เฮียเลยเฮียไม่เวบางทีนะเฮียมบางทีเฮียนั่นแต่ละว่าเฮียมเป็นเฮียแต่น่ะเอ็มเป็นสายเดินไตอาหารเป็นอัลลัมก็กว่ามานะเตงเตอากอลก็มานะเตงเตมั้งตัวจะกางปกปีละมีตุสุกจังดีบทองเตเกลมังอินฮัมสวกวาเวลขัดไม่สวกตาฮัมสวกนั่นแต่ละมั้งตัวเป็นต่างลายกิปันอีกิเข็นค้างบางหลักเลยปอลเป็นอีไม้ลำนอนที่หนุ่งลำเป็นนอนเราวินะมั้งไอ้เลยกัสินลายอยู่นะ linguistic กัสินลายว่าฮิตเตอเปียนเสียกัสินลายอยู่นะเสียเตยนะอีเนวลายนะไอ้ทรงอีกิมอลจังขัดหัวพังอะตอมนั่นละมุตุนจะอีเกนโลปีแต่งกิเกนมั้งอะไรกันเลี้ยงตัวมไปตามีงาโจจังกันเลี้ยงตัวมตาอะตอมนะไอ้โลปีชัวเก๋มั้งอันนั้นนี่ตายอะเฮ้ยขัดจินหิวละอันนั้นนี่ตายจ้ะว่าอะตอมนั่นละมาหลงหนักวนเดียมของชัวดิ่งตัวเป็น environmental ของ control มั้งตัวของ control จังไงอีเตนน้ำมุนมินเตจังเป็นเอ็นมินำมินนักสักายนะตัวมันขัดเละขัดบางส่งกุยตุยเทโลขัดเละขัดบางส่งอามาเอาปอลกิจิเสมั้งตัวเตตัวนี้กิปันกิจินอนโลดิ้งไงอีเป้าปีขัดอีไปสักดิ้งตัวทุปีตัวป่าว่ามันถัดโลน่าดีอย่างนี้อี identity เป็นโซอีหินะเป็นอีเจ็ดพดกูลีตัวโซอีตักจังนะนังตีจังนังคนเอากี่คนเอาเป้ากี่ตีจังเป้าว่าจิเสกูโลอีโซเป้าจิเดียวแรงกว่ามาลุงซิมนั่นโลเอกว่ามากี่เหตุคันโลเฮทุยเกนเชียงซงตัวบางกอมมอนน่ะอิสานเทมินเป็นอี identity ไอ้เว้ยก็ลำเตเลวแล้วบางอย่าง nomenclature ของจี nomenclature อิสานเทเป็น identity นี่ซอยอีเวกอิสานเทมินฮิเป็นนั่นเตลเซมุยะเฮ้ยไว้ไอ้เต็งมั้งแต่ยังกิจเนี่ยจะแรงแกวุฒิกันเงี้ยจีบอะไรฮะจะได้ดีประธานป้าบังหนวกตายไหมดิ้งนี่น่าจะเสียมั้ยฮะน่าอุลเล่ตีจังเจ้าน่าอุลเล่สายจังเจ้าน่าอุลเล่คนน่าอุลเล่น่าอุลุดเจ้าโจเป็นอี identity ที่สอยฮีตัวมันเนี่ยโจตันอีตุนายฮีเล่นุ่งกิ๊กนอนแล้ววะอีโจอีไงน่ะเป็นโจไงน่ะโจมี culture
อีลามเตอีน้ำปวนเตเรามี traditional เจ้าสับขบปะดิ้งหิเลยอามาบาตัวเตจิเสกุโลเกาเลยปวนลายสนุกนิ่งเกาเลยไปเตปวนสินิ่งเราปวนอีกินเลยไปเลยเอ็นตัวปวนของตกิเดย์สอมไหลจังตัวเตงอีเป้ามังทั้งสักโจกิเคยมข้อมเทโลมั้งไอ้ฮีจิเป็นพออย่างยังตัวดอจังอีนะตัวจังตันเตลตังมั้งอีเป้าอามันถัดโลนั่นดีงี้นะตัวจิบังregional area อความกว่ามาอสวะตัวอเปียนนาหางาเป่านุงตาฮิสเลวเลยแต่สมังมอกกันอีป้าอสวะเป็นแต่ดิมกำบังเงินเงินตะเลหังสิจังความอาโจความจีว่ากูนกาลมั้งตัวอีป้าอสวะอีอสวะอัดตัวเป็นนี่นะเปล่าหนุ่งตะสักหีเจตัวบางอมโลกนาเตเป็นเปล่าปีจิงอมเทโลฮีเจแล้วเดียวอีสังเทเดียมมอตัวในเอียเตมอเปล่าขัดเบกอสวะขัดเบกตัวอีกิสับนาอีมินน้ำมินอะฮิโลว่าอีกิมินวอกหมอกเตตัวเตะขัดอีโอไก่เบกอีเวกินซุยเลงอาเวกอีเวกาสิดีไงอีเปล่าสิดีเตลเซมังมอตัวด้านนี้สังคัดเบกินไปเบกมาเลยหังเป็นอีเปล่าสอดนุงตลอดดีไงตัวองตัวบีดเบียดน่าเต็งเป็นเปล่านุงตาหินะมังทั้งโลกหินะไอ้ฮีจิเป็นตัวทุนี่นาเตลกิกดิ่งเฮียงตัวดอกเจียงเห็นนะอิมินนำโจเป็นอะฮิโลมิชชันนารีเตนอามาวี administration จะเรียกไง administrative power อามาวี area มินาอิมินนำองค์สัมมอกตัวกเกนอามาวีมิชชันนารีอีโจกำของตุนเจียงอะกัวละอามาส่งอไม่ไปเลยโจกำเข้มไปอุกเทลไว้เจียงอิมินำองละมาองกันโลจอยนะองก่อยโลจอยอามาวินเกนเตนันฟลามเกนนี่ดังของฟลามมาจิจังมินำมินนะใช่หมอขัดขายจิของคบมินนะฮิหมอตัวเตะของsocial linguistic กะอีกันเจียงอินะอีกันเจียงอินะเปล่ากันนั่นละไม่กันตักเจียงอินะอักเขียนนาเตเอียดเจียงเขาปีมินนะฮิเลลิหมอแกมอแต่เสียมังมอตัวไอ้นี่ด็อกิเมนต์เตะของอะจงอามาเอามาอินอัตัวอามาวิไวหอมนัสุงมินเตมาจังอินะอาหัวองวอเจียงฮิกยังจีเลงจงฮิกิเซลมออีเตลเซียมยาตัวบังนิวหางขังโนเตสุงตูหุนเจียงอินะพุ่นน้อยนะเจียกบังเจียงนบนัดตัวมทำไมตัวมันไอ้ขังโนเตตัวเนี่ยฮิตกะขังโนงมเตนะอินุยป้าเต้นเป็นจิงมาไทยมาเจียงไอ้จงอามาไม่อามาสังอินมอเด่นมาเจียงจงอัฐลปุกดิ่งจงอีขัดเทียงไอ้จงตูหุ่นไหลตะกะเลยตุงบุปะองเอ็นขังโนเสียมสินเตเปกมาอินอีอมน่าหลายอีเกลจงกำมีเปล่าจงบางอีจีจงเห็นนะมอโจเป้าโจไล่โจมีมาจีนะไล่บุคองบอละขังซ้อนเตอีควอลตักเลยตัวกัลส่วนหุ่นหิตายตัวฮิแกยาฮิเดนามิน้ำมินเนกุลเปล่าอามันทัดโลนั่นเดียมิน้ำมินเนกุลเตละกาเอเลยเอกิวตอมมินเตของมิชชันนารีเตนองวตอมมินเตของเป็นตัวเตอิวตุนสักลายซะเอสุงอิวนิติอมโลดิง
อิมินามากิปุ่มขัดนางอมโลจากอีเป้าเกมขอมเทโลดิ้งข้างอ่ะอีเก็บขบเทโลจังอ่ะโตมากี่เข็นดิ้งข้างอ่ะอะตอบน้ำมังทั้งดิ้งเลยดิ้งตัวไหลจากยุโรปกำบังอ่ะอามังทั้งเด็กอามังทั้งดิ้งอ่ะยูเนสโกบังเงินอาจจะเตะเปล่าตั้มเปียวไม่ตัวเป็นเตลหวยมากไหมตัวมันเอ็นอีป้าเป็นนุ่งตะสักจดิ่งมั้งสิสักจดิ่งจีเป็นอิมินนำมินตุงตัวน่ะเตลหวยมากไหมจีเป็นตัวพอกิเลหังจีอูถวยสายอิงนี่ดังไหลนะอิเทอิโลลายินเป็นนาขัดเปลวเป็นตุนอัทูซะตาอิเตลตักเจียงอันนุงกี้ขิลวะไม้อันนอดงำขังโนเตอีดิงพาสตอร์เตอีดิงอีลุงซิมะนี่ดังอ่ะอีเจ็ดมาอ่ะเกยตัวเตฮิเวงอจิลุงซิมอีเนนเตของเป็นไปหุ่นละมาตาฮีจิเป็นพอกแรงอูถวยกระไซมีนัดตัวเตปันสนาอิสุงเป็นที่ด้านน่ะองกาบมออิเตลเซียมยาป่าวกิจีเป็นป่าวอนุนตักเทคนาดีงา variation ปอลขัดไอ้ตรงนี้นะอีกัลส่วนนะปอลขัดอันยำเกียรติจงเอาจงกูไม่เทไอ้จงอ่ะตัวหุ่นตะกาอีดินมุนเลียนบังอ่ะเอ็นเลวจินบางครั้งอ่ะกิปุ่มขัดเทลบางครั้งกัลส่วนคอมเทลอีป่าวอีดดันอีป่าวอีดดันตัวมเตกเนื้อที่จะขายป่าวอีดอีเววะอัตตังใจจะดิ่งอ่ะป่าวอีดดันอีเสียมดิ่งกิสมัยตุนเดน่าอีเกนเต็งเป็นเอกจัมพุลินองเกนกิกตะเลงลายเสียงทองบางไอ้จัตุอีลาบูบางไอ้จัตุลายเสียงทองขัดจังคอมลาบูขัดจังคอมเทอสุงาเอเป็นอิมินัมมินะฮิโลดานขตาถูวีกินกำเต็งฮอลซอมจิเปมาเป็นมันทัดนางขัดอีเปาสีนางปอยตัวบังไงสุดนาอีเนโลลิงเป็นอีส่วนอีขากเตขวาลิงอีจิเลตัวกัลอีส่วนงำกิสัมดิ่งฮีจิเป็นตัวพอกิกดิ่งเฮียงตัวมันละเปามังทั้งสักเกยินน่าหิน่าดิ่งอ่ะอี identity โจอีหินะกิตุยพุ่มดิ่งนั่งมินเล่าเปียงกิสับเป็นน่าอูดเลเบลสอยตายเลยเล่านังมั้งเกี่ยบังไอ้โจมีเตเป็นอีเคลเงกเบดานขัดเป็นอินุยปาเตอีปูเตนมินเด็กตะกาสเลบุลทุ่มของอ่างพัวแกเกี่ยบังกตาเตต้องขัดวิจังกตาเตน่ะสนินจงกามินตักปังสามกงจิเกยมั้งน้อยน่ะปีนน่ะมินตักสับดิ่งอ่างพัวกิโลมั้งเจ้เกี่ยบังเบลน้องยีตุเลดาลเสียนเปล่ามังจิเซลแล้วเจ้น้องยีองง่ายองจิดิ่งไงเสียนเปล่าของกี่ดักเป็นตัวที่ปอลกี่กระซักหนกพิโลกับปีกับปุยน่ะตัวเด็กเราอันเนวของอากิสัมอันเนวาสับนักวูตัวเละนามินุนาตูนาตาเตนาพวกกูจังอามินเนวดิ้งหินพวกสุกเจียวแล้วแหละตัวก็เกณฑ์หนกในอีฟิโลโซฟีอีปุยป้าขังอากิปตาอีฟิโลโซฟีอาหอยเราปอลขัดเตบังจงอีนอลหินหุ่นตายไปขังโนเต้นตัวของจุยเราดึงมินามินาทางเดินตัวก็จีเลยเฮ้ยทางเดินตัวที่ไงฮะเล่นลุยเพรสโลจีปะเลี้ยวดิ้งไงตัวบางไอ้กิแขกที่โลมันไอ้มีน้ำสงะอีเปล่าอีหามอีเงี้ยน่ะเตะเป็นตัวเนียมเดี่ยวไอ้ละไอ้อีกินเนเดี่ยวไอ้ตรงอาริจัลละเกียมเดี่ยวตัวไหลตักเลยตรงบุบจงมีเตะกัลส่วนหน้าตัวอีเตลโลมันไอ้ตัวนี้ไอ้หนูเตะบางจออามินทักคนสำเร็งองซิมเหมาะเลยเตะบางจังไงก็เลยใส่ทองอ้อยมั้งก็เลยใส่ทองอ้อยอีซิมเหมาะเกียร์กันไงตัวเตะของอิโซป้าว่าอัสเตนดาเดนักสั่งมาไหม
ห้อยสั่งมาไหมไอ้ปอลินน้ำมีกิจีนขัดตินอีอสวดานี่น้องเปล่าเลยองจริงเสียน้ำมาเปิดจิมามินนาป้าบัวอสวห้อยสังจัดปีเลยลุงดำโจกดิ่งอันนั้นเป็นไอ้อีกินเองมังทั้งสั่งมีจัดที่ผ่านเราได้จังอันนั้นเบกกินจังเลยจินนั่นนังน่ะสิจังน่ะป้าเบยดีไงที่หลงมั้งมีน้องจัดปีเลยขุดเบ็ดดิ่งของว่าปังสิมมากีแกขัดเบยตักเป๊กชิมเขาอัตัวเป็นน้ำมาจางนั่นละจึงทำเราอีน่ะพุนนินอินกวนปีถึงโตกิเสียหลอกขัดสุดเลยไอ้เรามีเต้งไงนะตัวเตะของทรงเตะหวยมาหม้อตัวมันนะเปล่ามันถัดหลุนั่นเองนะอิมินำไอเดนติอิมินำฮิลโลมินำบางไออิสานเตเป็นข้างโนเตนนอลหินหุ่นตาอิมินำมินฮิลโลด็อกิเมนทรีองเกลเตเป็นข้างโนเตนไลเด็กตะกาสิมาตัวเตเป็นอีฮีนาอีไอเดนติตีมาจังอ่ะด็อกิเมนทรีบอลหุ่นตาลาเบลสักยังไงเบียงนักของอาจงกิเปดียังไงไอ้จงมีขัดนาฮีเลยด็อกิเมนทรีขัดบอลแล้วมีขัดนาฮีเลยลายบูขัดเตะเกลซ้อมตัวอินี่มีน้ำเป็นเกมเบคีเฮ้ยตัวป้าเสียนอใจเหี้ยดดเป็นเป็นดามายป้าเสียนเนี่ยองเซนดิ้งไงตัวเป็นไอ้จงตัวเป็นมีนมุเทโลยังมั้งมุเทโลเอ็กซ์ซอนเป็นป้าเสียนตรงป้าน้องไปดิ้งอิงเอ็ดดิ้งไหมไอ้จงมีน้ำดังจะเดียวอากลวายจีดิ้งยามังบ่มังกางเตะของมีปิลมีเสียมเตมุเทดิ้งด็อกิเมนทรีเป็นอีบอลกิสามีตัวอีบอลนั่นเตะมินตัวมไอ้มินฮิคอลโลอีมินำมินโลเตจัดจิของเป็นอ่ะป่วยไว้ Linguistica Conference มุนตั้มปีกิเตลเชียงใหม่ของจงฝักกิไปมาเลเซียของจงฝักกิไปมุนตอมกิไปเร่งกุนของจงฝักกิไปมินมอไอ้บัวไอ้หวยองสักเตยดานมอมีปิลมีเสียมเตนองเทยโจโลเวเมลโบนักกับprofessor ป้าบังุนฮะน้าบอลละน้ำมินุตัมโลมากิเทยโจกิชีขัดดงแรงอตัวเหมือนขัดดงแรงอตัวเหมือนน้าป้าบัวไอสุดเจละกิบังอาเขียนนากิบังpronunciation ตอมอากิบังเหล่าจิก็แม่ไอ้ตรงspelling ละกิบังเว่น้ำมินามุนนั่นแกนุจะตัวมขินน้าบอลใส่ฮักกูเดงเช่ตัวดอกจังอ่ะมาอีสอร์เฮียดร. ฟิลิปมางินซงเสียมางินซงเทียนชินเกยงซ้ำองละเป็น professor สัจเดบากิจยามาลูเดียนาเตฮีนะทุกคนส่งอามาเฮียเป่ากันนั่นละมา North East Language Development ละมา advisor ของกินในเวตัวป้าบังเป็นอาเกนจังอ่ะองหลงคำพีนะ you people ใจว่ามันno มีเตโมจีอามันเป็นล้ำก้าของกำสุงอาเป้าเข้มเปียวขัดตามูเอมานากเตเป่ากิเทยลัวตัวเหล่าเต้นส่งเป่าขัดบอลเทยมีน้ำขัดตาไปซ้อมโนเป่ากิเลตกูลวินโนอสวะจันนักเกี่ยวจังอ่ะกิโหเทยินมีน้ำขัดมินจัดดิ้งอูดเราบวยทักกุเตเจียมีโจเป่าบังซังข้าจะเจเนี่ยบวยทักกุเตเจียเนี่ยไอ้บอลมออีกิปิลสักครั้งมีบวยทักเตยมีกิทุตัวเทยเราถูกันเมลแล้วว่ากิปิลสักเทยไงแล้วว่ากิเทยสักกันเล่าเปียตัวมันหนามออินกวนส่งของอีปอลปีส่งของอีกำส่งอบวยนาตัวเองหนูปีเตบังมุนขัดตาบากได้ยินมีขัดจินโอ้ยตัวตะกัดตัวจีหิเวอมอจีนะหิมอจีนะจัดเจียนคนละเวอินตุนจังตัวป้าจีน่าหิวตัวจีหิวดำโดยน้ำตายผิวไอ้จีมันจัดเจียนเราอินตุนจังอินคอนเฟตนู้ตัวจังกระวังนะตัวป้าที่มอสิตาจีเวอจิมอตัวบังโตหนุ่งตัดเดยอีตัวเนี้ยมไรนะฮิเตของหนึ่งเป็น
บังจีเดียงไวรัสมาฮิตเตะของตรงอีกบอลพัดเกียร์ฮิเลอีเป้าเป็นมันทั้งดิ่งตัวมันฮิตเตะของอินจงใส่ขบาน environmental assimilation โอ้ไม่ historical assimilation political assimilation อีเป้ามันทั้งสักเกนี่อีจิเลอีเฟกากิปุ่มขัดดิ่งอีตุยตาเตอีเป้าหิลตั้งดิ่งมาไอ้เล่สอดเด็กตายาพะมุงมาหอยเล่นมั้งตัวบางสิ่งเนี่ยปาริกราฟขัดจะอุปนิยังไงมินนำขัดหม้ออามันถัดโลนาดิ่งช่วงไงหาดกิสัมหมายสอนกระตุนเจริญบางว่าก็ผู้จางเนคจางเตะของตัวบางสุดท้ายอีละเสียมหน่วยอาป้ามินบางอะไรเฟลตปัสสวนคำเจนส่วนเตะไอ้ลำกะลำเตะหม้อทุ่งไงอีฮาดเหล่าเขียดด้านกระตุนเจริญบางว่าในคัดส่งเก่าหมดจะเก่าเพกอเปเสียเจนงหัวจิตังหัวนกปอลบังจะเสพสุมในวันนี้มีปีจึงคัดไปแค่ดิ่งแค่ปอดแค่องจีเดเนี่ยกลุ่มลีกลุ่มงากงหิวเลยมั่วยิงสังในกว่าที่ดานาหูลิมาตูเป็นนี่ตั้งในกว่าดงบังตุโจตาไกเววะตัวที่บังเตะเบกไม่นาเลียนเบียเซมโจนั่นอันไหนหมอแก professor เตะบังเอาเมนทูเกนแค่นิ่งแรงส่งไปเขียดสั้นแรงเหวไงกูเลยตัวอีไงเป็นส่งปิลนานะหิมอกข้างเราเตะบังหม้อถูนักที่อุดตักคนเลยถูง่ายเล่นแล้วจริงฮิปปี้เตกผู้เตกเตะข้างเขาเอาหน้าถูแกนสักแล้วจริงน่าดดเหลาตันองแกนดิ้งตัวสงะนั่งปิลนักเกี่ยวดิ้งขัดองสวกอมดิ้งเดน่าปลูน่าลายกระดาษเปลี่ยนบางส่งปอยนะหอย professor เต้นส่ง again ขางไงเหลามั่งอะไรบุกซิมนาเตละก็อัดเตลข่าวตัวไอ้มาอะไรเดี๋ยวมองกันตัวไอ้มาละช่วงไงหาดส่งอีกสิ่งดีไงจีพอดึงยังมั่งอีน่ะเปล่ามินเทตาตอมเทสุกตาตัวไอ้เลยอะไรเป็นขังนกตัวลายเสียงโทสังกะเตะของมั่งอีน่ะ reference ก็เกิดคิดละอมินตัวบอกนิ่งอดีตเตน่ะกันเด้งไอ้จีนองวัดชับเร็วจีนวัดชับฟังขังนิ่งมั่งต่อเป็นโน่นนั่นนักเกมเร็วจีนหอยดิ่งนี้อินฮิตตะกะเกณฑ์ขินหมอกเลยหังกิโซเราดิ่งไงมั่งอินตัวไอ้เล่นำบัดขัดหน้าเป้าบังเตนสิสักเทบังหางอีเป้าเป็นสิเทหมอกตัวนำบัดขัดหน้า environmental เดี๋ยวไหนเกณฑ์มั่ง environmental ลินสิสักเทบางอาตุนเดลิอัมเตบังenvironmental นาวปังเตอปอดุจังข้อหลายบางอวากจังเป่าหางสันตะกามาวินเกณฑ์งำเราดิ่งไงเว้ยวายเตะของอินอวอกดิ่งเราดิ่งไงงอเสียมินเสียมเกเลวายเป่าองจังดิ่งตัวองจัดตุจังอวายเป่าองเสียมมาจังข้อหลายองจังนางมาดิ่งุนอินองตุนจังจงองจังอุดดิ่งุนอินสุงนัสนะองจังตัดดิ่งมาตัวจังฮิตตะการดงอ่ะน้องเตบังแกอินเดียมภาษาน้องฝ่ายเป้าเสียมจะดิ่งในแบบฝ่ายเป้าเล่งน้องหนุ่ยสันดิ่งด้านุกะทิมันฝ่ายเป้ากำขัดจงเกณฑ์งำโลเอเกตุนไอ้จงอีเป้าอีเก็บนาดิ่งอีตุยตาเตฮิตตะการอีอมนามุนปานินะบังตันาอีเป้าเป็นจัดปีดิ่งบังตันเป็นอินสุงและอินปวอาจัดงำเทคนาดีหุ่นปั่นละดิ่งกายยมสิเป็นอีปาวอามันถัดนาดิ่งต่อเป็นอีตาวันฮิเลียนไอตุน environmental มั้งตัวขัดตุนเจ้าเป้าเต็กๆเฮน่ะเดลีปนับเพียงแค่ลำกัดสวกเตจงที่เดลีปนับเพียงแต่องตุนจังโอกาสอยู่ตัวมก็ไปหมายกันเลยลำกาฮองมั้ง
ตัวเป็นอดตานห้อยตักอ่างถิกนาดีงูนะเวียนลำเจียงบางจ่านุ่งตะสักดิ่งจิดันลำเกนนี่มั้งนำบัดนี้นะป่าวอัศเทนะพอยน์เป็น lexical assimilation lexical assimilation ใช่ไหม LEXI lexi CAL lexical assimilation ตัวเป็น lexical assimilation จิตักเจียงนี่นะมีกำมัลเตของอีเกลเจียงอ่ะมาเอาเกลด้านนาเกลมั้งขัดนะตัวโตเจียงนี่นะอันนี้นะ lexical assimilation นะไอ้ป่าวะนี่ดังอีเกลไงซา spelling อิจัดเป็น literature เฮียมมีปิลขัดนะไหลหมอกินตัวจุยกอบนะตัวของอีจุยเป็นนี่นะอิมินำสุงะอีกิเกนเหล่าห้างลายเกลกำป้าวะกิเอลปวงนะองตุนมอตัวเป็นดำหาตอนนี่นะตอมนะอาขวาตุยาไอ้เกลอาอูนาวะไปสุกินลายเกลกำมัลกอมะกิทุตัวนางอมเราตัวจิดานองตำเดวอัตำเดวสักลายเกลมีเตอิสุงะอัตำเละตัวเตหางอีเปามังทังเทฮีจิเป็นตัวพอกดึงเงี้ยตัวเป็น general อะ across ไอ้เปล่าไปคิดหรอนั่นเตลเซมมอกะเกนไอ้เปล่าไปกะเกนที่เรากะเฮียไอ้ตรงตัวกะเกนหนาปันไอ้เปล่าบังจิดานากิเกล่า spelling บังจะกิไหลกลัวปันนั่นไหลน่าอินโฟไอ้ดากอยตันตุงเฮียมจินามุนาดีงูนะตัวกองเกนเตเป็นยูนิสโกอีนะ2023อ่ะเปล่ามังทั้ง point เดียอาเกลเตกองเกนตัวดอกเจียงอีนะตัวบังอะไรเกลมีอิมินำสุงอาเตกิทุตัวเรา spelling เกลด้านสองกิทุตัวเราองตังตัดเจียตุเจียงอ่ะอูเลนาวากิกุบนาองมินตัวเป็นนินกิอุยตุยสักเราเบียงนากิเข็นกิกอมนางขัดไว้หอมเลยต้องอัดตัวมาอินะเห็นมั้งกลมตัวขัดสักว่าตัวนี้แหละซ้อมเลยตัวนี้แหละซ้อมเลยง่ายเลย was Bengal election ลายกิเตลปีนะเบงกาลีเตเลยเบงกาลีเราเตกิสาดก็มีน้ำขัดเตะอามามีน้ำขัดอามาเลยมากิสาดก็ผลิตเตนะสังนองตั้มปีสีตัวเป็นอากอสอากิจังไงอินเดียกลุ่มเพี้ยนส่งบางจะได้หงำแล้วเว้ยอามาอุปาวันนักกันเข้มมาซากรามาอันนับบอลมาซานอมจอมสกีดำไหลจังอ่ะหัวปังไปน้ำมันวัลเลมโซเวมั้งตัวของไอ้มีน้ำสุงาขัดเล็กขัดกีเอลพวงหน้าของเอ็นแล้วจริงอีไลเยลสเปลลิงเยลกีอุยตุยเหล่าหน้าของนั่นฮิลลีอารูดกอสตักตังหัวตัวไทยแรงอูช่วยไซน์ตัวจ่อแจ้งนะอาทุมนะนี่นะท่านมอยจ่ออาทุมนะ political assimilation ตัวไล่ตัก situation บ้าง political assimilationฮิเป็น situation มาเห็นนะนักเรียนหลวดทรงอุดคอลเก่งได้ทรงนะอาศัพท์จะกับปอยนะเอามาอีกเชียงกำขัดมินำกวลขัดมินำบังสะเฮียมอมดิงกวลขัดมินำบังสะเฮียมอมดิงไงมาตัวอักวลามินำเตสุตัวเสียมในงานเสียกิปอลเทโลดิ้งอ่ะสุดตัวเสียมกิฮาวสักเทตัวเป็นเอ็นอาเปาละมาเอ็นละวินไอเอคอนมิกลำซุมบอลปลายบอลนั่นลำไอเกย์เล่บางเฮียมละมาเอ็นขากระเป๋าเก็บนั่นละมาเอ็นขาเราเปล่าละมาสูดขาเรามั้งกิปอลดิ้งมาหีจิปะนาเตของตัวเตของทรงกำเป้าตั้มปีเตมันฉันนะตัวเป็น political assimilation จีตัวหลายบางทางสักมาฮิloss
dead language and lost language อะมอปอยนะ political ตัวเป็นในงานซีมีนำดังขัดนะกี่ปอลิงจิดิงไอ้สองอามาเองเลยอุกสอมดิงไงแต่เสียมังมั้งไอ้จะเอ็นละอามาลุงซิมตองมูเหล่าดิงไงหิมะวิอจิต่อจุยดิงอะตอบนะสวดตังนะบังนาขัดนี่เนี่ยจังอามาวินอามาบางสัตว์ปีมีเมกดิงไงตัวจังไอ้เปล่าเทนอนเหล่าดิงไงจิเตปอนตัวเป็น political assimilation ตัวจังอ่ะเฮียบางจิดิงเฮียอีกิมอีกียงอ่ะอาตัมสเตมาไอ้ตัวที่แรงอ่ะบางตัวจินแต่จีหลับท้องนะแต่ของตัวต้อง political assimilation point sub point อ่ะอมสุงมาตัวไอ้มันอ่ะฮิตเตของอ่ะอีกิเวนมาดิ่งกิสมาฮีตัวไอ้มันเนี่ยนะเลยตุ้งบุปผาอีป้าวมันถัดลุน่ะดิ่งอินไอ้โจมีโจตาเตนบางจีน่ะป้าวตุ้งโตนี่นะที่หัวละข้อมาป้าวตุ้งโตนี่นะอิมินำขังโตสัตดิ่งยามมินำขันโตนาตักเป็น economical ขันโตนาฮิโลวินะอามินาโอมาฮีมั้งไอ้เตเป็นอักเขลเทปะเหลามินำเตอาเจนซิมิมฮักษาสัตว์ด้วยเตไอ้มินำเตเปล่ากันมีเตนะexampleละอักเกลกี้อักเกนกี้ขัดเป็นมิโจเตบ้างมิโจเตเป็นนี่ดังนี้นะอาปาวุดุเลียนตรงกี่ใจแต่เสียมังมั้งตัวอักกิจิลายวัวเป็นอับปูและปาเตอินะลายอักเกลเทมาของว่าดุเลียนตรงกี่ใจไอ้เลยมังกังกำเกกเตงตุนเชียงบังกี่จีมิโจตรงที่เดียวเอ็มเอาจีเดียมตัวเทียวตัวเจ้าอ่ะบางจีMNF เตงหัดตามิโซตรงจีเดียวันตุนอะไรบุตรแต่ว่ามิโซตรงมิโซกันนี่กัมเมลทราจีมาอยู่มาเปลี่ยนไอ้เป็นให้เรามีจิตวินปอลขัดินจินปอลขัดินหิมะมาไอ้ตัวของจิเซเซนกุมสุกสอมเด้เนี่ยกี่กายสุกสอมเซลกี่ไก่เต่าสอมเซลตัวเตะข้องห่างอีปาวิหามเป็นปัสเซียนี่น้องปวดปีดิ้งสังปวดปีเทลมีนำดังอีกีมีปามาเตียนส่งองปะต่อยปีดิ้งด้านะองปะต่อยเทลตัวมันอะฮิตกับอิเตลมาดิ้งเลยตุ้งปุปะโจมีเตนอิเตลมาดิ้งขังโนเตนนัดเตลดิ้งอุเป็นอีปาโอสวะเป็นอินสุงตนาอิจัดดิ้งไทยดิ้งอีขวดเจียงไอจัดดิ้งไทยดิ้งขบป่วยอีตุนเจียงไอจัดดิ้งไทยดิ้งปุลปิดตุงปับลิกสเตียอีตุดเจียงอีดินเจียงอีจัดดิ้งไทยดิ้งกี่จงตีจางกี่นั่นแต่เสียมั้ยตัวบังเข็นเตลเล่าอีมินำสงอากิปิลสักอากิเทสักอีตัมมันกิปุ่มขัดนาอมโลไอเลยกิเกนเสียไอเลยกาลบังอากิเอ็นตัวเตนอีเป้าบังทางดิ่งนับเป้าอามันถัดเงยไอเป้าอามันถัดเละนางเงยนาองมังทางดิ่งนางเงยนามันถัดเละนางจงอามังทางเกนเตนาขัดองเกนหลายดิ่งมหันมากันดีนะมังกังตั้งวาลสวกสอมเอลเบียสินลายเทมานุเตโมเข็นขัดยิ่งส่งสิมขมาอีทิ้งเวอามาเป็น English gentleman สวกสองยี่ละมาใบเตะกิจดันเตะของกิจดันเตะของอภวนเตะของสิลุดแล้วเว้ยเน็กตายของออกทัดอันว่าปาเตะเคียงอภวนเลยนางตัวเลยนางจะสังเงเนี่ยขาเกวกิจมอมังกางเต้นหนังเปลี่ยนมังกางมีเหล่าในจิตเตยินองกิเคลียนนงตุนกิกจังกำเลยตั้งอะไรลุขวกเต็งปิลนาถึงสัตจังFather of the nations ว่าแกตัวเป็นเตลไว้มั้งตัวมันอีลุงซิมตังใจสักดิ่งเฮียกวลเนวขัดลุงตังโตน่าเซมเหล่าดิ่งห่างกวลเลียนเปียนะ
na sem ding zo mi khang no te i ding pen phok ding hiang chỉ mà tua hi le i pau pen mang thang lo ding hi pan a hi chỉ phok leng mu roi ka sai mun khen khat khata khen khat te pen gam ba khom ho khom leng ki me sei na bang a mi nam dang pi jing zo deu te khiang khong i tun chiang a ei zo suan akitite i mentality i pai ding i philosophy khat i pai ding pen i pau ki bang i oswa i pau ki bang na pi i ki chiang a pai kho min thum le li hi leng ma cái bên tua hi nghìn tua té hi cái gì sẽ vậy mi dầu té không y gam ang bay lệ mi dầu té xuống à vậy em mà cái té không bay chẳng à lại té trong mấy vậy mà ra không trong mấy vậy mi dầu cắn như chỉ lên lui vậy mà ấy bên à tuam anh nẻo nẻo cái bé sụt cái bụng khát nắng là ghen mà ấy tiếng mắc khen tôi mà là bảo để hàm chú không ghen to khăn tụ na cái bụng khát na i này thì nó gì ngà i ideology i mentality tâm pi tak phải đi ngồi mà hi chỉ tua nhận định hiang tua đó chẳng như na political assimilation to bằng tiếng to thum hiang công nghệ tua đó chẳng như na Paul khát bel natural cause omin tua te bel tuân khen te nan ấy mi bang kitam sang ma mai na California hi ma le California tang kat na copy kat na bang ikitam sakang a ei teng hwa akang na tenga teng leng kidim lo di nge ta khat thu a tua bang te pol ongom phat level i pau pen ut le da le mang thang ding chi pen mo unnatural cause pol khat ome ai zong ei ya te pen unnatural cause hi loina ei le ei a cause ki pi ai aman that na ding lam pi ton tua te giật lộ đi ngay hi chị bền phọc đi hiang tua đó chẳng nghĩa là tua ý kiến tế panin na kia nôn là ít bao aman thật lộ na đi nghĩa na bao bài zia chị cái à mi nắm lệ bao bài zia chị chẳng mà ít bao bài zia tóm khát ghen lại đi tua chẳng nghĩa ít bao bằng chị protection and preserve này đỉnh chị tộc cầu nông dầu đỉnh so nó lâu ít bao bài zia ít tel mà đỉnh khát omina ít bao bài zia ít tel na đỉnh in ít bao bài zia ít tel na đỉnh in à bằng cái samyam chỉ lệ ấy Tibeto-Burman languages te pen chỉ này ấy bên bao cầnนั่นละมา Tibeto-Burman language กิจใจเว้ยนี่ดังDr. Professor Dylanสิลองไปหลายนะโน้เป็นทิเบตมินำปันกี่ปันเบลฮีดิ้งนะฮิวนะทิเบตมินำนะฮิอุลเลฮีเราอักิตลนะดิ้งนะอิงเอ็นไปอิงไงจีเวลมั้ง ing เป็นไอ้เหี้ยเลยตัวกำมัลกวนเกมลายตู้ป้าจีบังจงหัวลำเป็กปันอีเกนสุกนะฮิตัวแกปัสเซียนเบลเปล่าเช่นหาวตรงปันไหนที่กำมัลอิ่มไว้ปัสเซียนเปล่าเช่นหาวปัสเซียนจีของจงซิมมาไว้เลยนี่ถ้างานเอ็นปัสเซียนกำมัลกินในเราลุงใจจีของอากิจีเมื่อข้อสิ่งลุงใจเจียเปล่าเช่นหาวเป็นชิ้นหาไหนน่ะวิจารณ์ในยินกริบมาเบียงนางหมู่จังตัวปัสเซียนเป็นกี่ถอยจะดำเทกี่เลยจังองดำจังตัวองดำสักเป็นปัสเซียนเห็นจะตัวสุงปนากอดเป็นเอ็นปัสเซียนจะสางไงมั้งเปล่าไปเสียอิทธินั่นเองเอเป็น Tibeto-Burman languages เตเป็นอีเปล่าอาศิษสักเทปอยน์เลียนตัวขัดอมแล้วไล่เก็ตมีเตียดิงะตุนปอลขัดเตน่ะดอบุลฟาเวลของจัดเตะกุลจิโมกิบิเอียเป็นเปล่าโอสวาฮิโลวินเปล่าโอไก่ Tibeto-Burman languages เตเป็น tonal languages กิจใจเว
ตัวมันอิลิเทรเจอร์มาไกปอลขัดเตนะอันเล่าเที่ยวอันจีของเป็น analysis บอดี้โลอามาวิขวางฮิดานะอามุนัดจังโตอาฮีนะยาเตเป็นอัฟฟาเวลียนะอีโอเงียมินเพยินสังตัวมันนะ linguistic ตอนไปด้านเป็นเตลหวยมาไอ้จงอัดเตลโลเตนจงอัดให้ใบเป็นดิ้งกระเป๋าหนุ่งตาเห็นนะจุเล่double vowel สั่งเวทเกี่ยวนักเกี่ยวนานะวะตัวนี้ป้าวงเกมดิ้ง double vowel นี่อีป้าวเป็น solve โจโลแต่เตลเสียมั้งมั้ง solve ก็จิบางจุดยังไงฮิตเจียนโจโลเว้ย double vowel เงี้ยเก็ตเรากิลเกลเป็น double vowel ตั้มน่าจัดเซมเลยนะป้าวเป็นบางจัดตะกินกีดสักกินะลิเทเรเจอร์กี่เวสักเล่จริงๆอัฐัดในฮีจีเป็นกี่พอกดึงยังเป็นตอนนั้น language ตัวมันนะตอนนั้น language จะไม่ได้เต้นตอนนี้เบ็กเนี่ยอามาว่าเป็นขัด vowel บางหิเลเบ็กจังดิ้งอสาวเป็นนะตอนอสางเป็นนะ double vowel ก็อิเล็กกิจยันจะเวมั้งยาเตเป็นตอนทุ่มเฮนเดอร์สันนี่นะคุมตัวขัดจักกว่าซ้อมกุเลงไงนะโจมีเตตอนองกันนี่นะอีป้าองกันนี่นะตัวตะกะนอกเป็นตอนทุ่มในอยู่เจจีไม่สอดกระตุ้นเจียงอินคุมตัวนี่แหละเกียรติคุมินะมาดัมเรคาสปีดไซน์สานุโตเก็ตเลววินโอ้ตั้มปีคุมินกักันุเลยเฮนเดอร์สันมุมาน่าดิกหลายตอนทุ่มมาดิกหลายมั้งอินตัวนี้จังต้องไอ้เป็นตอนทุ่มในเตยตอนนั้นทุ่มในเตยไปเป็นเนียมเพย์สางแต่ละสามังมั้งเกลนั่นแต่ละสามังเนี่ยเกลอัสเปลิงกี่บังเกลอัสเปลิงกี่บังอะไรเนี่ยเกลอัสเปลิงกี่บังไอ้ตรงอีโอเป็นเตเป็นlong sound short sound ฮิโลวินะอกไก่เปล่าฮิเชลตัวอกไก่เปล่าเตเป็กใหม่นะนอมจอมสกี father of linguistics จีนะนอมจอมสกีนะทิเบโตเบอร์มันเปล่าเตอินะอามาเปล่าจุยนะเอาสาวเลยเอาตมเปล่าวะฮิเกนอกไก่เปล่าวะฮิมันินดอบุลอาจังอามาสุงะทิเบโตเบอร์มันเปล่าสุงะโจเปล่าจงอมตัวมันมีแบ่งมั้งตัว society double vowel อาจังเตเป็นอามาสุงมักที่บวยเลยดิ้งอีเจ้ยาเตบางจงอีปุยป้ากบโตป้าคนหนักที่ปัน double vowel กิจังเราตัวหุ่นจังลายอักเสียมสักทูอักมุสักกิตามินกิกันเรากิมุสักนั่นจังตัวนั่นเสมกิตาไม่มันอ่ะ double vowel ลงทำก็เป็นอีลายเกลหนักที่อุยตุยเทนอนเราตัวกิบังไงตัวจงเปล่าสินั่นเองอะpoint ขัดโดยมันนะ single vowel ไปบ้างไงเลยเกลมาหุ่นเกลนะเกลนั่นจีน่า el ที่เล่นยังไง double vowel นั่นก็อย่างหางอะ solve โจฮิตเราบางหางบางต่าง ting ต่างบางเจ้ามา ting ต่างเฮียต่างตัวเจ้าจังบังตัมปีโอเมขัดเลนีเบกะดอบุลวาเวลันนะแค่นั่งตัวดังเต็งบังสายนับยักดิงตัวมันนะตัวเต็งเป็นนอมจอมสกี father of linguistics นะตัวเต็งกิซอลโจโลไว้มันนินปัสเซียนินอามาเป็นเอาสาวเอาสานนางมุนอันยำนางมุนอะคอนเซนส์บวกเปียเฮียใจเวตัวเป็น science ปัสเซียนิน scientist อีหินาขัดตองเกมเองนั่นแต่เสียมั้ยตัวเป็น linguistic expert เตเกนเตของไอ้เนี่ยเราดิ้งเลยมั้งเกนจงเกยเทียของปุ่มเกนผีเกยมีไอ้เป่ากันสักมาสเตนเกนไอ้มันอ่ะตัวนี้จังต้องไอ้เป่าเลยแต่อีกันเลยจงดิกลายตัวไอ้มันอ่ะอีเป่ามังทั้งสักเทเป็นdouble vowel สัตนาของเข็นขัดเตบังอิน
consonant bang atop na ni bang ong get lem lam khong om beo da huai pe ma tuan tang laya ki pana i traditional writing na khek ngai le na kim na pam te writing khat a copy hi ja i tel sem ya ka gen dan for example na gen te nai na sia ni dang in sia bang chi ki at SIA ki at mo tun sia pen SYA na zat le nang traditional hilawin falam te gel dan khong na la ki tan hi ding that is not your original ai dòng năng ấy à đa nà cái bằng ông răng lên cái bò lún lên mò câu linguistic tên cần ná bò thị đà nụ tua tế không bao số đại đa nà cái bằng cái gì cái ta trong ấn man là wa cái vác rõ cùng xòm nị phiền phát cái ní bao tế không ai kiểu tiếng đàn bò váng đặc lệnh buổi mang đi này về lại câu thị đà nín buổi lên ông duy dâu lâu đi nghe là địch do đi nghe ai giống à complexion amalgam đàn khen đàn chỉ tế khoang bền lại gel tắm kỳ sặc mỏ kinh khek đi nghe hi na khek lại năng bền you are the killer you are making your language to be lost ai là năng lạ kem kỳ này đi nghe mi nong bạc ta đi ông duy tỉnh to à duy u lâu tỉnh kia gà đi nghĩ chăng à khát ta bay thế nghề lâuตัวจังอ่ะนาวปังแทนบวยไว้ไล่กันสังตัวอัจจีเป่ามังทั้งตำปีตักเตะตัวปอยน่ะเอาออกมาน่ะมิลเลียนซ้อมอพาเตะมีนำจงอาปาวอัศสีเอาไหมเนี่ยแต่เสียมั้ยฮะไอ้จงอารุณน่ะจะรับมีออร์กจิเตะคนนี้เบกพาเขาขัดเป็นอินซ้อมนี่เลยงาเขาขัดอินซ้อมถุมอาปาวกุมตูลนิวาลนุ่งตะสักถีเร็วไอ้จงยุโรปกำของอ่ะไชน่าของอ่ะมิลเลียนเตเปล่าอันนี้เตอะไรเกลเตวอะเกลมาซาเตกิทุตัวลอยจังอ่ะอันเอาปังเตน่าจุดดิ้งเมลเทโลวินมันดารินของจัดปีเพลเลยเนี่ยนะมามันดารินเปล่าเป็นcommon languageเจ้ามันดารินเตอะตั้มเป็นที่เซนลงในแต่ละสมุยฮะเปล่านุ่งตะสักเลยมีนี่ป้าองค์สุดนั่นดิ้งตรงอ่ะอีเกลดานมีน้ำขัดอีเลยอากิบัดดิ้งไงตัวบางจะดานอากิบังสักดิ้งa traditional for example นะบางอ่ะอาสุงชอกตักเต้นองค์ไหลน้ำมุนเตเป็นดิกินดิเกเลน่าไหลงำแรงอาสุงละชอกข้าเรากิเทสักเปลี่ยนหมอกินอ่ะปอลขัดินองสิมมอฮีเปียวจีด่านของอะไรตัวเตปอลเปียวมาเป็นเป้ามังทั้งสักปอยน์เตละกะเตละฮีจีเป็นตัวเกนกิกนี่อามันถัดบางจีนุงตะสักกิกดิ้งตัวปอยน์ตอมขัดเกนไหลเนี่ยอีเป้าเป็นอนุงตะดิ้งนี่เดย์เลยเอยี variation อีออสวะงอ a regional จีอากวลกว่าละอีออสวะเป็นกุลตุงสักโลดิงนำบัดขัดนะนี่นะอีเป้าเป็นอีเกลเจียงa spelling อีเกลดานเป้าขัดอีกิจิบวงเลยอากิบัดขิดดีมอตัวอากิบัดโลนัดเตนขังโนเตลุงซิมเป็นนักหอยตัวไหลบังมอหนาวปังเตน่าไฮบอลเซนนู่นเลยไอ้หุ่นไหลเจียงบังโลไหลไปฟอนำจีไหลบังไอ้ของอินกิเมกที่จังโลปีมั้งองกิหิไหลยัยฮิเมกมาเช้าตัวตัวจังฮิเมกเล่จะหนุ่งตัวจีนิงตัวตัวจังมีมินนักเกลตัวจังฮิเมกเพลเล่จะหนุ่งกิเซบดิงจีของกิหิไหลยัยตัวหนาวปังเต้นนั่งหิกุลดอยสันเล่าอนุน้อยเตบไหลจงพรไปแล้วจินจึงสัจเจไฮบังดานาก่อยดิ้งหินอนเรามั้งตัวไอ้มันตัวตะกะอีป้าอามันถัดลงนั่นเองฮะฟอนสุงะมินมังป้าเบกเอนุสตาไฟป้าเบกเอนุสตาตัวไอ้มันเอ็นเอยาเป็นบางจินุงตะสัดดิ้งจีนำบัดขัดนะทุ่งเอ็ดนาอีทุ่งเอ็ดนานักปี
ตะการเนวะกิปนาฮิลลิงตัวป้าทุ่งเงินนาเตบาเด็กโซโลจีกิจเสียเลยพานะตัวเตะของเบียกินบังสั่งเตะดิ่งไงอีทุ่งเงินนากำมัลเตเป็นเป้านุนตากนาดีงาซอสอนุงตะสักมาเตอีส่วนอีขากเต้นไอ้ป่าบาทวงเงินอุดนอนเกยเลเบลเนี่ยอาปะไปตาหางไอ้จริงไงเกยเบลปะไปตังไงเกวินกวนเบลมีปีไม้บางกระจงดินหมอกดิ้งเลยเว้ยเสียเปล่านะทัวร์กันจังเหียตาเตละปะไปใต้มีน้องจุเลยจุ่มหอยมั้งเปล่าเก็บจึงนาดีงินทุ่งเงินนะอิตาเตเสียมสักดิ้งมีเอาจัดชอมได้ต้องผ่านเราดิ้งไอ้ป่าวะตัวป่าปะเสียนอเจ้าจะดิ้งเห็ดตันดิ้งไอ้ป่าวะทุ่งเงินเสียมสักดิ้งตัวเป็น prevention ขันมั้งตัวดอกจังอันนี้นะอินุนตักสักทิกนั่นเองนะมีกำมัลอีกอมเตเป็น cultural borrow loading cultural borrowing จิตักจังอ่ะอามาอีเกลด้านอ่ะเกล loading ไงตุนคอมพิวเตอร์บ้างเดน่าปลูนี่องเกนนะห้อยมาไม่ห้อยสลวยไงตัวมันไหนเกนตัวนั่งไงสุนข้างไงเบ็ดหรอกมีคดีน่ะอาทิตย์ไว้ทัวจีนายนั่นจะเชื่อมั้งมังเป้าเลยไอ้เป้าเห็ดละกอบใต้มั้งตัวองเกนเตะของน้าคอยละหมาไหมตัวบังเตะลายเกลมีเตะน่ะไอ้เป้าหนุ่งตาเห็นนี่จีเลยไอ้เป้ามาเกลิงCOMPUTR ใช่ไหมคอมพิวเตอร์สิเดียวใช่ KOMPUTL คอมพิวเตอร์สิเดียวนั่นจะเชื่อมั้ยตุนไทยเล่นเจของมาลีของไปเร็วจินหม้ออามาบินอาป้าวเกมนุนตักสักสอไม่เว้ตุนนี่เกนจงกินุยสันนิเวโน้องนุยแต่จะนิเวจินบิลในเข้มเป็นจะตาบเลยตุงปุบจะมีเต้นอาหางบังอีป้าวกำมัลเตอากิเบลับเป็นอีเอยีกำมัลเตอากิเบลับเป็นกุมขัดมอไอ้เรามีเตียบังมาเลเซียปนองกิเบลับบังจีหอยจิบของเอาแม่มอไอ้เหี้ยเลยบ้าให้อบมอจีของไงอบมอนั่นจีเลยสองตัวอบเป็นโอเอฟไอเวมังป้าบ่อบบีอบเอ็มมอจีเดลิงอบมอฮิจานั่นเดี๋ยวเสียหมอให้หวยมาไหนนี่ฮิตเตะของอิสัตหลุดจังอ่ะอามังกำมาลงตั้มจังอ่ะหนาวปังเตะหลุงสิมะอามังกำตั้มเลยไอ้ยาของเห็ดกูนอนหลงจีดีไงตัวใจเป้ามังทางดิ่งเดี๋ยวเสียมังหม้อตัวในเตะบังเป็นอาจังนอนหลงดิ่งเมลวีเบียงมูใครมาลุงดำรวยตัวดีไงเว้มีป่าวิกอมเตเป็นไอ้สเปลิงโตกันลิงเฮ้ยนัดจิมเต้าเฮียเลยเด็กตากาตัวนี้บางเฮียอาลิมของตะบังตะกะหิเฮียอาเกยต้องให้บังจะดานก็ให้สิมพิลเปียลินี่ไงบางอาฮิตากาสวกที่เตปอลด้านนักคนวาดคาโลจานีพะมงเกียงก็ไปเลยอาว่าฮีโร่ทงจีนังจะหมอกินนู้ทงอ้อยเจ๋หมอกินจงจีอาเวน่ะตัวเอ็นเทโลหมอเอ็นจงไอ้จงอีกเอ็นเป็นเลยตุงปุบเป็นองค์เอทีหมอตัวมันนะสเปลิงของอีกจังกีฬาเสียมสักเหล่าดิ้งกีฬาเทรสร์สักเหล่าดิ้งนี่นะไอ้เป่าหมอตักมาสเปลิงกับดิ้งมีเป่าเตะบางหางยำจีเลยอีเป้าเป็นกุ่มขัดกำมัลตัวด่านาหอยจิบจิของไงหอยจิบจิมาเกี่ยงไงเราปีมาลีน้องตุนหนูจะอับเปียงไงตัวมาหอยลัวกิจเจมั้งหอยสีของกิจเจมั้งตัวหอยจิบกิจตายมั้งตัวจีบางไงอีเปียนสักกำมัลเป็นกุ่มขัดไอ้เรามีเตียมั้งงาจงพะโจเราเห็นกันขนาดซิม
ตัวดอเจียงนะอีเอเรียตัวอมินตัวอีเอเรียอีอมน่ะเอเรียดุงซุยากัมมัล proper name ปอลขัดบังเอียดานะอีเก็บอมตัวเตบังเบลไปดิ้งหอยลางจางก็ห่อลายฮะเสียน้อยน่ะเสียเป่ากันเลยใส่หนูน่ะดูเฮียจิตาอะบังหนูลายจังจิมาลังจังไงเราไก่เจียงอ่ะเฮ้ยหนูกันยังไงยงไงดูเอาเวตงอกันจิเลยลิมมาฮิเวอเทียมันลิมเลยจงมูลอยเจียงอ่ะมอดูดิ้งเรื่องกิจงามเราดูไงจิขัดอ่ะอันกินเนี่ยอันเนกก็จะมันว่าอันหวนบุกลำปนาสิงตังหมายเม็ดช่างต่อยฮิโมหนูน่ะจีเฮจีดูเราก็จีแค่ได้จังขันเนกดิ้งละหินอนแต่ละแล้วดูปีเปียตังกอบตากันตัวมันอะไอเอเรียมอนูนก็จีอารูดคอยตะกินกันเลยฮะฝรั่งตกกินไอ้ลำเด็กเตนองสังไม่เถอะนั่นแต่เสียมั้งตัวไอ้น้ำมาเอเรียนไอ้เปล่าฮีจีอะตังหลักเราดีไงไอ้ตรงสิงตังหมายก็จีเป็นลำกัดตัวมาเฮียมีโจกำตัวมามั้งต้นจางเพยดงอะมั้งเลยแต่ดิมกิมดงอะกิสังไงเป็นสิงตังหมายแต่เสียมั้งมั้งตัวจีบังเตเป็นเอเรียด่านไอ้เปล่าด่านนะบิลลักตันเราดีตัวบิลลักล้วนหนาจงบุยไว้ขัดเลยขัดกี่ไม้มองมันนาเปียงสักเทมั้งขัดเลยขัดกี่ตดนาเปียงสักเทตัวเตปอลกาของทรงเปลี่ยนไหวมาฮีจิอีป้าอามันถัดโลนั่นเองนะบรอยงวัดเตเป็นไอ้ป้ามาเกลตันเองตัวเราเจ้างี้นะอีป้าอามันถัดโลนั่นเองนะนำบัดขัดนาบังอมยามอิจิเลยไอ้เต้นลายนี่โจไลจินโรมันลายฮิไลโจไลจินโรมันลายอดีตขี้โจไลจินโรมันเตลายจังตัวมังจังมีปิลมีเสียมไซน์ที่เตของอีขวาของเงินวางหลักเลยฮิเตเป็นอสุกตายดิ้งวีเวมายงจีดิ้งโรมันสคริปต์จะขึ้นโจไลจีเตะเราดิ้งโจไลเป็นอีไลยงเมตัวอีตัวไลมั้งตัวเป็นมีน้องคอยสักเกองเก็บสักโตตุนยูทูบของอ่ะเฮียเว็บไซต์ของอ่ะฟอนบังตัวดาวน์โหลดแล้วจินจัดเทได้ไงกันทีเดียวตัวเป็นโจลสแตนเดย์ตะกากิตายปีอินมั้งฮิตันกิตุนเจเฮกิสินซิมตาเปล่าจินหาวไล่จิเป็นฮักสเบ็ดเราโนเมย์โนเต้นจิขาเลยหายจินกสินสักหลายนะอันเอาปังตาตายนี่อยากเก็บที่จ้ะเอ้ยมาบังอ่ะปล่อยมาเวลาจิกอมังไปเต้นคอนเซนเทรชันเราไว้จังอ่ะนี่ลียาเก็บที่ตาฮิไลบังไล่ตัวนี่เป็นเปล่ามันถัดโลนั่นเองอ่ะนำบัดขัดนายไปตัวจังอ่ะเปล่าตัวนี่เตเป็นกำเล่ตังขัดอาเกมใช่ดิ้งอ่ะปัสเซียนอ่ะวอกมีนำเตปัสเซียนเปียกเราเต้นเนี่ยเฮ็ดเราไงตุนเลยตรงบุปผาเปล่าตัวยุโรปคันทรีอาเซียฮิตาเลอเมริกันลำฮิตาเลคอนติเนนต์แคมเปว่าอากิกันจังอามังทั้งเตโรมันสคริปต์จังตั้มเป็นตุนแกนเตนั้นไอ้เฮ็ดต่อมาฮีอิโซตัวไล่บางสั่งเทียงหินไล่กันแล้วเช่นกอลโนเตนมอเกณฑ์ส่งน่าลายอยู่ที่นัวมิงจะองสินดิ้งเวอีลายสินเลยเปล่าสินฮิเวนั่นเดี๋ยวเสียมั้งโรมันอิจัดเลยเป็นน้ำมันมังด้านหากอยเลยนี่อูก่ออาก่อจงชิโลเอ็นส่งเปล่าอิสินนบเตเป็นลายตัวนี้แต่กิสินนวมเสียเลยตัวจังลายตัวนี้เข้มเปิลอากำเนวินเลียนแต่เลยมั้งสวดตังนักขัดหนึ่งกลุ่มปีเต้นจงอาตัวมีนำเตเป็นบางจิตดิ้งเนี่ยเอ็นเดวเสพรีซาบเดวบางจิตดิ้งเนี่ยกลุ่มปีนจงอาตัว preservation นางเป็นอากงวังกลุ่มปีนจงห้องไงจังอ่ะแต่โรมันสคริปต์ของกว่ามันองกินปีเราปีไอ้แต่เงินกินอินอีกินเนียลจิตุยเป็นไอ้จงที่หลายตัวมีแรงเป็น
กะป้าวุสิดิงฮีกุมปินอาสินนางควานองเปียนตัวบังหุนางเปียนตัวบังกันหีนางเปียนจิเลหังอาต่างเปียกว่ากำกว่ากำมาอเมริกาบังอ่ะอินเดียสร้างอ่ะใบลำจดิงไงอามาเป็นมิหิงหิมอัทุปิงไงสุด human right protection นั่นเองอ่ะและ language preservation นั่นเองอ่ะ script กิสังตัวมันอ่ะ script ของเป็นอาเปล่าจินหาวเปียนอนกี่นี่รายเปลี่ยนนะสวกเสดาว่าสั่งเลยหรือเปล่าวานกำตุ้นหมอนางมเกยฮิหลายหม้อฮิอิลายินวานตุงกำการคาโลฮินาลายเปนินปัสเซียนินเปลี่ยนจีลเลียนซอมเลขัดนาสุงามินนำอบอลนะมินนำขัดอบอลินลายตัวมันนี่ดิ่งเจียอบอลนะสันเปเอ็นปัสเซียนองบอลนะเนียลินมีอาจังเงินกิปิลสังหม้อเดียงลานเต็กลายเกียกิปันตัวเตเป็นขังโนเต้นดำมาอีกยามสักเอียมาอีอุลตุนสักจังอีปาวิหามเป็นมีนองสินดิงตัวนั่นเองนะป่าวอามันถัดเหล่านั่นเองนะสคริปต์ตัวหิมในเป็นทุกปีกอลเตบังกอลกามะที่สคริปต์เป็นบางหางดีคลายบางหางกิจังโลขายมตอมขนมเงินกอลกามะลายเปียงเคียอากิกันจังฮิเบกนาโอเมตัวกอลไลจะเป็นปาลีเตียไอ้สองอามาเอากอลเตียเป็นอาโอสุงว่าอะไรมัลเป็นปาลีลายอาอมโลอมเดลเซมังมั้งตัวเป็นอากอลเตอินะอามิมาสเตอนตัวบอลโตเมมีอาของลายนามาว่าสวกสเกมอตัวจะด้านองกอมุจังอามาส่งตัวองกอมเนื้อนาวุจังอามาเป็นสคริปต์ในขนมสวกินสวตังนังองลอยมอสวตังนักจังอินดิเพนเดนต์มอตัวมันฮิสคริปต์ของเป็นแนวมุกดิ้งเฮลเจนเราขัดเวจังบังโกไลน์บังปันอิซิมจังเบลวกปีมายาสวงมันพักก่อยมินามีเวมินามบังอีเตียวเต่าหมอข้างมอโดยมันปล่อยหมอตาปล่อยหมอสักเราปล่อยหมอเราตากิวิลเวหมอกิจังตัวอินอีพาวเป็นอัสิขัดเฮีอาหินนาดีอย่างนี้นะอิสคริปเป็นดำมาปวดตัวดิ่งเฮียงมีองสินสักคำเลยจงนุยสันกิยุนนังเลยนังกิจาปีเกนปัสเซียนองเปียกันยี่มั้งนอร์ทอีสต์อินเดียกุมตัวนี้แหละซ้อมเลยลีกุมยาซ้อมเลยงากุมยามินะอินเดียกุมปีเตนอร์ทอีสต์อินเดียสคริปในกว่าถึงอมียมจีนองกันนี่นะตัวเมย์เตยมาเจกเลยฮิกิปียกันฮิปียฮิเตเกลเป็น natural gift from God divine จิเลียเนี่ย a given from God ใช่ไหมปัสเซียนเปียกลายจีตัวอินที่บางเป็นเอ็นเปล่าเช่นหาไว้จีเลยอินเดียบางอิน one of the Indian script จีอินเดียกัมมีเตลายน้ำขัดที่ตัวมันอะ protection องเปียกผิวอาสุเนปันดีอินเซมไม่ใช่มั้งตัวบางอย่างยูทูบของนะฟอนของก็ดาวน์โหลดเร็วจริงโจไล่ไอ้ก็เลยโจตัวไล่จะเร็วจริงว่าดาวน์โหลดเร็วจริงจัดเทคดิ้งนักเกี่ยวเชียวจัดเทคน่าล้อมเท่าขาแล้วนี่ไงตัวตั้นดงอากูกะมีนองปวดปีนเอ็นขวบพองในแล้วอีกเอ็นบังจะปล่อยหม้อสนายเราไหลไปตัวมันฮิตเตของเป็นเกนกอบดิ้งที่ตาเจียเกี่ยบังหม้อตัวมันเกนกอบดิ้งเอาตั้งจุยดิ้งไอ้ส่วนดำมองกี่จุยเบ๊ดิ้งอีไอเดนติตี้นายจังตัวเปล่าเก็บจึงนาทีอามันถัดหลงนาทีนะสคริปต์ตรงกิสมัยจีตัวจังเฮนะบางเต็งฮิตะเละa paper เป็นสาวหมอกินหมอดัลกัววาลก็จะไหนหลงเต็งต้องกิหิเลเบลซ้อมเลงาลำบังพอดีไง
ตัวเป็นบางหางตัวซาบอลก็เฮียมจิเละตัวขังโนไล่เสียงทูสินเตะของตัวเตะของ reference ของอันนี้ดังจังดึกถึงดิ่งในจังว่าจะให้ตะกี้บอลหินตัวเป็นดำมินอดีตเตะองขางนึงอินมั่อินเปล่ามังทั้งสักดิ่งมั่มังทั้งสักเหลาดิ่งมังทั้งสักเหลาดิ่งอีมันทักสักกี่ดิ่งเละอีเกนเตะเป็นสุยดิ่งมั่สุยเหลาดิ่งน่าสุยอีสุยเกยเละมังทั้งดิ่งอีสุยเละมังทั้งเหลาดิ่งกะลอมเต้นสุยเกยจิเหลาดิ่งอาจุยเหลาเต้นอาจุยเหลาดานินอมพอดอาจุยเต้นสุยเละองสุยดิ่งกะลอมเต้สุยเจียงอีจิเละกว่ามันสุยเหลาดิ่งมังทั้งเวดิ่งฮีจิพอกินะฮิจังต่อกะหุนองโซนิงอีเบียกปาปัสเซียนินตัวนี้ไอเซมินาฮิตตะกาอินิเป็นอากิงเขียกัมมัลเตนะอีมินัมสุงขังโนเตลุงซิมลองเฮนละอินเนงี้สวงมันพาบังอาอีกอยจิงอีกเอาอีกำเตเป็นอาจังเคเทดิงเงินอีเบียกปาปัสเซียนินอีส่วนอีขากเตตุงะอามาอีจิมนะมินามาองบอลอีหีนะเตลตะกาอาเทยมินำเตฮิดิงินตุงเซียนมางินทุพังปิตาเฮนลงดำไปแล้วใครเลยอีจิมเปลี่ยนตาเหี้ยหวยอาจิมสร้างอีน่ะอีโตขำมาเตะอันนั้นรู้สึกขัดแต่งนี้ก็เหมือนว่าคุณตัวงเล็กสินวัวตอมเบลน่ะฮีเปลี่ยนแวงว่าจิบเปลมายมนะเกี่ยงน่ะบอลเซลใครไปว่ากลมแล้วขัดเว่ยนี่นะเลยอีหุ่นนี่น่ะหลายเว่น่ะจุนสวกเอกสวกเต้นเบลทักเทดันเลยนะยะจุนบุคิลามะเดียกินดงอ่ะบ่ที่ตุนนั่นดงละมาอมินะตัวเราเตะอาดีงินเป็นไปคิโลเวตินะ second session จอมเวทนี่นะตัวคิดเชียงนะอันเนกนาเละตอบนั่นละมาไปตัวไม่เลี้ยงกิตัวตู้ซะเละกิโลมเวลมั้งนะเละตัวดีงินะไงสุดนะในนี่นะละโปลงสักดิ้งกรุ๊ปนี้ปนนะโปลปินิปนนะอัศมหีนี่นะ ZCF Hostel อาคิปันเล่ EBC โปลปีอาคิปันนี่นะละโปลอาคิซอมินะนี่ไงเขียนนาในนี่นะตัวยังไงเขียนสิทธิ์คิดเชียงไงนะปูเบนจามินโทนองดิ่งกิกดิ่งอ่ะหมายมวกนาองในสักดีงามันตัวองในขิดเชียงนะสับนอนง่ายเลยนะปูดร.ฟิลิปทางเลียนมางอาหุนองละตูดีงนะอาเทสักปะฮีดีงเฮียงโมตัวด้านนี้นะเลละสดีงนะเจสเซียฟาสตัลเล EBC พอลปีเตสามีนี่เลยदिमाग लगाना है तो Zupi लूडो पर लगा Zupi.com से अभी ऐप डाउनलोड करो और cất xuống cắm mô mà mi bông xoan xoan na in lom na mu ding cất sông om
sâu gam mơ là sang nên lòng chỉ chẳng cầm mũ dám hai bằng hạt la xin nghe cha lòng suốt dân tâm dẫu mi tê bất xiang vẫn tung lên lấy tung ngã sân phá dẫu mi tê bóng ca tê lòng bó lê nông quanh tàu ba na mi tê quay qua mà xôi bằng hay ya hồng quay đi in xóa xian mà ngồi xin gầm găng ngắm lên cũng ai dòng dòng xuân dâu ta hóa theo cây toàn đôi bên ta gầm lên nó qua na tuin hai dòng ngã về dâu vẫn tôi tiếng ngõ buồn không đủ ý gầm mi nông lòng gửi hi dẫu mi tê bất xiang vẫn tung lên lấy tung ngã xem phá dẫu mi tê bóng ca tê lòng bó lê nông quanh tàu ba na mi tê quay qua mà xôi bằng hay ya hồng quay đi in xóa xian mà ngồi Isiam na tê dâu gam ba đi Ipin na tê dâu gam ba đi Ihaw na tê ilian na tê dâu gam ba đi Dal dalin malu bang pang phom đi dẫu mi tê bất xiang vẫn tung lên lấy tung ngã xem phá dẫu mi tê bóng ca tê lòng bó lê nông quanh tàu ba na mi tê quay qua mà xôi bằng hay ya hồng quay đi in xóa xian mà ngồi cất tu gầm mô mai mi trong xoan xoan đi nãy lòng na u đinh khát sông ôm cây tung bay khai ta tuần nu dâu gầm mô xuân lâu dâu gầm mô là sang nên lòng chỉ chẳng cầm mũ dám hai bằng hà la xin nghĩ cháu bông xuống dân tâm lá dòng xin man kêu nghe na ai dòng nghe na bia piang na sang in thu man na ma tu bi sak gió dòng bia tàu ba ai man na kala de uzum de tui mama chini ena sakhyam na thai siamun chi toa to pa men to pulang masai ni nge
chỉ kia là ngay vậy thôi biết so
no mi sai goi la la zak nop thu te la zak nop man pha ma de tuna resource person dang khat ya VIP nei mo pu Dr. Phillips Thanglian Mang IAS retired mo Chairman Zomi Council Delhi and NCR region ama pasien thupa to eitelaka ong ki health hey ong pai thelo dia tammo traffic jam ai tammoi chi inga ngala la kom kalina ong tung themanina lungdam ma hang tuina ama ipa toy na le zata na la na ina amaya ong ding hen la khang no dongak mel hoi siu seu te na dial piak na ong nei sak ding ina ama zong zata na lian pi to achel kom hi pa ni lồng đầm mâm hey tu na ama na hun ama hun hi pa hi sak pa mai ne ma lung đầm ấy sun pa zomi chibai nuam na sana oi kamai sie dal sen pau tu ge ni ngai nuam hoi ka sama ma cái dầu bao bền nếu khát ama to thêm khát ứng cái khi đều phản thì giống là dầu bao về vậy à dầu bao chỉ tuam tuam mà nhìn đang in nó thấy gì wa dầu mò dầu hay chỉ bộ in nó rằng wa anh tu nín ít thấy chuyện tao wa dầu ý nào xia đal xiên bao in dầu ha gen nó gen ta bang ma up mo na nei ding kiging tanon siwa dunia un hampa seminar resource person ang chiel secretary bu sia dalsian pau zomi language and literature society ya ang chiel pa kunga amasan lungdam tu ka tuthi apa na zomi in kun delin chỉ bằng hun bồi mò ta thu sinh na nang bol theo hi thu pi ka sa tàu pa percent ipati sia dal sen pawin a ud udanin topic ang pe mo ziu la ama a senior do sile Mysora anh ông mà sai hi mò xiang hi nuol thei lo anh ta câu này cái thei nó gel short mà ta Mysora 2008 ở đây ó cái sự tua kaun Mysora leng pa in pite mang in te cái về khom gel gelin holim sa sa ngắt tùy rồi gì cái holim gel gela vision này mà mi khát ahia, vậy na mà mi khát ahia, gì cái thế à, cái patat mà, tôi gì ấy, ít chân ông kiến ta, cái gì cái ta, don man lo à, bao le ham, vậy na cái này hi gì khu ta hi, gì cái dùng, cái nằm kíp đến bể đi à, aman dunia mi pite kung thusin na sun khom ding topic ang pia hi le zo sun te pau ki gam lat je le kinai je ngsia English pau in English amin linguistic similarities and dissimilarities of zo people in kalet kia ole bang teng le ei zo mi te pen ham le pau in quân khát in dùng khát
นี่กี่ฮีไอ้ยากี่กำลังน่ะเด็กสุยจังอ่ะจงตั้มโลกี่กำลังน่ะกี่กำลังจีก็สุยจังอ่ะเฮ้ตั้มมุโจโลจงเลยกุยปากนี่เลยโลกับปกวนกะโลกะทุ่มเลยอังเกียเต็งฮิจ้ากังขอบมาอย่าตัวเตอบ้านปานาหิงสิมสุวางยินหุ่นจงกิบิจิลสิมตายนหุ่นตำละสิวังสดละสิวังกิบัดเรานะตำโลอมอินกมัวกิเป็นนินบังเต็งเลยจงตูอินกินายเจียลำสังเอ็ดมาสะดิ่งห้อยสายกินายเจียกิกำลัดเจียอบเลยกินายเจียจงอันอมดีฮิจีอิทธิสายาตัวไอ้จินทุลุเปนุเกนเตลดิ่งอินดานเกนเตลดานดิ่งหาสักก็สมามาทุยกิกำลัดเจียกินายเจียจีเอลอินสุงขดาอุเลนเอากินายเจียกิกำลัดเจียจีเลยเข็นเตลหาสมามาเลยเบขัดพุงขัดอินสุงขัดกิกำลัดสิบโมเลยจงกิเขียลไม่ทีกินายจีเลยจงกินายโลไม่ทีจีดันเดียวกิกำลัดจีอีกเกนตุ่มเสียงอินเกนดิ้งตั้มคนโลอินกระเทียกินายจีลำอีกเกนเสียงอินโจมีห้ามเลยเป่าเตเป็นกินายรัวให้มันอินอามาเตเป็นอินกวนขัดฮิวฮี one family โจมิเตหามโจมิเตหามโจมิเตหามก็จีเสียงโจก็จีเสียงตูนี่เสียงตั้มปีหัวตานี่ตั้งไรก็แนวไรวะโจให้โจมอกิจิเป็นนี่ตลอดตัวจูลูเซอคาลข้าปอยโจมีไปเตอมาระเควหุนาน้ำดิ่งอิทธิโลเตงโจอิตมอสิดานะมีพิลเตน classification undefined อังสุยเขียดอังมูเขียดฮีจีอิทธิดิ่งวะโจฮีลำโอห้อยตายอิทธิดิ่งอินได้หวยกษาอีกำมินอีหอมินอีเบงมินเพราะว่ากิโกโนลิงกิสับนอนโลดิโจมีกะฮีโจกะฮีเปาโนลสปันโจมินกะเปียงอาบ้านบังเอโจมินกะนุงตาโจมินกะสิริงีทุพีสลัวมโนidentity ห้อยตานักมูอาลาเตจงง่ายเทมานัลเทมาโจมีขังโตสะมินเทจาปาสิเลยจงเขียนเราดิก็จะอีไงนาต้นด้านขั้นด้านม่อมด้านอีตั้งถูอีต้วนถูเตกี่บังฮิเลลไอ้ปอละกาลงำหางไซต้มมีปลาต้มมีนูมันดองอาศิจวนเนียงจีวันน่าจะไงเว้ยเลยน่าปังเตจุนน่าจะสริบในเตฮิเจวนมีน้ำขัดหิวห้ามเลยเป่าลำสังอินสุงขัดตะหิวหิห้ามเลยเป่าลำสังอินสุงขัดตะหิวหิเลยอินสุงขัดฮิโลเลยบางทีเกห้ามนาเทเทวตุเนี่ยนาเทเตลวยapprove แต่เลยนั่นเลยดัลเซียนเป่าห้ามเกินห้อยตากระจายห้อยตากระเทวอินสุงขัดฮิเสียเลยบางทีดัลเซียนเป่าห้ามเตจางห้ามกระชี้เตดิมห้ามกระชี้ดีละเราเลยเกห้ามเป็นโจป่าห้ามหมอชี้ดีกันโจมีโจกำห้ามชี้เลยดิชี้หูเกยทุมบเทวันตุเนี่ยตัวเจงเลยกำเล่นกำเพน
cầm lệ cầm pen cầm bao lệ translate interpret cool se lo wa pasien in ham le pau ki thei tu che ra ei na sia mu hi ham phat hoi ka sai kin to jin to pa pasien I phat din diu hi dâu language dâu sẽ vek pia ka huam hi le da zang lo đi chi bang ama sa penin dâu kam teng pian khiat na phung guing sut wa ei dâu kam pian na pen Sino Tibetan language akichia abana anwaya Tibeto Burman language hing hi sona ama sa pen Sino Tibeto language Sino Tibeto language a PDF sia dalsin pau kwa jong mo thei ba na top siang le na dei wala Tibeto Burman language ba na tua la yang ki thei da na Kuki Chin group ki suwa Kuki Chin group tam pen language min mangten ham le pau mina ana pie mai huia e ipui pa original min hilohi si ithei cherwa Kuki Chin group sunga Paul tom aki khen no na Karen Kachin Meitei Naga Kuki Chin Naga to abana anina zo mi mizo Kuki Chin equal to zo kam hat ben zo kam hat ben zo kam hi di tu le bolong sui zong atim hat benin a trophy trophy doi ta je ikam ham te atam wanga aswa pen agial tam pen aswi atheza tam pen te ha mangi jang di it may be zomi te dim chin it may be zomi paite it may be mizo zomi we do not know yet only time will tell a hat te ham pau ngi jang de to na zo mi zo Kuki Chin zo kam noya group ni na gi khen kya hi group ni a khen ama sa pen group ni anamuk he pa ku ko ye chile pu khoilam thang
Chin Languages Research chiang kai sak cái chiang mai Thái là na MAT sisa na giel to na group ni na khena to na R group te G group te na ki ken no na ama khen dan pen Eastern, Western, Central, North sina khena R group ahile all Central, Southern, Western group 1 R zang te group 2 na Z group Z zang te again te na zo gam chi pen zo ram chi te khu R zang te ya ram gam chi lo in ram chi te khu R zang te ki chi ya gam chi te khu Z zang te ki chi ya R zang te la sim ngau wang sim su wang Hakka khal kha lai mizo lusai mar ai molanal chote ziru kom koireng lamkang mayon monsang purum tarau bom maring koibu etc. Zizang te zo mi tha do kuki tha do si zang te zang ngon dim no kho no zo tung zo pe vai pe gang te dim Chin pai te sim te lam ka ham zo omin ko thi mo a la lam ka sin question mark ka bol phoda lam ka ham gì ka om e tu lai no zo na thei te ring wai common language ka om martin zo za pai ten zo in zo za chin te dim chin zo za tha don za ka om ka za hiao bang I have to confirm with research. Hay le, apa na pay kya ba in keyword step and no kiat tao len. Similarities of Zhou languages in nutshell. Kinai ziete gen masawai itipen. Kinai ziete gen masawang. Pu koi lam thang in 2001 in Zhou ham pau te research na bola. Kukichin Northern Marlam ham le Simlam Chin ana classifier Marlam Northern Chin Marlam Chin Simlam Chin ana classifier ama peni Chin ham zo kam Swissiam linguist masapen ding ahi ama Sweden ku lexico statistics pen kamal te icha gom khoma a percentage bangza ki nai na ome bangza ki gamlan na ome si statistics ana siam tu ms thesis a to pen table form a ang pe chiang ai izo kam te atuam tom te akinai dan akigam ladan sia percentage a thei dinga table a ang siam do hia to mi jung pen anoya I mu thei ding wa again te na in si zang le zaniet akibat na 69% tha do le te dim ki bat na som giat simo ja te dim le mizo to te dim ji pen sie dal sen paun zomi language a chi pen mizo le te dim som gu le tum percent a ki bang zo le mizo som nga le ko percent a ki bang sidana tabular form a ana sui kia da hia kamal te apada kamal kamting apada kamting ana khop khobin to ate khu statistics ang bol chang lexico statistics ki chi hia a table pen pdf a mu thei wan pu khoi lam thang mu dan le pu luz ki chi
cầm suy xiêm mi càng cầm suy xiêm ba mu đàn kí bằngตัวจะอามาสุยเขียดเป็นมูเขียดเป็นนี่คอนฟอร์มดานะกี่ผมเทียตัวปานะเทเบิลขัดมาอมเกียตัวนะอามันกรุ๊ปนี้เห็นนะถ้าเราสีจางเตดิมบัวขัวเจเนตมิโซฟิลัม etc etc เตกี่บัดดานกี่นายเจียtabular form in a pikya column masapena percentage of similarity akipat na percent 95% hakale than trang si jang le te dim 91% buol ho zaniet 88% zo si jang te dim 86.5% pu khoi lam thang min na jangai wai la bible Society of Burma bang pan mun nei pa bang pan mun nei kathai non se secretary de lai siam ma lai pila khu ma ta se tha do zo si jang te dim 81% kinai zie chi vai e a topic ben kinai zie lam iet ma sa hi chenga tha do zo si jang te dim bol kho zaniet mi zo hal haka tantlang hol sim 63%. Atop na ki gamla pen de group hi le tha do zo si jing te di si jang te di bol ko zaniet mizo falam taisun matu aso sen thang hol sim lakal mara etc kang dai akinai danu pen 36.1 36.1 kinai si pe ni ham le pau ki thei lo sim mata ho tun anal ham bang lam kang ham bang ki sun na pin ki jong le ki thei chiang ta lo ki thei zo siang ta lo ai wang 80 60 59 lo 55% ki pat na ki nai na nei te pe ni ki thei na tel siam wai mi bil ma kha de na sui do hi jenga bange up mai ngai lo di akibat na ham zo kam te ki ban na apa na pe kya wa we syntax ki chi wan sentence sunga kamal te ki gol dan bang chi ki gol e ei zo kam te a zo mi ham te zo mi language sai subject omasa object to zo verb again ta na mangpu atai hi mangpu in vasakhat akab hi mangpu subject vasa object kab hi verb subject object verb khat ve object subject verb azung koi the vasa mangpu in akab hi vasa object hita jo mangpu subject kab hi kab verb si pen ai ham na sem si ndi mai verb noun is ja min lo si bang si da na le the ya to cheng le akiba na kya le nu le pa khen dan zo ma ama pa ama nu si dan gender oma Singlish wong te jong khat ve gender om to na toy pen ki chi sang to na toy pa khu ki chi to na suang toy pa khu ki chi zel ham tuam to mai to na toy pen chi pol jom to na vanu khu chi bang chi da na gender khin da no ma to cheng le number ki sim na si number oma case oma tense to cheng le
okay ang sida okay hi athupi pe na ya ei zo kam te sunga zil ding sin dinga okay omlo wa ei zo kam pen alha omlo to ki bang It's Roman script by Kikian Moin Roman script by pen ibai hat thon it's imu chenga oh pau no hi kitchen ai banga mi kang te zo kam thei lo kadang sim chenga ku pau no mo zita pau no si po ai lo la mang kang si bang mang kang meng keng mo zita zida na ai ya pen okay to ki zoi ton zo khom ngin nge da hiya ta se okay pen ton ki chi han english a ton symbol poi modern tu ni tan in imi pilis mi sem ten apoi mo ngai nai siwa icha kamaya tugen pagen banga double a po double e po double u po wa ton symbol te zo hiao ding a chiu le hi de suai lo hi double spelling double vowel za peni manna hi a solution hi si chi cái dòng cái confirm nó mà ta chăng lẽ kamal khát bộ bộ gen tên an verb na xem khát bộ bộ khu chỉ thum năm thum anh ấy năm thum mà hết giờ cái hình thế Trinity bằng à pa le ta le gao xiang thô kha xiang thô bằng à ấy bằng à spelling khát à khiết na thum hết giờ ông thế tôi bên cái PhD lại bua Trinity model cái gì Trinity model of language ta sẽ là verb khát bộ bộ khu adjective dùng số thế noun dùng số thế bây giờ cái lệnh của thế ở sentence đúng chưa English à tôi kêu bằng lo English à bên adjective hi là adjective hi mai noun hi là verb hi là verb hi mai ấy à bên út là san thế út là dum thế út là vom thế chỉ đàn đều ai cái hiện qual thế again ten na rin gen wang sim spelling ba SIM sim read English a read lai sim pen verb hita jo verb na sem sim tham sim quiet calm ikyata bangai tua adjective क्या था जो अले sim जी ले बंगे south बंगे direction adverb जोंगी माई थे noun जोंगी माई थे sim इसी जगह isim sa pen lai isim sa pen sim noun so क्या था न lai sim sa इसी दाना mun ni mun to mun lia ki heng the izia ki leng the izia ko Trinity model nei kampau te hi wi chi ana theu la chin Trinity chi pen to thum pasien khat hinai to thum pasien khat ki chi mai lo we to thum pasien khat to ki bang ko ei ham तो चंगले verbal alternation की जिक्र verbal alternation tone alternation जों चीते verb खत पो भी गुआंग नी पंगे अकी अलदा नी ओम थे अतोन नी ओम थे verb खत पो again तेना इचा कंगे sim hi चंगा verb hi in sim hi चंगा noun
Nasim bange. What is your reading? What is the thing you are reading? That is verbal participle noun. That's a verbal noun. English linguistic terminology ko Pauline kapia peni normal verb sim ahi le stem 1 ka chiwa stem 1 STEM 1 sim ahi chinga stem 2 STEM 2 kisidana a zokam sunga verb kilheng ki khek te tama tami get na verb khan get wala jin stem 1 stem 2 ommo hi to pen roman script ai gel chenga suwa thei ta lo SIM hi mai mun chin tenga SMI mi kang ten mi bom ten kala ten ang sim chenga a meaning thei lo sim a pia sim hi ta sim chi ja sim lam jong sim chi thei ang chi chengwa nui zat hoi tập lắm à aman ten na man diwa to zia hi tone symbol poi modern chi hi kang gen nom kya ta cheng le normalization si pen nominalization si pen noun suo verb khat noun suo na special a noun phrase khat verb phrase apa da noun phrase what again tena kane I eat kane this is my eating noun phrase what kisidan deute hu nominalization kisia noun suona to cheng le tense kisi hungen na bangzia icha khat kharang kang gen asile izo kamte izo language te sunga ave pia ki bang hi kasina kang gen nei to ka gen te ton jong okai jong hi atuam tom om si mo banga okai pen okai hi mai to ja okai ham okai kam pau jang te hi wi kasinom na akinai je i to jeng le ten hungen na pen hu a om zo temporal adverb zani English again yesterday I cried again tena ei pawa ei zo kamai yesterday ei zo hama zani in kakap hi kichi zani objenga pas hita zani pas kakap ta hi chi ngai se lo kakap zo hi chi ngai no kakap ta hi chi chenga aspect lamang pe perfect ki zo ta kakap zo ta chi chenga aspect ki ven mood lamang pe kya ta kakap zo ta hi che zo kakap khin ta hi chi ven past perfect ang pe to zel to ja zani kum som si te verbal temporal verbal adverbial kiche to tense hungen dan akizanga zo language teng zo kam teng azo hichibang kibang tense gen dan om hi khachi un na kang gen hi ichani gen zo ta wa word classification pen hi igen zo ta wa amasan subject nominalized subject oma verb adjective adverb negative marker specific pronoun approaching pronoun auxiliary to plural marker who negative zo aki ko ya negative oble ai lo le auxiliary ji
zoa ki ko ya hi auxiliary pen hi low hi ke negative pen ku verb bana ki ko zel adjective bana ki ko zel number bana ki ko zel to cheng le bana directional ki chi mun dang ko na si le hello le e lang ko na directional ki chi oma anaphora ki chi oma anaphora ki chi pen prefix ki nai je ki gamla je ki anaphora directional ichi chenga atom tom om ichi hanga akibang hena ya structure verbal can I mean in specific approaching verbal marker ka ya SPAVM to ate hi le bange e zo kam tenga hisidan deu directional a hong pe ya a hing pe ya a hung pe ya a han ka la he hisidan deu ki bang siat ki nai je ni gen chenga hang hing hong hung ta khat da ken ka ham cha hing ka ji tu ya hong chi leng ro di ve ve thế vậy hình chỉ riêng dấu tè bơi mỏ gì đi rồi thế hông chỉ riêng bay tè ham gì mỏ gì hi lo dấu ham dấu bao hung chỉ riêng thà đâu bay mấy thì mỏ ấy lo là sim tê pa gì toa gì lo hung dung ấy dấu ham ấy dấu cầm mal hang dung ấy dấu cầm mal chỉ đa này bom điệu toa chenga imi nambu athakat hina inkon khada hina angkilang deu deu chỉ cái gen mà tamte pen specific approaching verbal marker ka chia verb ma ki koi ya verb nuwa ki koi hong pai ni hong English hết sức bằng ông lo mấy này cầm chỉ sự lại kita go chỉ sự hong pai yo cầm le lam cái là good manner ham tiếng cầm tiếng chỉ thị phía là về hong pai yo chỉ đấy English come mad ấy ham mà chứ hong pai về chỉ đấy anh nói là cô cho giờ hong hung hing hang han chỉ hỏi ít cái bận nào ít cái này nào anh lại thì gì cần cái nó mi ham đang ông lô bao đang ông lô English bao dùng đây dùng mu dấu đi lô cho giờ ham cầm bao ham phai cam phai hiwi cho giờ là khát dùng lều distal verbal marker kichi vapeyo vaneo vabolo English ama let ding le go and do go and dance va si bang ikomon ne na ikomon kamalu vapeyo tha do ama gapeyo gì là vì mấy cái kia ya anh ấy cái bằng về về đó là gờ bây giờ giờ nó ra sẽ muốn chỉ ra sự lên chỉ tuân sự lên và tôi cái bằng về về gì acceptance il huo bua ikoi ding hoi ka sa ít thấy là cái tai ham cái gì ho communication à đi ngà min bang again ken bang again si ki thei na dia ki jang hilel veo en ke ya hi ko a hi no a hi mo si lo ham te na nei ham lo te na nei lo
azang tên là này azang lo tên là này lo bị mai hi tôi chẳng lẽ anh nó phora cái gì ít anh nó phora sót tới đấy minute xóm là ngày hipan sami anh nó phora ni chỉ ni reflexive and reciprocal a group tu te in isa tang piwi le ki loi ki lo bong ki lo ki ki na sem te mai ai koi pen ki bol ki pai ki lai ki gen sia ki nui san ki pen common ki zang hi ki bat na ki nai na thakhat hi si na i ha mo thakhat hi si na ken ki ka za rin khat in ki za ke ya a kom hi si thei lo ai le ere bang da ke ki na za mo si te le di de le di lo de to za ki ob zia ki nai zia sem to cheng R group zang ten ki tang ki long bang za wala se in sui khom na ki sui khom na si bang in ba na top na dinga topic top na ding topic ni mai paragraph to mi hi le ki gam lat zia ki bat na zia ngen zo ta cho ki nai na zia ki nai na sao ấy ki nai mà cho thakhat in quân khat hi ma zo kam z group jang te in quân khat hilal hi chi concept ai koi du hi to cheng le ba na b point ang gen kya wangin ki gam lat je hi le gen cheng in ki gam lat na pen tun okai zia jong ki gam la thei mai okai tang pia I ham jo se okai ham chi le ton ham chi le ton kam pau chi le adi a hia cái dòng là tôn xuống cái hiện là nếu thêm khát khát ít ra toa te en kia vào toa bà na demonstrative pronouns có mu min lâu te toa te cái hiện là nếu khát khát zel đó là noun tiếp bên iut cái rằng thì ta noun thì vậy in cái bằng tiếng gì nào thì lo noun bên how sama mà noun coi bao hết là giống noun bên cái bằng thì ngay lâu đi cái bằng 90% 10% cái bằng lâu đi gì bằng cũng thế à tôn again tên tôn again chừng vậy thì mình cái mình bằng gen tới cái tới điểm rồi lắm tới gen đàn này lấy rồi mới tới gen đàn này lấy thằng liên mạng cái gì heo bằng mà dùng gen uống tiếng ôm lô gen uống nghiêm tiếng ôm lô thằng liên mạng cái này vậy phải cầm bao mình gen tới thằng liên mạng tôn cái ta ok cái ta rồi ta mới thêm cái cái gầm lát này chỉ để cái này lâu na cái giống là thấy mò thì tuấn lo thấy lại tuấn lo ấy là mi dâu cầm bao nghiên kia tới thằng liền mang dâu rầm thằng cái sự đàn đều cái hiện là nếu cái gầm lát là nếu xe cái gầm lát là gì giống gì thấy xe thêm cái hiện là gì đi xia dal sen bảo topic dung suy ang pia zia hu ka justify som te cha lo kon ban a kong seo cha thum le
hăng cái sự gì đàn được à khăng khop mấy vậy ấy vàng in quân khát same family one family ham hi hui gì pen cái concept clear mà demonstratory pronoun ni chi chang à bằng nghe these that those thêm khát cái hiện nó mà đi dấu ham rằng thế dấu bao ham rằng thế rồi dấu ham rằng thế chỉ vậy ít thấy khen nó đi un ama thế bên nên đi giờ chỉ là tâm gì chứ tâm lúc xây ham mà bằng cái gì hết ấy là hết là sim thế thà đồ thế điểm xin dấu mi group thế hi nè chỉ đàn được cái hiện là cái này lâu nói cái gam lát sim na chỉ vậy ta dừng lại adverb of place chỉ đấy locational adverb chỉ để thêm khát trong cái kia demonstrative pronoun là cái kia ta dừng lại demonstrative pronoun tami himi tam hiai kha khi zia zie sidana ai khi hiện là nếu mình zil là đi lâu zil su mai ding in hoi ka sa roman script of zia he atuam to ma ki mu hibo ve o roman script a ki gel zia atuam da na ki mu hibo ve mel to mai dalsian pau isi ai dalsian mangi ai si dan to zia he roman script in ai su sema ma iha me pau teu le in minam unity ki gom khom na hing su sema ma chi kamukhia to cheng le akibat lo na ki nai lo na ki gam lat na khat hi le group 1 le group 2 kang gen zo ta r group le z group te group 1 ten zo ram sia group 2 ten zo gam ki bang ve ya te gel zo ki bang zo language ve zo kam ve hi ania Hichidana ham ipom thei chenga nam dian iswari wi ham ipom thei lo lai chengwa hi ama hi khumi ineu su de siapa nang gen zo ta ei zo kam ting ka zo kami chi nge ngong di bang dia ke a to mi ke kho ham to mi ke kho kel ham to si om thei lo la ei le to giờ hi pilhunta to le sil neu no khat a distinction a khen tel na thu pi jong isin hi jong le pol khat om kyain tha do le zo ham pen h a top volong i beo di si pen dik ham tanga lu se ham maram te dim ham sim ham maraham bang ham dầu tung dầu pe ama di ke a top volong ka dik glottal stop bein ni mai kamu thum mai kamu tua sample h a be h ending language tha dowa di zo hama di sim ham ichi India khong nu ham pe na di kisi atom h a be ham pen h ending ham tom mama thum mai ka mu the ka mu pana atam zo dik singe na ya to ja common ham ding zo common ang ki jang jong di ding in
kata sanga kauma tua mi gen wangin neu khat letter kara ki khemai mai ya tua jong gen thamlo ani pia ki bang chi su mai ding in hoi ka sa tua cheng le Roman script in Yesu siat danu huai sia ka sa ni khat research ka bol line kalate khat le mi kang te khat ka simsa aman angeda you write down what is the spelling of this bond bong bond born bond kagielwa khadin SUAK suak sita khadin SUOK OH suo ale syllable ni ang kenu suak sita khadin suo lekin jong spelling ni pianga SUON simo kazile suan khadin suon tua ja Roman script mong ni vaiten jong kolten jong sim thailo aton jong omlo ai chenga lungbuai waita imabanu hi ham le pau bang ji preserve di ji chenga lung kham huai ma mai tua lowa pau ham le pau bang ja ki gamlat bang ja ki gamlat je azye omna laive azye bang je sila socio religio political tribe nambing neu newa cha I dialect dun so any kid recognize tao ki recognize nga okay jong ka tribe to people ka ham to people ka pau to people ki chita to chenga spelling jong u dun ki jang ta ai chenga ki gamlat nang ngong deu deu minam eat je ki thei telo nationalism telo tribalism who common language spread na dinga ja neu minam tribe ai na ki recognize yeun I ham teu ki gam la deu deun kamua to bana sap tuam ko tuam ho bung hat tuam pol kamal na zangai ta wai la sap tuam ko ran pol pi ho bung ji te bole zia jong ham le pau ki gamlat na tampi tuni bang sidan lai seng tong ki gel kharin spelling khat zadan kharin ki zata khaten ade den ki zata labung bolo labua anoble bang bol na he si pe su mai to pa na sianga hong pai no ming ji pen bang si gel ta to pa na sianga gom ta hong pai no ming gom kya ta akhen dan om thei tlo akhen dan uniform standard om thei tlo to ja ko tuam that tuam pol pi ten jong ham akigam lasa hu hi si ka gen odi Paul Peter dia pastor te ham le te pau le te apila pil bangai di tu ban sia hun peisa te mangil tabawi si mai vai o tu abana
religious ita cho social genta political party tuam tam ki sop a political party ki sop chenga udura veng sung ấy lâu lại gầm sung chalai som vai hom som chenga ai ham le pau tuam pieng kya ta ki gam lat nang ngai đều ngong đều ta political party te jong factor khalin kamua elaborate da wen tunin gen sauda wen political party thua tu sin na le de sa na thu gen wa oh top na di tu akang gen te pe ni tu pi seng zo min kamusia tom khat gen te na ai zo la vom leng tom khat lu se ham nal zet morning gable azia pen a structure a typology a syntax ki bang hi mo chenga a ve pia ka un pia to je I ham one same family si emphasize ka bol nom kya pau in sung pau khat to je ki dai dan lo ding in unau khat hi izo ham te izo kam te izo pau teng si khu hi ilung simwa vom jing wawe kam ham pau thakhat lekinai ta hinapi in Roman script alphabet anaki za in izo kam te sunga spelling orthography lai gial dan lai art zia ki gam lat na te le ki bat lo na te na pieng khie a hi bo hi Roman script ben ngo lo thei lo to cheng le zo kam te adien z group kampau te sunga orthography lai gial zia tuam ana pian ta zien zo kam te pen ki kam la deu ding in kamu hi tua hi zien atang pia za ding in common zo script common zo lai khat ki bol khele hoi sai i chan zo lai ang pulata tua pen ni aton okay simple te guang dut jiao le hoi ding ka sa ton lo pen zo lai mo bol le hi thei kya lo sia pawin hi ton na zo sa te ngai a hi lo le internet computer a gial thei pai pa ding Hebrew script ton symbol te okay te gial lut ding guan lut ding pom mai le si bang kalung sim gel nang kilang azia pen bang de Hebrew script ka chia zile typewriter jong siam ngai non lo di a typewriter them khat khe zep ding aton symbol te atung anei theilen hi chai koi de to zile I ha mi pau te jong hing min thang zo di hing thupi zo ding si kalungel khat oma to bang in Hebrew script hi lo le zo common zo script zo like okay te ki koi with ton symbol khat nei thei le kam ham te kam pau te u I pau te u thakharin ang ki gom thei ding orthography za dan zia ki dai dan na ki khen za na le ki thei siam lo na hing bei te dinga pau khadin ang luang khom dinga ang luang khom thei dinga kam ham khat a hi chi in ki pom thei wa chi in ki pom thei in te chi Roman script in igamu atheza si peni kitchen ta mu tai
kada IE kadin IA kadin UE UA kadin UO ngza ja UO UA IE UON ei su boi do tu na gente na si bang ye sin sang kom te le ia te lo di si da na example la ko mo gel ko ko mo gel to tam ben ia si le ia ki boi na di om no kat ye ling kat ia nang adi ke adi zo nang adi si nang adi lo si om te lo di ascript nang gom kom di to mi hu itup le ingim dingu hin hoi ka sa linguistic research ball ka hi ziawai athupi dan apoi mo dan tu nia no te maya kang lui kia da hia to pa pasienin mang pa pasienin itu gen teu thupang petai nen gol jong lang petan len izo nam te izo minam te hi khang to sa len khang lien sa len ấy mà gầm lên năm nay thì hình xiêm ta hệ lung đó mấyตัวแหละ introduction ของบอลปฏิเสธก็อีกที่จีก็มีนั่นแหละ poster ออกมาไอ้ว่างดัลเสียดัลเส้นเปล่ามูดามินเป็นที่แหละมังกังก็ฮียมังกังสู้อินเทอร์เน็ต Google อะไซต์วอลจินตั้มปีนมุดอดีว่า CV of ฟิลิปทางเดนมาร์ก biography of ฟิลิปทางเดนมาร์กสิละจินเกี่ยวละจินนั่นได้โลพิวนั่นสิบนิ้วกิลังดีฮีลงได้ไหมเด็กมาตาว้าไอ้ดิ่งพดดีนี่ไอ้ดิ่งไงเราจะดิ่งพดดีนี่แล้วกี่กล้วยงบนี่
khen cây ni chỉ lang saning nua mấy mò là sate là xiêm tiếng cái pan tiếng lại là sate in tua discussion à đến à cái công gen na pan na chết lâu siapa gen na pan na chết lâu mà hít tiếng tel cái về ngõ bằng chia lên chỉ nằm môn để con ôm ya ai cái lệ mai là mà bằng chỉ đàn in khal xuân lên hội đi in là làm menu hiểm chỉ con ngay xong ai cái lệ nó vì câu resource để tung pan nông đột nộp ôm ya mà lệ ai lệ câu gen na pan tua pen duy tua mà với chỉ comments na nei nuông hiệp chỉ con hi
ตัวเป็นสอดเราขัดหุ่นละลายดิ่งยังงี้นะก็ยังบังเต็งให้เลยนักกินน่าดีงุนไม่เต้เฮียartist เตมงปีไงเตเงินหลังไซน์ละตัวทรงเงินน้องดดดิ่งเต้านั่งไงสุนพอมังเต้นเป็นfeedback ใจไหมถูงายินอันนี้ละบังมาเทเกลหมอกอีดดดิ่งต้องเทนอนหรอปัดตัวมันดิ่งก็จะมองกี่จังตัวมันน่ะมีเตเป็นทุ่งไงหันมานับพินบังมาเทโลเกยจะเซลหมอตัวดิ่งติพัลนอนเราเหตุตุนตัวมันน่ะน้องดดดิ่งตัวอักเกนน่ะเตปนี่นะนักขวดเขียวโบเลยตัวนึงเฮปิตะกินะมวนปีมาไงเตอินะลาใจลาข้าต้องเลยสักดิ่งนะมาองเจียวตอมเห็นยังไงตัวดอกตักจังนี่นะอาบานะartist เตบังนักแสดงนี่เลยถูกมั้งหลายมั้งเฮปิตะกินะเฮลามงจวนเฮลาลาขัดองไซน์ละ discussion one question นี่ของเราจังลาขัดสัมโตเซลจิงตัวจะเจ้าดิ่งมั้งฮัลโหลซ้อมจีหลังสันยังไงมั้งก็กอลนับเปิลใหม่นะก็ตุนเกลียงองนาเทเสียมโวปาเตโคขบนาสุมบังตัวสิ้นทุสุดคอเล่นความต้อยอินใจละอเอ้ยวาลีเอลโลดีโมจีขุดกิเลนลามคอมเลียเลียเอขังลุยเต็นลูปากิลุงตัวqua khát tiếng dầu lâu chiều tòa bật nghe dầu ta tên khúc khát tôi khét khát xoắn đi qua yo e lung kia toa tuy bằng loang khô qua em lâu yên khúc kia lên mà chẳng xoắn không đi phải mang xiêm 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 bằng xin lia để ta ngô ba khăn quy tuôn lên gia bằng dùn về sen mang ván ra linh lung bắn hông sừng hết là bác xin thu chi bằng tu khó mình dây lối tông cung không về đi Sian mang ta te lai lunga ina ngai na happy na kinyam khian nan hong tu vai sem na peu a lung tai in set khom na in gwal zo na hi khang lui ten khoa khát kin lung toa qua qua in dầu lâu chiều tòa bằng nghe in dầu ta tê khúc khát tôi khét khát xoắn đi qua yo e lung kia toán tuy bằng loang khô qua lên lâu in khúc kia lên mà chẳng xoắn không đi phải mang xiêm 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 bằng xin lia lệ ta ngô phù ba khăn quy toan lên gia bằng dùn về sen mang bàn ra linh lung bắn hông sung hết là ta xin thu chi bằng tu khó dây lối tông cung không về đi
lại khăn thắt dâu ta tê dâu gầm bia bằng dùn khom đi xiao bằng lian vai qua tin nề lung tục tuy bằng tuần na riêng ni mùa là hồng xoa chi chạy ta hằng lui tên lu ba kia lung toa hoa khát tiếng dầu lâu chiều toa bằng nghe dầu ta tê phút khát tôi kê khát xoan đi qua yo lung kia toang tuy bằng luang khô qua em lâu in khút kia lên man chẳng xoan khóm ni phải mang xiêm siêu xiêm bằng xin lia lệ tang ô phù ba khăn vui tua lên kia bằng dùn về đi sen mang van ra linh lùm bằng hồng sương la tak xin thu chi bằng tu khó đi dây la tông cung không về đi tak xin thu chi bằng tu khó đi dây la tông cung không về đi lung đập mama ê discussion na mo dot na hey ana piao ba ule cái công đơn nó pa mai lam kal xuân gì đi xa dal xuân pa win zong again na dâu mi tên lại khát bút bao chân hào lại chi zong dâu tua lại chi zong na tua này hàng à tu lại ta cái din muna ABC ma zang hàng à khăn lên akituak lo manina ipaw kikain na to bang omhichi na to ba na pu Dr. Philip Thanglian mangin zong ABC lai malma ina tampi ta kong khen hi chi dung zui na mai lam ikal suan gia ding pu pau chen hao lai i chi pen bang chang tung ta a zang tak tak leng kum bang za sung bang ina dâu mi akichiteng ABC zang tengina kumbang za bang chiang ina kipum khan na nei zawin ummo na ni hiam chi ai zong in izang thei ding hiam pu pau chen hau lai computer lambang panina internet lambang zang ding leng bang chang tung ta chi dot nai zong toy chang ina ABC zang tek tek pau za a som gyat bang ki bang za som nga bang ki bang zong tamma ma nga zo mi te hi za na ki bat lo do na o mai chang na pu pau chun hau zat lai zang khom suak leng alem tak pi diam chi kha don na ong ne no mi nge no te ni na thugen teu ki hwal ma ma ina ABC mai lai ong thei sang na pi na ong gom tak tak ding pen pu pau chun hau lai na ken ka se chen na to dan mu na to zang leng alem ding hiam chi ngai sun na am thei tak pi hiam chi ong dong no mi nge upapa pathangin ong do ong dot na pen ko vela kani to ko kamu da no le pau kan chi mai ni azo mi sunga jong pau kan ma sate ki hi na kamu nau bel to ai changa zang leng mo to pen ki pum khat nam ding hia Philip Dr. Philip bangin jong ong chia mo lai tuam khat izat lo mana ki khen khen i oswa atuam le to minam dana to tin to to koi kai kai thik changa tuan i lai khat zang ta le hang en ton thum nei bele
อัตอนนั้นมากทุมมั้งอาหัมปีเป็นทุมก่อยเจียวดิ้งินตัวเราว่าตัวมเตเป็นต้นกอลเตะบางส่งอันว่าอย่างอาเบะหลับหัวเหมือนมอมาส่งก็สังกอลไล่ถี่จะดิ้งในเบวกอลไล่บางส่งบางจะเบะอัตัวมกี่แค่กี่เบะหลับยามจีเป็นตัวเตลดิ้งไอ้น้องสคริปต์ขัดยี่จัดเป็นอปอยหมอนั่นบังอิสุงะนำดังเต้นทวงทุนเทนอนเราเย่เตลเสียมังมอตัวนี้อีกกี่มาเต็งเป็นนาเวกอเวกว่าเราฝ่ายมั่วมุกเนี่ยฮิดดักเราบางหางอิมุอะไรมาแล้วสัตุกี่บังกี่นักจังมอเตลเสียมังมอกังเกนดังไอเป็นตุนโรมันสคริปต์จัดจังอากุเต็งอะไรบ้างกี่ดอกขินป่าไปจังนำดังเต้นที่เตเป็นหลับหวยเราที่เตเป็นปุ่มขัดเทโลมีนามีเจ้าองค์เทป่าไปหน้าตั้มพี่ใส่ตัวไอ้มันกูลามินกูเกลลิงกุสลำเต้นเบลก็หมู่นาว่าเบลไล่ขัดจังเลยอัดตัวอินี่ตัวเราตัวไล่จีมั้งไอ้สองขัดพวกตัวหมอกดินจัดเป็นอากรรมกุมปีเตเลยอาเป้าลำกันเต้นอาซานเละซานเราเอ็กซ์พาร์ตเตตุงอมไหลไปหมอกบอลถึงส่งอีตัวนั้นเจนเราบอลนี่จีบอลหมอกถึงอีตัวนั้นเราไอ้ส่งอีบอลเลยส่งเกี่ยกงเงินนะอันน่ะอมซาด็อกิเมนทารีอันน่ะอมต้นเปล่าจินหาว่าบางลิงวิสติกซาร์เวย์ออฟอินเดียน่ะอมเซนซัสออฟอินเดีย1931นั่นน่ะอมอากิรีคอร์ดเนี่ยแกกุมปีเตมันนุ่งรีคอร์ดสักทีเว้ตัวเตปน่ะอีดีเวล็อปตัวดิ้งไงมั้งอีดีเวล็อปดิ้งด้านส่งไอ้ตรงโกลัมปันเบลกูลี่จีเป็นกูหมู่ด้านที่เจ้าไอ้เลยมีปีอะคอมมอนสเตนกูลมาว่าตัวเป็นจีอาเกนนัวมีอมเฮียกูเสียแค่ให้จีไม่น้ำตัวนี้ยังไงสุดด้านไอ้ยังเข็นขัดเต้นที่อีเกนจังอารมณ์น่าเป็นปุ่มเบย์ป่าเฮลดิ้งจีด้านยังไงสุดเนี่ยมั้งที่เซนเซนเราสคริปต์ develop ของตรง evolution อากุมินองหิตตัวดิ้งไงนำบัตรขัดน้ำมั้งตัวจังgovernment ของproject ตัวหลักกูเลยอเมริกาเตะบัง project นั่นละดิ้งไงตัวมั้งเอ็นส่งตัวยอมหน้ากำปนาละดิ้งไงตัวอินทิราดำมังตังใจดึงองขังตัวดิ้งมั้งกูหมู่นาเบลกูจัดเที่ตัวจังอินเทอร์เน็ตของส่งGoogle ละรู้แล้วจินเราตัวไล่ยำจินเหตุเราจินอมแม่มั้งอีสินดิ้งเป็กสมิตาอย่าโมบายของส่งดาวน์โหลดถึงมั้งตัวจังเสียมางินเดนอาเกนเบลฮิปเป็นฮิอากิบอลเป็นเบลอัตโตนัลมาร์กเป็นเปล่าจินหาว่าสมนิบังน้าเมทอนมาร์กมั้งไอ้ส่งลิงกุสติกะตอนเป็นตัวจิดานะอัตตอนเข้มเปว่าไก่ดิ้งด้านไหนบออามันน่ะบอลใครน่ะตัวเข้มเปเป็นถ้าขัดทุยนะจัดปะเทลวยจังตัวจังสคริปต์พิมพ์เป็นอินาวปังเตอิมิซาเตองลุงลูดเทใบนางากิบยันอัตโตนัลมาร์กแต่งตัวก่อยปะแหลงให้บางเดียวว่าอักษรต่อไอ้บอลเป็นอีฟิโลโซฟีขนมเกนกิ่งนี่อักษรเตเป็นจ่อชมมินามิลาวินะกูรู้เสียเว้ยฮิลาวต่อกินุงตะลาวเวจิเตด้วยมันอะฮิเป็นอะใบเทเป็นดีงามั้งอารมณ์อีกอมดานะฮิริงินอัตตอนมาการเป็นดามาตัวนี้เป็นนาลซารีบุกไกเวคลาส1บุกของอีบอลจังอัตตอนนั้นคลาส3อาดิ้งอีบอลจังอัตตอนนั้นขัดเล่นอีเบะลับดิ้งไอตัวฮิเลดามาโจโต้ดิ้งจิดานอัสซิสเตมาติกตะกาองค์ที่ไปปีสอมฮิจอยเวก่อยมีไอมวยแรงกันไอใส่ฮิบังซิมาโบเจโต้เจโต้บังโตมากิจดิ้งมันอาใบที่ดิ้งกี่บอลที่จิมั้งไอ้เลยดังเงเลยตัวประทังบุยตัวมขัดกี่ต้องเห็นนัวไม่งี้นะอีกี่ปุ่มขัดลุนาเป็นตักกินเดนายจีไลกูมันเลงวิสเป็นอินี่ลุมันจีเป็นกิเตลมาจีเนโมมีเข้มเป็นอิเตลหิไหมด้วยจังตัวเป็นนี่โจเลงหอยเงลินเกจงหมู่อิงนะตัวเป็นทุกิมมาไม่อิน
ใบเบลใบบักคนโลดินจงหมู่มายิงินตัวเกะเท่าขานี่ไงอินะวุอเปียหิงตัวคิดจังอินะเดนินานงเกนขัดเป็นบางยามจีเละมังไล่อตัวอีปูเปาจินหาวไล่เป็นเบลจังปักโจนายโลดิงเตเด่นของจังนิตากจังของไอจัดปักดิงทูขัดนงเกนขัดตัวมินมอว่ามังไล่เป็นคอมพิวเตอร์จีของเป็นไอหลายบางอินอาร์ตเลยหังนบตัวมาไม่มอเอาไปสวกเลียนอะไรมาเตะกูเกี่ยวงามังไล่เทโลตาดิงว่าคอมพิวเตอร์ไอหลานอาร์ตเจียวเลยแล้วสวกเลยเลยมอนุ่มมานะตัวนั้นอาร์ตเทเลงไปละเวกปีน่ะกิจาปีลุยน่ะอาเทยเต็กดิ้งอีแหลงตัวเวลเด่นของจริงจังของนิตาของอาจังเต็กดิ้งมังไล่วิเวมังเป้าวิเวกิโกมตะโมกไอเตมังไล่อาเลียนนี่จิลังละกิเทโลยินไออาโอเบลงาบิลเบลิเตไอไล่บางอาร์ตเพย์เยาแหลงเบลสวกเลยลินนบตัวมาไม่เกียริงมากตัวเตโมตัวหินตัวเป็นว่าอาเล่งยงมีปอลคัตเตนะตาเจโนฮีบางไล่ยังจิไม่เล็กกิโลโมอะไรเอาละมังโอฮิบิลเบลิมังกำฮิเกมังกำฮิเกเป็นองค์กิจิตัวกโมหินตัวเป็นอาจังเต้นละจังตักคนเราปอลคัตเตนะจังไอ้ละจัดหวยมาอาจังโลเตอาดิงอะไรฮักซาจิขาตาอมินเดน่าเป็นมาตัวคอมพิวเตอร์เดน่าคอมพิวเตอร์บัง KOM คอมมาเตPIUPTAL ตลคอมพิวเตอร์มุสวกไอจังอ่ะเล่มมาไม่หมอตัวเวลล้อเสจมองเลยไอ้ลำแบบกอลป้าเลยล้อเสอีปูเผาจินหาวะองค์มาส่งเป็นฮีเป็นอะไรตุงบุปะมังวีเวมังไล่วีเวองค์ฮีเปลี่ยนหมอกินตัวขัดบางจิตตำจีขัดองค์ฮีโจแล้วจินเป็นมาคายลำเต้นองค์โจแล้วจินปักจะละเกี่ยวลับบางอินเบลหุยตัวสายไงลงได้ไหมตัวฟอนอลจีกี่เกณฑ์คำมันเราวินไอ้ตรงกับเป๊ะปะเราไหมตัวน้องดอกเตปอนมั้งไอ้เป็นเอลโลมั้งเอลเป้าเตยไอ้เป็นไอ้โออาร์อมโลเฮนเดอร์สันนี่นะอีโอสุงาลายมัลเตนักกันอีกัมมัลตูลทุมวาลบางอันนักคุมไอ้แบบมันป้าปีเขียงขัดตาไปแต่เสียมังมั้งคุมอดังขัดแข่งคุมเออดังขัดแค่คุมตัวตุงต้อนฟอนเนติกศาสตร์เฮียตัวสุงปนาอีไลมาลดิงองบอลนะ QRFXY อมโลตัวเต็งอีจัดเงยเลยเปลี่ยนจิลซ้อมเลยขัดนาปัสเซียนบอลเป็นอันเนียลีที่เกวเลยแหละอมโลนะอมโลวินอมสักเตยนะซ้อมเลยนั่นตัวไปหมอตัวในเราขัดจินอันในบางอินอมเล่จินตัวหักเงี้ยเลยเนี่ย linguistic point ในเวตักกิโลหมอภาษานี่อ๋อตุนตามิลเตะของบางอินจังอุดเต๋อเราอามาว่าเซนเบกมาตกยัดเลี้ยเนี่ยเอ็นเบลมีอาตามิลักเลยอปิลกิสาตัวเอชกิอมคายมีอาเตไปเอ็นมีอาเตลาลายเออาเตมังสักตัวมันอาเป่ามังทั้งสักเกนิจิทุลูอักิสังเงตัวขัดเตลลิงมั้งตัวจังอ่ะโน้องปันโบจิลิงเราจะตายจังอ่ะโน้องน่าตัวจะน่าเต็กปะเลยลิงว่า Facebook ของน่าตัวจังอ่ะคอมพิวเตอร์เรดิโอบังน่าหุ่นเลยเรดิโอของที่สุกเลยเนี่ยเรดิโอดอเรดิโอที่เจ้าเลยไอ้ห้างโอเป็นมาง่ายอีหลาคินเอโอตัวอีกอเมตัวเตปาวสดนุงตากิจเอเวสิโลนุงตาเอ็นเบลมาง่าติงเดน่าปูทังซาลูเนี่ยนักเกเนี่ยเทตัวกัจจินะไอ้ป่าวาลายเกลินมังเป้าตัวเฮลพินไอ้เป่ากำมัลงาของเลยลมตายไปเลยไอ้เลยต้มหน้าหนาวปังเต้นที่ไอ้เป่างาเลยของกูเราปีมังป้าวินะโนติสติเพยนะเวกินาเล่นกิเตลเล่นไปเลยองจิจังไอ้ป้าว่ามังดีงิตายเว้ยน่าเตลเสียมุยะเฮ้ยมีปิลวีเบให้ตั้งเอ้คนแบ่งจะดีเนี่ยไว้น่าเป็นน่าของหิจังไอ้หิตักกูเลยตัวนี้บางทูเด็กตะกังไงกว่ามาไปเฮ็ดโลเด็กจังบ่หินทูขัดเกณฑ์คดีเงี้ยนัดตุดจ่อหนาวนั่น
ปัสเซียนอินเลมเกลโลขัดที่เละปัสเซียนอินทุกิมปีโลขัดที่เละอาตูลต่อไปต่อกิเตกมังดิงเงตัวง่ายดิบเดพี่เปลี่ยนทรงทุพาขัดที่หน้าเปลี่ยนมั่วไอ้ส่วนทรงกูที่ตัวละว่าดังเงเลยไอ้เลยเกณฑ์กงเลยโดดเดี่ยมองตรงเลยนาปีตะกินนักกิปะหวยสังไอ้ลุงดำหวยสมะมังอินะตุนีนาอิทุสินเป็นอินบางเฮียมจิเลนาเป้ามังทางสักเกอินฮิเป็นสอลนาดันมอตัวหินานาปีตะนาทุปีเลอังตันหวยสังไอ้เสียปะจงนักปีตะนาอามาตุงนักปีตะนาลุงดำหังมออินะนาเป้ามังทางสักเกนจินาดินาเสียไปองเกนสุกสุกอามังทางเทนดิ่งอินะจินะเช็ดงาของขัดอเกนสุกนาอาขัดนาบางยามจิเลตัวฮี environmental assessment assimilation ตัวคิดตักจัง lexican assimilation ตัวคิดตักจังนาทุมนาเป็นบางยาม political มอตัวคิดตักจังนา national cause ฮีนะอะตอมนาเป็นอายะดิปตองจิเดียม vowel double vowel มอตัวน่ะไอ้เป็นซิมเลมาลากิเตงินะก็ฮีบาร์มาลามาเตนะเป็นตัวป้าบังกาดูตักเจียงอ่ะดับเบิลเป็นวาวเป็นดับเบิลโลไอ้ยังไงเฮียไปเตลัมฮีสังกัมมณีปุลัมเตนงาตักเจียงอ่ะ TOU ดิบตรงเป็นองบังคัดตายมั้งชีดานี่นะฮีเป็นจังกงอ่ะตัวยัดทุเกนเจียมมุยเสียมเล็งตรงกามแค่นี้นะจะไล่เป็นเวลตันลีเจียงของอากิกาฮีนะกลัวมังกิตะตัวนเด็กยังจีดานขนาดกิยัดกบไม่ตายมั้งตัวฮีนะอนุลมาเตมันจดิงโมอกูลมาเตจังจดิงมาจีขัดมาเตตัวขัดตัวนักกูบังอาจบังเรื่องเป็นตูป้าเป็นทีโอตูพีเอป้าตูป้าโนนาตัวเจียงทีโอยูพีเอจีน่ะตัวบังจงเดินเจียงน่ะบังจะมาลักเดียมจีขัดมาเตตัวขัด explanation ด้านเดียวขัดอมไทยไลเลยตัวเบลเปล่ามังถักสกเกนจีพอดมั้งไอ้เล่เดซ ember มาขัดไปในกิ๊กดิ้งมั้งฮะเอาเต็งขุดตุงเสียมาเลยเจเดนทีวีปูฮิตเลยฮอนบิลมีเดียเตฮิตเลยaqua aquaนะสปอนเซอร์นี่เตเป็นเกนูนี่ตามอตัวมันน่ะตัวเตปอลเป็นเกนตัวมาอินอัตโตมินงดองปังนิง spoken written form and orthography จิโอไม่เว้ spoken written form เอียบังอ่ะนับไปนัดยิงินอิจิจังอ่ะไปเลยนาเป็นอีกอมดีไงเว้เกลดานะมอออโตกราฟีอ่ะอิซิมจังนับไปนัดยิงินจีอีกก็อีกไงเอ็นตัวเตเป็นตัวเกนนัดยิงคุณขัดละลายนี่กวยมออย่างเปอร์เซ็นต์อินทุปังเปลี่ยนละตัวตันเป็นสูตรเลยหังฮิลำดิกซอตัวลำดิกซอจีฮิโลซอยนะ spoken form of written pen และ spoken written form และ orthography ตุงต่างเป็น next seminar อีกเกนจังมาตัวตะกะคุยถึง spoken อย่าคุยถึงฮิโมกะฮิมมอจีขัดตัวไหลตะกะเอยอะตัวมินอามินตัวมินอีกเกนห้างอีไลเกลมีเตเปอร์มันอัฟเฟกากอมเขา spoken นั่นต่อเกลกอบอีโอไก่ด่านของเกลกอบเปเซียลกอบขึ้นไว้จะตัวถึงหลุงงำสักแกตัวมันเดี๋ยวนะป้ามังเฮียดักทรูปวินอเกนเป็นสคริปต์ปล่อยมหิกจิกตัวเงาตัวหิตายตัวเกลเบลเกมเลยหังซองก็ว่าเอเมตันกิสินก็ว่าเบียตันกิสินจีนี่เปล่าห้างมังทั้งเบดิงตัวฮิเซียวกลัวเป้าวานิคุลาร์เจียงอีเก็บซอมหลายเสียเปล่ามาเป็นอีเป้ามังทั้งสักเบดิงเกอีเก็บโจเราหุ่นงมเบดิงมั้งอันสคริปต์ตัวมีเนี่ยอีเป็นเปล่ากว่ามันน้องซอกเทเราเว้ยอลัมทั้งปีกัดตัวไอ้เล่ตัวเสียมวนองเกนเป็นมั้งเลยตัวลำเตะดิกเหลาจีเกนเทเกน่ะไอ้ส่งอเกนดิงด้านขัดอัชชูดน่ะมั้งตัวด้านนี้นะองดองเล่งอิตาเลียนไอ้ส่งตัวเป็นตะกา definition ตัวเปีย
ขัดเวเตนตานิกะกิกูเลยเวตัวนั้นดีงาดิกตะกะโอ้อันละมามุนตัวมองเงินนี่โจมีสวามีฮาวเตนนะอามาบาดิงักสโลปีมอโดนละตูลขัดของไปเลยสินโตเทไม่ดีงี้เวอินกูปอลเป็นกันน่ะเสพเวประมังเตตมออินกันน่ะเสพตักว่ากิลุดเทไหนเราตัวดำมากิลุดปันหิซอยนะกูกะเกนกิวลิเตกวนเกนงำโมดิกูมุนเอามีเวลกูสับเจไกเวทิวเลเซนเทนปัสเซียนทุเด็กตานักเกนดิ้งนุ่งอดีตเป็นนักเกนสอมดิ้งเว้ยน้ำมุกนักกมุปัสเซียนนุ่งจัดนัดดิ้งอ่ะปัสเซียนตุ้งอาบาบดิ้งไงน้าอสวของเอานัดดิ้งอ่ะลายเสียงเท่ากี่บังเห็นหม้อน้าออุ่นมีอาหูกูเลยปัสเซียนถูของตัวเฮบิลลิกรัมเตะของเอาอ้อยตัวขัดเตะลอยหม้อไอ้ตรงกูตรงเด็กตะกาสู้แต่ซิมเบ้ถูของอ่ะตรงฟอนของเอ็นก็เอ็นเนี่ยจีบังมุนตัวตำปั้น professor เต้นตัวน้ำป้าบุตัวบังจีไปไอ้เกลี่ยอะฟอนโนเลเจบังจีอะฟอนเนติกส์บังจีไอ้จีแต่อากูกะกาลาคิเปียไม่ก็กันนัสเซปุตัวไอ้มันนี่นะอีก็นัสเซปลำจงของอาปีเดอุ่นละลายเสียงเท่าสุงอาบังจีของตกิดอนหุ่นนี่นอนลอยอะฟีลาวกิไปยี่ใต้หม้อตัวบังเลยตัวน้องโจสอมองโจเงยเราถึงก็ฟีลามิตาจีเป็นเตลลิงเฮียงมอตัวฮิเลอดังเงยเลยขัดตรงเลยฮิดอจังอินะรัศดิงมั้งนับเป้ามังทังสักเกนจิตตกใส่ทุบิกสมามาฮิกมูเชียกินะฮิเตนตานาฮิสิมินากะกะนุบนาคังแซมเบกทำเลยนะฮิอีเป้าเป็นทุพิดารังเกนแรงเกมเสียมแล้วนะนี่ขัดนี้เตมังทังสักแรงตัวเป็นอปอยมาดิงเกหินาขัดตรงเกนแรงก็เป็นอเกนุเตสายจางมีไกเวลไอ้จังเงี้ยนะขวกิตายตัวนะเตยจางก็ขวเป็นลิงทุกไอ้เว้ลิงทุกเตเป็นเตยจางเป้านะเปล่าวินะตุนเตยจางเป้ากี่เปล่าจีนี่ตัวเป็นเกณฑ์เตไหนนะสายจางเละกิเห็นทางนี่นะหุ่นขัดเตตัวกันแล้วมีนะสายจางเป้าเละเตยจางเป้ากิโดดิ้งกิลายดิ้งจิเละกิก็ไปดิ้งเตยจางเป้าก็ไปกูเลยเว้อาหารเงินกระเป๋าไอ้เชียงอ่ะกันสีปีงอ่ะแม่กระเกณฑ์หนุ่มนะอีเป้าเป็นมังทังสักแรงมีน้ำดังเตะเป้าโกมินะจุยแรงเป็นหุ่นขัดเตะบางเราเฮียมขัดเตลเดี๋ยวห้องอมเตะอีเป้าเป็นกิเตลก็จีนมนาโมตัวเฮียนะฮีอีเป้าเป็นอีเก็บเสียมดิ้งเลยอีจุนเสียมดิ้งเป็นมากายเตนหอยตะกาองสินสกาอีฮิลดิ้งเป็นทุเปียมาฮิจีนะกันแกนนอมิงบางห้างเฮียมจีเลยอีเป้าฮีไปนาต้นอีบางอันนุนตากจะเป็นเอ็นกินุนตากปีกิสิปีอิสิอิสานจุยให้เจียงตัวอีเป้าเป็นทุปีมาฮิจีนะกันแกนนอมิงกี่กระเป้าเป็นเตจังเป้าหินะเตจังเตเลสายจังเตเป็นกีฬาดิ้งสิเลยก็เปลี่ยนนะก็ไปเขียนเอาเป็นสายจังไอ้ที่จงเตจังเป้ากินุนตากปีอิสิสันจุยตาฮิเจียงกีฬานะคัดบังโลขัดอมเห็นละโหวตอากิเปดิ้งหิเลยเป็นเตจังกิเปดิ้งไงเว้ยก็แค่นมนาตั้มปีอามันใช่ไหมล่ะแม่นิ่งอ๋อเลยลุงดำเลยทองเกนน่ะปันนี้น่ะตอมขัดกองหิลเจ็ดนบขัดอมมั้งอินะอีเป้าลำอีเกนจังเดน่ะอีเกนน่ะมีน้ำมาฮิโลมีน้ำดานะอิสานสุงะสายจางเตยจางจีน่ะมั้งไอ้ตรงตัวเป็นอีเกนตักจังอินะบางจีเกนดิ้งเฮียมจีเล่สายจางอสวะมั้งสายจางอสวะอีจีจะเป่าฮิโลอาสายจางขัวปัญหาอสวะขัดน่ะอเมตัวเลียน่ะอีจัดต่างอสวะเป็นเตริมขัวปัญหาอสวะเปียงมั้งเดี๋ยวสมังมั้งฮิโมกีเวตัวฮีนะอาเป้าดานะเกณฑ์เราจะดิ้งเอาอสวะดานะอีเกณฑ์ดิ้งฮิตามมั้งเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวสมุฮีมัวลเบมอสวะตุนเกณฑ์เท่นั้นเตยจางเป้าขัดองค์example ของเกณฑ์นึงเตยจางเป้าเป็นกัวโคเตเป้าจีดิ้งลิงทุงมั้งสายปีมัวลมั้งมัวลเบมมั้งสวงสังมั้งเห็นพวก
tây tua mà na ở xoay chăng mi nam hi lo hi chỉ chết tiếng mò xia tên giống mò ai dòng ở xoay bel khát tin à tuân gen ít tết điểm khoa pan à biển ở xoay bao chăng cái dòng tây giang cái về khát về chắc tây giang ít chỉ ở xoay biển tây giang khoa ở xoay biển tây giang bao hi lo ở xoay biển cái lăng kéo thế vậy tuaของเตเป็นกิจริงเสเราดีไงแต่ดิมป้าวันนี้กว่ามาเกี่ยวมเราแต่ดิมขวาปนาองเปียนนาเป็นกบโตปาตุงปนาองเปียงอสวาฮีตัวขัดอิตาลีตัวดอกจังเห็นฮีอาคอมมินเฮียมอาไกมินเฮียมาอีอสวาอมนับปีนอีไลเสียงถูกอีซิมเจียงอีไลเสียงถูกอสวาอินซิมเลยบ่กายตั้งตัวเสดะบ่เปล่าเก็บปุ่มขัดดิ้งนุ่งตะสักดิ้งจีเลยมั้งเฟรงตะกากเกนไอ้เพื่อนเอ็นตัวด้านไงสุนเราแล้ววินะอากิมลายจังปนากิ้งงังเจลินอากิมลายปนาไม้นอดสอมเจลินะใช่เจ้าตะขังจีดิ้งอะไรเกยในสองนี้นะขังโตดิ้งยังจีตัวมั้งแล้วเมนิตุนอีละเสียมเตะขัดมั้งลาขัดองสะเดียวเฮ้ยอาร์ติสลำเตะองถึงพอแล้วตัวจังดดยิงอมไหลอมเฮียขัดเทียมนี่เฮียมเอ็กเซปไหลดิ้งที่จังมั้งตัวจังนี่นะอีหุ่นจงไปตามมั้งฮัลโหลpanggil lama ke xuân dầu vẫn to yo sẽ lung xiang và băng tiêu tê ô xin lung hoa khô xin chu thật xiang tuổi băng loang khom lên xin tàn pal băng nắng dấu tuan ken chia lại na sa băng xiang lâu lại dòng đâu ga thì sẽ lại điên mơ luôn sông khát tiếng lại dòng qua liên ly chàng hồng lê ria sẽ dùng lâu mồ mà chẳng qua để sao đi lùng giang tông xuống quan mơ lên mắt em hiểu in tuôn nụ dấu găm từ quan dấu lớp ta băng tao ê băng trên siêu băng hông ta đi hít ta hia lại na sa túi băng xiang lâu lại dòng đâu ga thì sẽ lại điên mơ luôn sông khát tiếng lại dòng qua liên người chàng nhìn hồng lệ ria sẽ dùng lâu mồ mà chẳng qua để sao đi
thi hằng sạt lệ khăng bao lệ hằng kỳ khen thăm điên ôm khăng nghe nàng dâu mi cây dâu mi si sắn na hi lại na sa tôi bằng xiang lâu ai dòng đâu ga kỳ sẽ lại riêng mơ tuôn xuống khát tia lại dòng qua lên lụy chia nên hồng leo đia sẽ dùng lâu mồ mà chẳng khóa kìa sao đi lại na sa tôi bằng xiang lâu lại dòng đâu ga kỳ sẽ lại riêng mơ tuôn xuống khát tia lại dòng qua lên lụy chia nên hồng leo đia sẽ dùng lâu mồ mà chẳng khóa kìa sao điขุดเป็นgiờ nhảy lên nó mà máy mò vậy khét lệ mấy đi lên chỉ đi lại kỹ được huyền mò chỉ mùng chỉ ôm nhà lẽ ôm mò hay lệ mùng tòng ôm nhà ôm mò okตัวเป็นกิดดนั่นลำเป็นละโตแรงน่วมเด็กๆนับพินไม่ติหัวเนี่ยหัวบางทีตายจังนี่นะวิเชื่อลำเตตรงอ่ะคนนับกิกนิ่งอามาองไปปีด่านต่อเมื่อเตกัลส่วนโตกิกเดียงปนงดึงไม่ดึงกินะเลยอีหุ่นกระตบนาตักดีหิตาโม่อีนะอุปาตัวสกามองตุงเทียมันนี่นะหมายมอกนาละฮีไปนะอีเลยหมายมอกนาละฮีไปนะตัวเจียงนี่นะอีลุงดำชุกโกนาปูมวนเลียนนี่นะองจัดสุกสักปะดีนี่นะลำเมนนี่นะเฮปีนาโตอุปาตัวสกามยาสเตย์สังกะโตสักเห็นละองดินสักโตเห็นละ ZID President ป้าเบนจามินทอนอินาหิเดียงบังหิเดียงนะมาขุดอาบเนี่ยเลยเอาเลยลงดำเซลังเอตัวนี้วันเดย์ซิมินาร์นับเป้ามังทางสักเกนชินาตัวกิซุยนะอิโลชินาคิมโตตัวนะอุปาตัวสกามา Under Secretary Department of Social Justice มาจงจิดำตะกินะเอเตละกังเกลเทมันนะอิลุงดำโกนะขุดเบงเจเจเน่กวยลุงดำมาไม่มอก็จังนะอามาลุงดำอีละนายนะอีโจงเงินฮีอาโจเดียลปนลายสันสิลสักนาหงากเมลอยมาเตกยังปนนางสิลสักดิ่งนะจะตักเนลนิปิโตเซลกิงนี่มั้งลงดำมาไหมนั่งเลยนั่นนักกินละประกามจงเดินเชียงนะหุ่นตมโนขัดเปียนีนะเลยตัวนะอีปูมวนเลียนลุงดำทุกคนนะองดินน่าดีอย่างนี้นะจีมงโมและสดีอย่างนี้ซัมนีนะกินขึ้นมาเต้เลยคุณเบกหนาตมวงนี่เลย
Hello. Hello dù mi chị lang sao đi nghe yo. Hello hello. Thang đông đâm mô dù mi. Dù vẫn tôi thế nung ta cần nuam dễ hiền nung ta ra đi giống như na vai lại ta na cầm na lê lại lung na gel dễ hiền đun nô sắc min thấy bằng na lâu dèl hia dấu gam lấy nắng hôm ngày chung hi na sang min dấu gam na lo tun nu dấu gam lấy dang hi sa bang thân na dấu lấy yo mu bang hôm ngày dấu đam huy xem nhau nhau dấu đắm tùy lòng xia xia đoàn phu ba nu tan phu na kalam kian na dấu gam hello hello ang bang đam mô dấu gam na vang ai lung son sol bang vul ve kakana o veng he minna samo na melelo câu lam hong nga ki ki na gam lấy hoa ba tên hong xoan ki khe dấu hay sa pa làm gì hong pa ki khe na sang in dấu gam lo tun nu dấu gam lấy dang hi sa bang tan na dấu lấy yo mu bang hong nga in dấu đam huykin xem nhau nhau dấu đam tùy lòng xia xia đoàn phu ba lu tan phu na kalam kiat na dấu gam dấu vốn tôi thế hong xoan ki khe dấu qual ba te hong xoan ki khe na sang min dấu gam na lo tu nu dấu gam lấy dang hi sa bang tan na dấu lấy yo mu bang hong ai in dấu đam huykin xem nhau nhau dấu đam tùy lòng xia xia đoàn phu ba lu tan phu na kalam kiat na dấu gam na sang min dấu gam na lo tun nu dấu gam lấy dang hi sa bang tan na dấu lấy yo mu bang hong nga in dấu đam huy kin xem nhau nhau dấu đam tùy lòng xia xia đoàn phu ba lu tan phu na kalam kiat na
một bang chơi đi mung tong sắm som kik ven đi đến nãy kiến khol khang ấy na mung tong ông din suak sak pai rồi le hút bet na tu na muang ni ấy le akisak sung ấy na i hikit chiang ấy na upa tual zakam thugen na le thusin khak na hun ông này sak ding na sam hi ni na tua hit chiang ấy na ama ông din hit chiang ấy na din non ngai lo ding da ni na ông gen pa vet ni na i pu muan lian hat lang pen hit chiang hi ding na tua pa tual ka mi na hunong zat hit chiang ấy na Reverend nang suan kim hilai polpi siapa aman ihun te khak na le an kuanga ding ina ongzom tok suak ding ina ama chial kholi ni le mung tong khuta hunam ni le zogam zon ni chila to thala khom le ngodi
gầm dấu lấy ai dấu của ba linh lại dấu gầm mi đang hồng ngạc đi đến qua chạy lên quán qua đi dấu làm dấu lại ai dấu vào dấu lại ai em xin cây lên qua hồng dương đi em xin cây lên qua hồng dương đi Đúng đam mê. nuam sang mo wai napi tangna ungdam mangai tuni na to pa na ite adi na aman phama ma chik ma huna song adia gina hi dia isat nge herlo ba hi napau mangdang sakin china seminar no takina ungkyong hong sa adia gina no takina zo biat manina ibia pasia to napi takina ungdam na den bi ko hang to pa na zo mi te zo suan te zo ta te pha pita he apau amang sang tau di apau aken di ngacim di na to pan pingat ta hen ina gil kial ma ma ta mo ke jong ka gil kial luwa ayang ina puni ben un man phai man ina nga ten tan ning mo abe ita hi mo na pi to na lung da mang ina ilung dam ko di kia ben tuni na lung dam ko ni na ko ik man ina song tuni na sia pau to na pi to na lung dam ning mo lung dam ko ben tham lâu tôi kêu bằng là pin là chụp đi mà mò việc làm mình rằng lúc năm là cô đi té khát té xin té xuống té là biên là cái không lúc năm cô đồ cái này chỉ đây này lấy kha lúc năm là cô đồ không ok rồi na cô việc làm để mi khen việc làm lúc năm là cô hàng là cái lỗ mà tung là cô khá lâu mò rồi mà này na tôi đi na abai lắm mà đi na cái ngày suốt hàng na hắc sama mà ai mà này na ông cô khá cái lẽ cô mà cái là nông tiêu xiêm nhưng một mà sao na ông thu miếng ngõ lấy khắp đi không nông khá nhưng ai đây tôi na tu ni na ít bằng na lu mà phun na ding na lấy khai pet hi chỉ mà bằng na pasien na siapa sia s dalsian pau secretary Zomi Language and Literature Society pilna siam na lamang toy sang sakina aminam idin ha apawa ken dinang lian sakhi toy na amana tuni na seminar board na di na ichamang na vai homina ZID ong kupi tak chiang na ZID to ma fikal so ni na ichamang na tuni na kisang thei manina siapa ahi sia DS dalsian pa mo DS ka puhar me cha sia DS la putung na pi tana longdam na lian pi ko hang thu na ngai ma mau che lung damang e akhial nya da ka lo se be tot bet mo toy man na siapa to pan to pa pia he nen kon te jong to pan to pa pia he la mai lama ama i lung tanga meima banga anat tun sak vel pen onga su na ding ama pilna hangina mi te ki tam kham lo na mi te ki pum khat na ding zo mi zo ta te ki pum khat na hingia din to pan to pa piak sakhen to chiang ina thuan nang nei sakai hi tu ni seminar la dina thuan nang nei sakai hi pu thang zalun khup tong ete to ngom khom no lo mo ama za thu hi le pen deputy secretary Lajya Sabha mo secretariat Parliament of India hina ama pen kumpi ina omngian mo to hina aulot do cheleng e pa na tel ni mo to pa tunga jong lungdam na lian pi ko hang amana i program hon sak seminar hon sakai manina ama tunga lungdam na lian pi ko hang to pan to phang piak sakta hen to chiang ina azoma ya pu Dr. Philip thanglen mang mo thanglen mang literature IAS mo chairman Zomi Council and Delhi and NCR region mo retired sorry to hina ama zong ite adina seminar khat
มันพมะองเกนเขียมันนี่นะอามาตุงจงนงน้ำนานักปีตะกินไอปัวขี้เตาปานะทุปังเปียกสักเซมตาแฮนตัวเจียงอินะเดินเจียงมามันนะหุ่นงจังดิ่งฮีเซมินาร์องคักสักดึงไอฮีอุปาตัวสักคำ under secretary Department of Social Justice อามาตุงจงนาปีตะกินลุงดำนาเลียนปีเขาหังเตาปานะทุพังเปียกสักเฮลาไม้ละมากำเละนามาดีนะองสักเซมตาแฮนอินะตุนีนะลุงดำนาอีกตักเชียงอินะอาหอมกัวขิลาวมอตัวอินะตุนีนะไอเทบังเลเป็นนัสเซตักอินะลุงดำนาคิเป็นวามฮีมออายังอินะสมเลไปเดจานังโลจึงนายโลมันอินะตุนีนะลางสัตเองตัวจงนักปีตนะลุงดำนาเลียนปีเขาหังมอตัวฮีนะ ตัวเตะจงเดินเจกินะเล็ดส่งเฮียลายกินนะเดินเจกินะสางดีนะอุนักกินสักแล้วจันจีอากิจะสักนี่อินตุนีนะเอมิพิอาดีนะเนกเละดอนองไวโฮมสักไอฮีตัวไล่ตะกินะ ZID ไอจงกินะ ZWU เตไอจงกินะ ZYA เตไอจงกินะอันหวนมออบวยขาตนูตะปาเตเข้มเปิกตุงจงนักปีตะกินะลุงดำมะมหีจีนาเจ็ดไอดีมินโตลุงดำนากิปุลาขีโมเบียกทำเลยนะตุนีนะเลยตุงกิวเลียอมจงมีเตอีซักไทยดิ้งมุไทยดีนะเมเดียแคมราแมนองเซปสักเตตุงจงนักปีตะกินะกิลุงดำมะมหีจีลุงดำนาทุยหลายมุนปนนาปุลาขังตัวเชียงนะปอดปีเต็กปนินะอาซาตาควยมะบอลพิเกมเสียเตตุจิงเสียเตพาสตอร์เตตุงจงนักปีตะกินะลงดำมะมาฮีจัดไอดีนะไวโฮมนาในตักเจียงนะองไปตั้งนะมานงลักปีนาหามุนานักปีตะกินะลงดำฮิยุงจีนะจัดไอดีมินโตลงดำนาเลียนปีของโกฮีเบ็กทำโลนัดฮีเซมินาร์เป็นรวมตะกินะอิจัดเทนาดิงอินะZID minto hi biakin kinge ni na intek pol pi siapa sia kimpi ai zong na upate ai zong na akwa mape ina hi biakin pen phal takina pulpit tung nin ding bang ding chi het loina hi chi bang na ongkom na hangina na pi takina pol pi Zion Zomi Baptist Church tunga zong na pi takina lungdam na lian pi ko hang to pa na por pi tu pa pi hen la sia te zong tu pa pi hen la ami pi te zong to pa na gamle na ma ding pasia na dina ma pang zo sem ni to pan tu pang piak sak ngia ta hen tua hi na tua ting pen ai lungdam ko ding adiak de abik de hi na tua ting be kilo na ami pi te pen nak pi ta tu pi moนี่แต่งตะกะเซมินาร์ของเด็กตะกะทุมันผ่าตัมปีตักอีเกนหางเงินะกลัวมันนั่งไงเกลมีปิงไปเกลอมองน่ะหิมอกไอเจียงเงินะตัวนี้นะฮิลายังไปเข้มเปิวนาเวกปีอุณาลงดำมะมาฮีตัวปานาตุพังเปียเฮล่านับเป้ามังทังสักเกอินอาจิมาบางเงินะอาซาเบคิโลโมบิลลังขัดอาซาบิลลังขัดปุสวาคิโลนะsiapa igen mak bangina tunitak mak ma tawan mo komputer adat ning khong isin te pen isui pa ding mo tua hina mi pite ma tunga nak pi tana lungdam le maban ne hiang ji pen akivai khak nom hiang e nak pi tana lungdam hangina let song hom nai lo deu ding mo tua let song hom ma deu takna tuni na ke pen ham phak ka sak diak deu na tom chilik khat ong gen pak ne na saw ngai sut kel la Paul le ham to abuai di leng pen koin kuan pen buai ci taga buai di nge mo abang bang hangiam ci le koin kuan a pasal nga phai na ji pen ka khwau kan saw jang ina kan saw jang a nungang me hoi ma tampi tak kheng ina gam lap pi mual pi khenga ji la kai ve wa ke naw tum pen mo to ina ka ji te pen khat pen te jang te ke ma ji pen zo te ko hem te pa le io ci se wa mo kopi te mangen tak changa ia boi hau te ji se we ia boi te ia boi te tam kai ve ko in sunga mo to chang ka upi pa pen tunang nu sakhin ta na ama pen na ga te kol kam na ga te we to na in kuan sung khada am ngai ngai kai ma lu miu pong sung ni thai di hitai
ตัวยินาดินาเสียป้าทุกเกนเป็นกันนักหอยกษักรวดเป็นอสัวอกไก่ pronunciation ตัวน่ะกะจีเตบังเกียเลยเขาเกยตุงอาปาเลียนเป็นกอลเตตัวกินหายจุดเลยกอลเปียเตียงตัวกุยจังอันนี้ตุงอากิปานกอลเปียขังเขียวไว้จังก็ยังตุงตักจังก็ยังถูกห้องกินตักจังฮัสยังทูจีวัลวัลเกยเวกูติการสาวเต้นโมไอ้ยังเมาฮัสยังทูจีเวทละคาเสียงทูคาเสียงทูตัวเบกกระจงลุงกิมลุงโมเกยเวเขาปีเต็มโมโอไก่กี่บังนั่นละคาเสียงทูจีเซลโมฮัสยังทูจีดิ้งจีโมเกยตัวด้านนี้นะนั่นแม่เจียลัวกว่าโซเฮียมจีด้านหนึ่งนั่งเปียตนาตั้มปีตักก็ไม่ทำเล่ามาอินนี่ขัดเตเบล่าอันนี้ดิ้งตากิโทยนะกิตุโคมินะกตูเต็งกตาเต็งตัวตุโคมก็ไม่เป็นลิมโลคอลโลกูเขาเตนะเสียงสว่างจีก็อยู่โนบังในจิตตั้มพอเขาเตนอันทูลจีพอเขาเตนะกอลกำลังมาเตนะเชียนมองจีตัวเป็นแม่ตุยานี่ก็อยู่ก็อุ้มเขาปุ่นเลยกตูเตนะอเป้าเตกุเทเวกับมูเตอเป้าเตกุเวพอเขาเตนถั่วจีพอเขาเตนะสุกจีตัวเป็นแกมบางจีแกมจีเลยตัวปาตุปาฮีแม่กวางคัดเบ็กเป็นอิเจียบด่านอิซากด่านอิเตชิด่านกิบังเลยจีนี่น่าคุยรวยกันจีเวเชิญมองเป็นอะไรตักจังอ่ะสุกเลยเจี๋ยขัดเนี่ยถั่วจีโมเกมตัวนี้นะตัวนี้นะอีเป้าเป็นpronunciation ay vedina ya siapa sia singi dot mo kay pen kami nami chik mo kay mi tampi takren mi nami pe umalo pau pen mi nama sa tampi tak ko me mo tom chi khat ong be lap to lai le covid 19 ma deu takina tua lamka dokta ti ke muana ina lungleng luma mai changa a missionary kha na lam teng ama tunang nu sakin ta mo ong pai pin chin ong pai ang zui ke in ka mission kha na tengang zuin chin va zui kai tole tui pi khwa va pai tui pi khwa ka tun tak janga za ni na toma gen to le tui pi khwa pen te jang bebek nom moi ke jong chik ma ka pai nge nai lo ka tun tung nai tua ta ka bang omiam chi le a hau sa pa bor pi pa pa hi na to te keyboard sia pa hi na alama kai pa nai anita ka kiyo lo kiyo thei vet lo ama ai tu bang se hong bobo ei chike tampi tak ke la akan sao pau tua tedim tua na zak to kiyo ke ajing tak cha chimo lo kai cha ken jing sang changa puo nang koi pan na hiam che ta gen na to de na be bang hiam che la hat lang che vet hat lang e ke jong hat lang jin kai atua ma pe ama pe ken te jang china mi dang pi ding khadang ai sun aman jong ke pen tedim mi chi da khadat ngai sun mo ke moตัวนี้นะเกี่ยบางหัวตะกะสิเลงกะลวงอ่ะพามเทดิงกะเบะป่าอามาในโมกยกะจีนำนาเป็นจังเทแรงเป็นโอไก่เป็นป้าวฮิโลฮีตัวเป็นขังลุยเตนะอีเข็นเทเกเลอีขังทักเตนะอีตาวันนี้โมยังไงสุดดิ่งฮีจิเป็นตัวนี้นะทางอ่ะมาไกมันนี่นะอีจิบังนี่นะหุ่นกิกากปีนะองเกนหิงเงนักปีตนะลุงดำมังเงตัวนะลุงดำมาหิมันนี่นะในวาลัมวาเลโลอินะอีนาละนะอินะเล็กส่งหอมรวมมิมันนี่นะลางซาเต็งมอนักกิงุนลาองเปียกสักดีนะยาอิสยาเตจะตักนาโตสามินีนะวอลัมโนลงปนินาปันปะนี่นะเสียดังพิงไปโตเห็ดละเฮปีนาโตอสางดีนะโซมีบัพติสต์เชิร์ช sorry อามาสเป็นปันนี่นะไซออนโซมีบัพติสต์เชิร์ชมอยาอินเตอร์พอลปีขุดเบ็ดนาโตมวกจะเนี่ยแหละที่น่าละสเตงไปวันละเล็ดส่งสร้างสักคนแหละสมังไปดิ้งนะ Better Assembly of God BAG ปนินาเลส่งสร้างสักเดนะเสียนังเฮปีนาโตยะเสียดูมอเสียดูสำเนียเฮปีนาโตBAG ละโปลงซาเตปนินาขัดินาเลส่งสร้างสักโอเล
lungdam hangele intek siapa sia kimpim ka tole tuna azoma le song sang sak dingai hi zomi Christian Fellowship Hostel mo panina le song sang sakeno le tuna le song ong piak sak ding sia nang pa mo pinato ya ale song asang ding pen EBC Paul Pimo Evangelical Baptist Church panina la pola sa te la ka khatina ang san sa ko le khut pen na to muak sia sia ne le tuna azoma le song sang ding ina zomi Baptist Church mo ZBC che la pol sa te lak panina khat mo napi tana lungdam angele to ting pen la polong sak thei khil lo hangina la pol dana ki ngai suni mo la pola akingen nya dai manina la polong sa na ki chiam thei manina amau tong lungdam hange bek tham lo na to pa na zomi te tu pha pi na la siam tampi tak pia mo la phuak thei la siam thei la sa thei tampi tak ni manina ang tang hang ina adia kina tunina avek pi na ipizo ke dinga tunia lang sa te pa toy nop na lungdam ko na ni no manina solung sa tengzong nakikingul la tunay ya ong piyak sagdi na hilampan ina sa enpele lew ni na upa tol zakam happy na to ong piyak sagdi ina tang muang pi ngai te happy na tong kahenaw le lungdam hangai le tuna azoma le song piak sak ding na Dr. Philip happy na to stay yang ka sak to le asang ding na hoi pi mo le siam hoi pi asal pa ne le lungdam hangai le tuna azoma le song piak sak ding ina siapa sia es dalsian pau happy na to samini le song sang ding ina tang chi mung mo ken kanet tak chiang tangwal mel saloi mo kuria style lu pek mai chiang sorry tani nei king chen nungak te ong non loi da ne azoma le song piak sak di ngai le ZID president pu Benton mo pu Benjamin asamine le ina le song sang ding ina tang mung tong tabel khial ke ni nge nakpi tana lungdam hange tuni na hun man pha hon hoi hun lim chi ong jang sak to pa min thangel la isep khial ibol khialam khem pe ibiak pasian ina ong mai sak ta hen zomi te sunga oswa akidang tampi ta kom hi mo to te pen minam isak lo ding to te hanga iki khen lo ding koin kuan ma banga mo hoi taka item khat bek bek na ngon jong pe item li apade hi chi engai sut ding pen napi tang na tu pi ding hi
อีเป้าเตะปัสยานองเปียขี้เจเวมอตัวนั้นนาปีตนาลงดำมวยโจเป้าบังเกตบังนบสลวยมอจิงมองอากิเปย์เชียนมองกิโปอูมองตะกิโตจีคงไงสุนๆแล้วมอเอเป้าฮิโลนะอินกวนสงก็จากตักเจเลมมะไม่จีดานตัวหินะตัวปานะองเปียกอีเป้าเตะเกี่ยวนะดิ้งฮิโลนะปากคัดอีกส่วนสางนั้นนี่เลยทุมกะลาตุ่มเจลูกะลาเบล็กกะลาจีดานนะก็อีแรงเป็นนักปีตนะเอ็ดหลอมีโมตัวดิ้งอาเปเชียนี่นะอีกิบัดโลนะเข้มเป็กตกิปุ่มขัดปากบังอาตัวยาโจมีเป็ดอีปักเขียดดิ้งตัวปันเดฮีนักปีตนะลงดามังเอตัวปานะโจส่วนโจตาเตทุปังเป็นเงียตาเห็นเกณฑ์เราเที่ยวมีนะเฮปิตะกินะตัวฮิตะกัตุคอมมีนะนวมสตะกายมที่นาตกิสัยนาขัดเปรี้ยวเสพจังอินสุมเลปายเราต่อกัลกิสวนเที่ยวมาตัวจังอินขัดเบกีไงเกลนาเบกตัวจงกิตังตุงเที่ยววินะตัวเฮียZID ex chairman มาpresident มวนเลียนตุงะนักปีตะกินลุงดำถูกของปัวขี้บางครั้งเฮียมจีเลอีโปรแกรมเตะของหน้าขัดเปว่ามาอนัตตาเย่มออินจานถ้าไปของบางอาจงอนัเซมินะเซปเทดานากะลงส่วนปีนาหางต่อมาฮิตันกิตุนเทฮีจิอามาตุงะนักปีตะกินลุงดำมออินดามิเนจินี่มอจริงก็ไปไหนเราดิ้งอีกจังตัวเจ้าจังนะคุณองค์สักเหียปั๊มมุงมาจงZID ex president มาเฮียอามาเละ secretary assistant secretary เป็นหัวตะกะองตุดกิมจังองปีสวกสักไว้มันเห็นไม่เถอะอามาตุงนางปีตะกินลงดำเกณฑ์เราพะเหมาะเป็นบางอมเฮียมจิเละที่บางอีจังนะอสุมาไปตกกิสมาหิมันนี่นะอิมิมวนมามีปอลขัดเตกียงกำกิเตนะตัวบางอักขิตักเจียงอินะปูดร.เปาลุนมินทาง EMP ปาอินะตัวอินเอกิตักดิ่งเตมาเละปูซ้อมเลียนZNTV นะอามาองสิงนาหางโตเนกเลตักกิบอลที่ตัวเราว่าอดังเตฮิรานะตัวอิปยักเฮียดเน่งเตเลเฮียดตัวมาเซนเลไปตัวเตกองเป็นเฮียดร.ฟิลิปเป็นเลเกนจิไหมนี่มั้งของพวกเฮียตุจินี่อีเกนไม่เกยเลมั้งเกนเราพมวยเกนเกยเลหังบังที่เกนเราคุยกอมปันจิอมเตจังอีนะมุนตัวมาอมเตนะตัวบังเต็งฮิตเต็งอีองหูนะอามาวิกิเปียกโจนะมินาไม่ยินนาวเลอีปาวอีฮามทุบปีองซิมสักนาวหางต่อเฮ้ยบังอีนะตุดขบนาเนกขบนาดงโปรแกรมนวมตักกิจังเทฮีตัวเราวินาเดียกินะปูสอมเลียนZNTV นะทัวร์จากเชียงนะแกนองไลฟ์นิ่งเจียอากิเงินฮิเซนเล่าหมายลำหัวหน้าฮิบังอากิตักเชียงนะเรามีสุงะมีเดียตั้มปีอมฮิยังจีกิเทฮีตัวเตะเข้มเปวินฮิเปล่าเละห้ามลายเละมีนำไปอากิเกนนำยิงมุนเดียเป็นเฮปิตะกาเกยก็ส่งไลฟ์นุ่งเจียกิตุบอลเลียงยอมเจียงมีนำเป็นกิอินหนาวงมปันดีไงมาตัวเป็นพอกันนะตัวนี้ฮิบังอาเซนเละไปท้าเล็กงัลไอ้เกลปิลนาเซียมนะซุ่มเละไปองซีเข้มเปิวเตตุงะนักปีตะกินลุงดำปัสเซียนินอีไม้ลำกัลส่วนนั่นเองอามาทุพาต่อองพงบุโตเสมตาเฮนจิตต่อเก่านงโซนี้ลุงดำเปียวมาตัวนี้หุ่นข้างนาดีงาองเสเสียเต็มมาไกลเตะตรงว่าลุงดำถูกกับปัวก้าตัว
tu ziong tel pa ding ka chi le dam lo wina za to wa pa yin tua chiang na ko CBA te in zong tu ni zon committee nei ka manena kong pai thei ke pa a hiang ina kong lap mil mil panin kalung adama tom khat ong gen pak leng hun kha ka hiang ma to nagilo kial ta ya le minin nga khong gen ni nge na pau mang thang sak ken chi to ki sai na ko pau amang pian hi na atei jang te pol ka pau amang pian pian hi na bang pau mang thang sak ken chi na dia ma tu ni asai kau dal sen pau zong atei jang ma hi na ko atei jang te pol pen ka pau mang mangin Manipur gambanga nidang tam simpian hi veung ina tun beita ina khoni chian lai thôi manina tunin ka gen nop pen denina kalung simaom khat ikambau pen iminam hilowa hi chi to thuna gen wa ko churachan pur mi ten minam pen pau pen minama anazang kha kai vewa zomi council ki phuttu ngina ka thei khel a hi keile a chairman pa ngai te dim chin te president pa ngai te PNC president pa ngai te abang hanga tua chia atuam da na om hiam chile amau tom pau neu chik chik te anak hen khaun tua pen minama ki zang a hi manina mo tua balam lam te tom khat na suak ta zut deu wa to mana tunin ka gen nop khata pau ichi laka bang pau pen ei zo mi sunga promote ding hiam chi to ki sai ka gen no ma mo te rim mi te na a te rim khuk sunga omina gun khom khang lama mi om lai tam ichi chi mok level hello din ei zo sunga bang pau i promote ding hiam puti go ginin lu sei pau chi na lu sei pau pen zo pa wa jang ding hilai ta ka mi bang zen i accept deo chi khat mo ayang tua mentality khat ine ke mo kule hi thelo di ngei ve mo pau khat Churachan pura Doordarshan ka sepla ina Churachan pura LPT lower transmission power LTP ong pia una zat thei ta hiale tua zat thei nai ke mo tua pen kitu wa aling language dinga kitu wa ive wa khatin tua pau chi khatin tua pau chi khatin tua pau chi tua te na tua na za tu le ko bom ding chi mo ki sang thei lo we tôi mani na ite dim pau ichi te ta mok level mi dang tu ki tuak lo ding hiang i tôi mani na ei zo mi sunga ko pau atang pai pe na tôi i choose ding ki sam saveng ina no bang chin na sa wi dia ma lu sei pau pen ke bang a pau thelo again yong tel ta tak lo kai ayang ken ei zo pau dinga hoi ka sak khadi mo kai ve chipong mok len adika hiam thei keng vikas puri la ka thua ki gen ding chiang lu sei pau chi lo pai ta tak lo hi che atak wa adikia le tua trim pa wa jang ding a chi le phalam te lung kim lo ha ka te lung kim lo chi ha pa wa pau ding u chiang la a phalam te to trim te lung kim lo chi lew le ayang lu sei pa wa again u le ngai thei te ko hi che be but the presence of lu sei bel negligible gen tham lo wei be mo tôi manina bang pau hiam khat i promote ke pau ichi mo ku level i gam sunga ki hen na om ton tung ding ai khat pe paning za khu phianga hebrew te pen tua juda mi ichi te pen agam vo ong chi ki kuna only 5% za la ka nga bek hebrew pau in pau hi che pe tua jong asiam pi te be ka hi chi amau pen pas lai siang thau sunga ye chang gam dang pasin a the za gop mo 1948 UN na gama piak che ong pai ki kun ag hitaka pai te hitaka pau chong pau ngai ngawin ayang i pau pen hebrew pau hi chi na tua asin hi chi no research for umang te u pau te khong ina i pu zo pen bang pau hi yam chi telin na tua pen sin ki leng chi veng oken i pu zo bang pau chi bang chi i zong u de o bang e Hebrew pau hi lo di wa mau khamul nei na mo en khamul nei lo i vele ame lu jong kala te bang pia ni na e kala te bat lo bi bel China te khong ma na ki bang pia ni na toy man khat ve ka ngai su chu cha alu sei pau chi leng la ut tak lo
เตยจังเป้าจิเลงละนี่ดังอุกปีเตเป้าจิเลงละก็ว่าเป้าสุนเตยงนุงกี้กินเบียนนี่นะบัลมากามาเตยจังเป้าตักเตนะเป้าเงาลายว่าตัวอดานอมินะเขาพอนุเสเปียนเกยบังเกยขังอาเบดีหิตายเวเตยจังเป้ากัตนุนเทยนอนโลตัวเจ้าหิตากาเกาเป้าจงอามาขังอาเบดีหิตาเตยจังเป้าตาเทเป้านอนโลมอตัวมันตัวนี้มันมาเป้าแก้มจีปุ่นนะจีบังเป้าเป็นแก้มจีดิ้งจีในหัวมาแต่ยังเป้าแก้มจิงโซโลเป็นนี่นะนะเป้าแก้มจิงก็น้องกิจิก็พอตัวเชียงนี่นะอันนี้นะก็แกนเป็นเป้าขัดโปรโมทนี่อูที่นุเกลงถ้าดูเป้าฮิเบกเลยส่งโปรโมทนี่กูไม่ตีเป้าเลยอิลกาอะตอมเป็นมาเป้ากางเตซิมเตเป้าไอเลี้ยงขัดเป็นโปรโมทปงนี่อาจีเกยไปกันมอตัวเชียงนี่นะเป้าละหามโตกิไซนะก็อินเดียอมเตกระเป้าอันนั้นมังมาอินะเดลีตัวนาวปังองขังเตนจีเลตาองเนี่ยมาเลยมาองคิดเนี่ยจะตาเตองกระเป้าดิ้งหิตายไปตูนกระเป้าเกี่ยวไว้เว้ยอูมังนาตาเตียบังจะเป่าเดียมกะเทเกียมาเลยเป่าเขียวนาตาเตียเกี่ยวเจียงหม้อโจเป่าเทนอะไรมาเลยมาเกี่ยวเจียงเบลกะลาเป่าตั้มปีจังดีไงเลยไอตัวเลยนั่งตะปากะลาเป่าอาจังขัดตัวเดลี่อาขังมากะลาเป่าอาจังกิเตงูเลยเบลกะลาเป่าเกี่ยวดีไงเลยตาเตียวเบดีไงเลยไอ้ยัง again เตะตากระสังมาขัดโกลเตจุดจานปูระองค์ไม่เววเขาเนี่ยหลายเปกาวันจัวก็องค์ไม่เววอินสุงอากาลเป่าตั้งหมอกเววไอ้บอลเบลอินน้ำเนียวหันหางมาเฮียมาบังจิดานเฮียมามีกำมมแรงมังทั้งปะเด่นินตอมคัดองคอมมิวนัลปักแรงลุเซกัมบังอาทิจังเป่าถึงลุเซเป่าขี้เนี่ยหมอเสียกจินาฮิเกยไอ้ยังนี่นะยมนะอีเป่าเป็นเจียมเตนี่ตอมคัดองเกนหลายปักนี่นะลำตังนัสกันอีหุ่นข้าป้าจงกิลเกลตัวบังเต็งเกนยมนัสเกหุ่นละฮิลลารีนาจูดามิตัมปีเตองค์ท่าลายตะกินกัวมาจิวป่าวะป่าวตัวมาไอเววตัวละก็อักเก็บผูกขัดอังงี้นะมอฮังการีป่าวเตฮังการีป่าวหัวโปเลนาเตโปเลนป่าวหัวตะกาเตหัวไอ้อังงี้นะองเกมตินเตนไอเววป่าวเบลฮิเลบังอิจิจงอินะกูเดลีอาอมปอลอูมังปอลกูปอลเบลเกนสามห้างนี่ถูเตะของบังสเป่าเตรียมเทขังอินะไอ้ยังอามังทั้งโลดิ่งอิงอีนะมออังอีนะปนาทีเอเวฮิตลารินอาป่าวเทโจนอนโลนกจูดาจีอามันเทโจนอนโลไอ้ยังอังอีนะอูนักเกมจินเต้นไว้มันนี่นะตัวอังอีนะตุงโตนะอามัดไอเวตัวมันนี่นะอีเป่าอีหิกอมินอิงอีนะเตเก็บบิดสอมตอนตรงนี้ก็มันนี่ปูระขดเอาปล่อยจีเป็นอาทิตย์ดิมกำเตะไปกินอันนั้นสั่งไงเสียงแกนแรงมอโน่นนั่นสั่งลายอุเดียมเสียซ้อมปล่อยจีของเขาเทนอนหรออีโจละกับอีจงเบต้าที่ตะการนุ่งอักเตลางสักเปลมาเววัวอาภาษาต่อนุ่มต่อองค์กิบังเลียนดีไงเวอีโจละตักนุ่มอ๋อต่อภาษาออกกิบังเลยเวโน่อาบาลมาเตนักเกมหลายน้ำเทกันก็มันปูระตัวเบยเวตัวมันอิงไงน่าเป็นอีเป้าเป็นนะให้เลยส่งเกมสามนี่เก็บพักเปลวใหม่นะไอ้ยังไงน่าเป็นบางเป้าอินน่าเป้าส่งอิงไงน่าเป็นเบยเทโลอีโคโดป่อยเป็นกอลเป้าอินน่าเป้าส่งอีโคโดป่อยสั่งนี่อีโจมินำนี่สั่งนี่มอเซลส่งป่อยสั่งนี่ตัวเป็นอเบยเทโลไอฮิจิกองเงินวัวมาลุงดำเป้าใหม่นะตัวนี้มีปีมายาปวนกิสิลสักของเกกันนี่เวตัวนาฮิปานินะUnder Secretary ก็หิตุงมากุมเกตกุมสอมลายนะเฮียก็เป่ามาไก่น้ำมาต่อองลบเปลี่ยนผัวน้องกิสิสักเกนตัวนี้อันนี้เวนะเฮียนักปีตักลุงดามิงก็ยาดินอาจจะเตะไว้นี่ฮีตัวปาปัสยานน้องเป็นละทุ่งเงินนางในนี่ไงเลยตัวปาปัสยานน้องปีนาน้องเฮปีนาเตะก็ตุงวัวกิจงินตัวนี้ตัวปามีหิงน้องเสียมเจียงไงนะน้องปีอาเป่าเลยหามน้องปีอา
ตัวเตะอาเกมจิงโซดีงินตูนินโตปากกับเปเซียนกับมิมัลส่งเตกบัวนางมันองมปีดีงินกองเงนูหิมกากำกะเลอยู่ห่างอาฮิจงอินเลยทุ่งพิลนาเซียมนาสินนาอาฮิจงสุมเม็ดบอลไปเม็ดบอลนาอาหยังอินะอาฮิจงอินนิรังกันุนทางนาวฮินอนลวินะอภัยเฮียอวักเฮียอเลงเฮียกตมุฮีตัวไอ้มันก็อมนาหนาวโตปาเปเซียนน้องเปียกสักหามเลกปาวุน้องเปียกสักงีนาเตวอาเกมเจ้าต้นตุงฮิดีงินกงเงนุฮีตัวนี้ฮิโปรแกรมสัตนาดีงาสุมเลไปอาซังาสุมเลไปอาเซงาโปรแกรมโบลาโปรแกรมสายาอมเต็งเข้มเปวโตปานังมันนักกิทัวทุพานาเปียกสกินอาเซนาไปนาเตวจิดำนาทุพาตำโจเซมหินายาน้องเปียกสานเนกเลตักเตกันเอกนาวะสุงเลลายาดิ้งจิดำลุดำนางหินาดิ้งโตปาเจสุคริสมินกงเงนฮีอาเมนเลเสียกิมปีอามาสัมนีนะอามันอันกวางอาดิ้งทุ่งเอ็ดนาองในอิสราเอลละโมตัวเป็นตัวนี้หุ่นโซนาฮิสวกสักปะดิ้งเฮียงลูกดาวคงโตปาปาเซียนนักมาน้องเฮปีนาทุพานิขัดทุสินาเตนวมตักโนซอกบีอาตุยนะวิซอกฟิเชียงินอภัยมิมังกิมินนิตากันในดิ่งไก่มนุษย์ดำนาหันนาอวิสักินล้านนันนาสันนาในเข้มเปลวเล็กลงคำมีเดียดิ่งสัตุยสัตังฟังอินะดำนาองเปียอันเล่นลิมเตของวิสากาอาองเปเฮียนาตาเตอิปสุจนนาไปนาไปสุไปตนาเข้มเปลว่าโจมีหางินทุพาดำปิตกังอาดาวองวิสักินจีนามินเสียงโทสวางินอันเล่ตุยเดกสังขอบติโกปาปเสียโนอาเมนไลบูอะไรนวมเตียดิ้งอินะเลยเทดิ้งอินะน้ำนิฮีนะน้ำคัดไปของไหลนะตูน understanding the zomi จีฮีนะที่เป็นบุคคลจะทุ่มโตเลยเทียกองคักบุลาอาสเตนตุนหอมเตนตุดปิวนะบุลีบุงาของเบกอมลายอมนนลงโอ้เจ้าตัวเยเตเนกบอลปีดิ้งนะนุ่งอักตังวัลเตนตุงละมันกะเต่าโวเลยWo boliam zautate gibang kikhe Zin boliam osiam mang banzanya Đôi xuân khắp piang dấu vân tôi tên ngô Xin làm mà là ông zautate Tùy bằng gom khom ni Isin laya Chăm tên lưu xiên mang pai bằng ngập phong tê Buồn bò linh ghi bằng kì khen kì đi Năm pi năm liên lương xin hơi qua nhìn Dẫu nghĩ na hơi